ความจำเป็นขั้นพื้นฐานชำระจิตให้บริสุทธิ์โดยการเฝ้าดูจิตและกายของเราในทุกๆอิริยาบถเมื่อนั่งอยู่ยืนอยู่เดินอยู่หรือนอนอยู่จงรู้ตัวของท่านเอง 8. จะทำอย่างไรเมื่อสงสัยบางวันวุ่นวายใจด้วยความสงสัยในเรื่องการปฏิบัติหรือในความคืบหน้าหรือในอาจารย์ความสงสัยนั้นเป็นเรื่องปกติธรรมดาทุกคนเริ่มต้นด้วยความสงสัยท่านอาจได้เรียนรู้อย่างมากมายจากความสงสัยนั้นที่สำคัญก็คือท่านอย่าถือความสงสัยนั้นเป็นตัวเป็นตนนั่นคืออย่าตกเป็นเหยื่อของความสงสัยซึ่งจะทำให้ใจของท่านหมุนวนเป็นวัฏฏะอันไม่มีที่สิ้นสุดแทนที่จะเป็นเช่นนั้นจงเฝ้าดูกระบวนการเกิดดับของความสงสัยของความฉงนสนเท่ดูว่าใครคือผู้ที่สงสัยดูว่าความสงสัยนั้นเกิดขึ้นและดับไปอย่างไรแล้วท่านจะไม่ตกเป็นเหยื่อของความสงสัยอีกต่อไปท่านจะหลุดพ้นออกจากความสงสัยและจิตของท่านก็จะสงบท่านจะเห็นว่าสิ่งทั้งหลายเกิดขึ้นและดับไปอย่างไรจงปล่อยวางสิ่งต่างๆที่ท่านยังยึดมั่นอยู่ปล่อยวางความสงสัยของท่านและเพียงแต่เฝ้าดูนี่คือที่สิ้นสุดของความสงสัย 9. ท่านอาจารย์มีความเห็นเกี่ยวแก่วิธีฝึกปฏิบัติวิธีภาวนาวิธีอื่นๆอย่างไรทุกวันนี้ดูเหมือนว่ามีอาจารย์มากมายและมีแนวทางการทำสมาธิวิปัสสนาหลายแบบจนทำให้สับสนมันก็เหมือนกับการจะเข้าไปในเมืองบางคนอาจจะเข้าเมืองทางทิศเหนือทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ทางทะเลสายโดยมากแล้วแนวทางภาวนาก็แตกต่างกันเพียงรูปแบบเท่านั้นไม่ว่าท่านจะเดินทางสายหนึ่งสายใดเดินช้าหรือเดินเร็วถ้าท่านมีสติอยู่เสมอมันก็เหมือนกันทั้งนั้นข้อสำคัญที่สุดก็คือแนวทางภาวนาที่ดีและถูกต้องจะต้องนำไปสู่การไม่ยึดมั่นถือมั่นลงท้ายแล้วก็ต้องปล่อยวางแนวทางภาวนาทุกรูปแบบด้วยผู้ปฏิบัติต้องยึดมั่นแม้ในตัวอาจารย์แนวทางใดที่นำไปสู่การปล่อยวางสู่การไม่ยึดมั่นถือมั่นก็เป็นทางปฏิบัติที่ถูกต้องท่านอาจจะอยากเดินทางไปศึกษากับอาจารย์ท่านอื่นและลองปฏิบัติตามแนวทางอื่นบ้างก็ได้พวกท่านบางคนก็ทำเช่นนั้นนี่เป็นความต้องการตามธรรมชาติท่านจะรู้ว่าแม้ได้ถามคำถามนับพันคำถามก็แล้วและก็มีความรู้เรื่องแนวทางปฏิบัติอื่นๆก็แล้วก็ไม่อาจจะนำท่านเข้าถึงสัจธรรมได้ในที่สุดท่านก็จะรู้สึกเบื่อหน่ายท่านจะรู้ว่าเพียงแต่หยุดและสำรวจตรวจสอบดูจิตของท่านเองเท่านั้นท่านก็จะรู้ว่าพระพุทธเจ้าตรัสสอนอะไรไม่มีประโยชน์ที่จะแสวงหาออกไปนอกตัวเองผลที่สุดท่านต้องหันกลับมา
นั่งภาวนาให้นานๆสิ่งสำคัญก็คือท่านเพียงแต่เฝ้าดูไม่ว่าท่านจะเดินอยู่หรือนั่งอยู่หรือกำลังเข้าห้องน้ำอยู่แต่ละคนต่างก็มีทางชีวิตของตนเองบางคนต้องตายเมื่อมีอายุ50 ปีบางคนเมื่ออายุ65 ปีและบางคนเมื่ออายุ90 ปีฉันใดก็ฉันนั้นปฏิปทาของท่านทั้งหลายก็ไม่เหมือนกันอย่าคิดมากหรือกังวลในใจเรื่องนี้เลยจงพยายามมีสติและปล่อยทุกสิ่งให้เป็นไปตามปกติของมันแล้วจิตของท่านก็จะสงบมากขึ้นในสิ่งแวดล้อมทั้งปวงมันจะสงบนิ่งเหมือนหนองน้ำใสในป่าที่ซึ่งบรรดาสัตว์ป่าที่สวยงามและหายากจะมาดื่มน้ำในสระนั้นท่านจะเข้าใจถึงสภาวะของสิ่งทั้งปวงเรื่องสังขารในโลกอย่างแจ่มชัดท่านจะได้เห็นความมหัศจรรย์และแปลกประหลาดทั้งหลายเกิดขึ้นและดับไปแต่ท่านก็จะยังคงสงบอยู่เช่นเดิมปัญหาทั้งหลายจะบังเกิดขึ้นแต่ท่านจะรู้ทันมันได้ทันทีนี่แหละคือสันติสุขของพระพุทธเจ้า 13. ยังคงมีความนึกคิดต่างๆมากมายจิตฟุ้งซ่านมากทั้งที่พยายามจะมีสติอยู่อย่าวิตกเรื่องนี้เลยพยายามรักษาจิตของท่านให้อยู่กับปัจจุบันเมื่อเกิดรู้สึกอะไรขึ้นมาภายในจิตก็ตามจงเฝ้าดูมันและปล่อยวางอย่าแม้แต่หวังที่จะไม่ให้มีความนึกคิดเกิดขึ้นเลยแล้วจิตก็จะเข้าถึงสภาวะปกติตามธรรมชาติของมันไม่มีการแบ่งแยกระหว่างความดีและความชั่วร้อนและหนาวเร็วหรือช้าไม่มีเราไม่มีเขาไม่มีตัวตนเลยอะไรก็เป็นของมันอย่างนั้นเมื่อท่านเดินบิณฑบาตไม่จำเป็นต้องทำอะไรเป็นพิเศษเพียงแต่เดินและเห็นตามที่เป็นอยู่อย่ายึดมั่นอยู่กับการแยกตัวไปอยู่แต่ลำพังหรือกับการเก็บตัวไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ใดจงรู้จักตัวเองด้วยการปฏิบัติตนเป็นปกติตามธรรมชาติแล้วเฝ้าดูเมื่อเกิดสงสัยจงเฝ้าดูมันเกิดขึ้นและดับไปมันก็ง่ายๆอย่ายึดมั่นถือมั่นกับสิ่งใดทั้งสิ้นเหมือนกับว่าท่านกำลังเดินไปตามถนนบางขณะท่านจะสิ่งกีดขวางทางอยู่เมื่อท่านเกิดกิเลสเครื่องเศร้าหมองจงรู้ทันมันและเอาชนะมันโดยปล่อยให้มันผ่านไปเสียอย่าไปคำนึงสิ่งกีดขวางที่ท่านได้ผ่านมาแล้วอย่าวิตกกังวลกับสิ่งที่ยังไม่ได้พบจงอยู่กับปัจจุบันอย่าสนใจกับระยะทางของถนนหรือจุดหมายปลายทางทุกสิ่งทุกอย่างย่อมเปลี่ยนแปลงไปไม่ว่าท่านผ่านอะไรไปอย่าไปยึดมั่นไว้ในที่สุดจิตจะบรรลุถึงความสมดุลตามธรรมชาติของจิตและเมื่อนั้นการปฏิบัติก็จะเป็นไปเองโดยอัตโนมัติทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นและดับไปในตัวของมันเอง 14. ท่านอาจารย์เคยพิจารณาสูตรของเว่ยหลางของพระสังฆปรินายกนิกายเซนองค์ที่ 6บ้างไหมท่านเว่ยหลางหรือท่านฮุยเหนิงนั่นเองท่านเหนิงมีปัญญาเฉียบแหลมมากคำสอนของท่านลึกซึ้งยิ่งนักซึ่งไม่ใช่ของง่ายที่ผู้เริ่มต้นปฏิบัติจะเข้าใจได้แต่ถ้าท่านปฏิบัติตามศีลและด้วยความอดทนและถ้าท่านฝึกที่จะไม่ยึดมั่นถือมั่นท่านก็จะเข้าใจได้ในที่สุดครั้งหนึ่งลูกศิษย์คนหนึ่งอาศัยอยู่ในกุฏิหลังคามุงแฝกฤดูฝนนั้นฝนตกชุกและวันหนึ่งพายุก็พัดเอาหลังคาโวไปครึ่งหนึ่งเขาไม่ขวนขวายที่จะมุงมันใหม่จึงปล่อยให้ฝนรั่วอยู่อย่างนั้นหลายวันผ่านไปได้ถามถึงกุฏิของเขาเขาตอบว่าเขากำลังฝึกการไม่ยึดมั่นถือมั่นนี่เป็นการไม่ยึดมั่นถือมั่นโดยไม่ใช้หัวสมองมันก็เกือบจะเหมือนกับความวางเฉยของควายถ้าท่านมีความเป็นอยู่ดีและเป็นอยู่ง่ายๆถ้าท่านอดทนและไม่เห็นแก่ตัวท่านจึงจะเข้าใจซึ้งถึงปัญญาของท่านฮุยเหนิงได้ 15.
ท่านอาจารย์เคยสอนว่าสมถะหรือสมาธิและวิปัสสนาหรือปัญญานี้เป็นสิ่งเดียวกัน ขอให้ท่านอาจารย์อธิบายเพิ่มเติมได้ไหมนี่ก็เป็นเรื่องง่ายๆนี่เองสมาธิสมถะและปัญญาวิปัสสนาต้องควบคู่กันไปเบื้องแรกจิตจะตั้งมั่นเป็นสมาธิอยู่ได้โดยอาศัยอารมณ์ภาวนาจิตจะสงบตั้งมั่นอยู่ได้เฉพาะขณะที่ท่านนั่งหลับตาเท่านั้นนี่คือสมถะและอาศัยสมาธิเป็นพื้นฐานช่วยให้เกิดปัญญาหรือวิปัสสนาได้ในที่สุดแล้วจิตก็จะสงบไม่ว่าท่านจะนั่งหลับตาอยู่หรือเดินอยู่ในเมืองที่วุ่นวายเปรียบเหมือนกับว่าครั้งหนึ่งท่านเคยเป็นเด็กบัดนี้ท่านเป็นผู้ใหญ่แล้วเด็กกับผู้ใหญ่นี้เป็นบุคคลเดียวกันหรือเปล่าท่านอาจจะพูดได้ว่าเป็นคนคนเดียวกันหรือถ้ามองอีกแง่หนึ่งท่านก็อาจจะพูดได้ว่าเป็นคนละคนกันในทำนองเดียวกันสมถะหรือวิปัสสนาก็อาจจะพูดได้ว่าเป็นคนเรื่องกันหรือเปรียบอาหารกับอุจจาระอาจจะเรียกได้ว่าเป็นสิ่งเดียวกันและถ้ามองอีกแง่หนึ่งก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นคนละสิ่งกันอย่าเพิ่งเชื่อสิ่งที่พูดมานี้จงฝึกปฏิบัติต่อไปและเห็นจริงด้วยตัวของท่านเองไม่ต้องทำอะไรพิเศษไปกว่านี้ถ้าท่านพิจารณาว่าสมาธิและปัญญาเกิดขึ้นได้อย่างไรแล้วท่านจะรู้ความจริงได้ด้วยตัวของท่านเองทุกวันนี้ผู้คนไปยึดมั่นอยู่กับชื่อเรียกผู้ที่เรียกการปฏิบัติของพวกว่าวิปัสสนาสมถะก็ถูกเหยียดหยามหรือผู้ที่เรียกการปฏิบัติของพวกเขาว่าสมถะก็จะพูดว่าจำเป็นต้องฝึกสมถะก่อนวิปัสสนาเหล่านี้เป็นเรื่องไร้สาระอย่าไปวุ่นวายคิดถึงมันเลยเพียงแต่ฝึกปฏิบัติไปแล้วท่านจะรู้ได้ด้วยตัวท่านเอง 16. ในการปฏิบัติของเราจำเป็นที่จะต้องเข้าถึงฌานหรือไม่ไม่ฌานไม่ใช่เรื่องจำเป็นท่านจะต้องฝึกจิตให้มีความสงบและมีอารมณ์เป็นหนึ่งเอกคตาแล้วอาศัยอันนี้สำรวจตนเองไม่ต้องทำอะไรพิเศษไปกว่านี้ถ้าท่านได้ฌานในขณะฝึกปฏิบัตินี้ก็ใช้ได้เหมือนกันแต่อย่าไปหลงติดอยู่ในฌานหลายคนจะงักติดอยู่ในฌานมันทำให้เพลิดเพลินได้มากเมื่อไปเล่นท่านต้องรู้ขอบเขตที่สมควรถ้าท่านฉลาดท่านก็จะเห็นประโยชน์และขอบเขตของฌานเช่นเดียวกับที่ท่านรู้ขั้นความสามารถของเด็กและขั้นความสามารถของผู้ใหญ่ 17. ทำไมเราต้องปฏิบัติตามธุดงควัตรเช่นฉันอาหารเฉพาะแต่ในบาตรเท่านั้นธุดงควัตรทั้งหลายล้วนเป็นเครื่องช่วยให้ทำลายกิเลสเครื่องเศร้าหมองการปฏิบัติตามข้อที่ว่าให้ฉันแต่อาหารในบาตรทำให้เรามีสติมากขึ้นลึกว่าอาหารนั้นเป็นเสมือนยารักษาโรคถ้าเราไม่มีกิเลสเครื่องเศร้าหมองแล้วมันก็ไม่สำคัญว่าเราจะฉันอย่างไรแต่เราอาศัยธุดงควัตรทำให้การปฏิบัติของเราเป็นไปอย่างง่ายๆพระพุทธองค์ไม่ได้ทรงบัญญัติธุดงควัตรไว้ว่าเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับพระภิกษุทุกองค์แต่พระพุทธองค์ทรงบัญญัติธุดงควัตรสำหรับพระภิกษุผู้ประสงค์จะปฏิบัติอย่างเคร่งครัดธุดงควัตรเป็นส่วนที่เพิ่มขึ้นมาในศีลเพราะฉะนั้นช่วยเพิ่มความมั่นคงความเข้มแข็งของจิตใจเราข้อวัดทั้งหลายเหล่านี้มีไว้ให้ท่านปฏิบัติอย่าคอยจับตาดูว่าผู้อื่นปฏิบัติอย่างไรจงดูจิตของตัวท่านเองและดูว่าอะไรเป็นประโยชน์สำหรับท่านกฎข้อที่ว่าเราต้องไปอยู่กุฏิจะกุฏิใดก็ตามที่กำหนดไว้ให้เราเป็นกฎที่เป็นประโยชน์เช่นเดียวกันมันช่วยกันไม่ให้พระติดที่อยู่ถ้าผู้ใดจากไปแล้วและกลับมาใหม่ก็จะต้องไปอยู่กุฏิใหม่การปฏิบัติของพวกเราเป็นเช่นนี้คือไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใด
18ถ้าหากว่าการใส่อาหารทุกอย่างรวมลงในบาตรเป็นสิ่งจำเป็นแล้วทำไมท่านอาจารย์จึงไม่ปฏิบัติด้วยเช่นเดียวกันท่านคิดว่าสำคัญหรือที่อาจารย์จะต้องทำตัวเป็นตัวอย่างแก่ศิษย์ถูกแล้วอาจารย์ควรจะทำเป็นตัวอย่างแก่ลูกศิษย์ของตนไม่ถือว่าท่านติท่านซักถามได้ทุกอย่างที่อยากทราบแต่ว่ามันก็สำคัญที่ท่านต้องไม่ยึดอยู่กับอาจารย์ถ้าดูจากภายนอกอาจารย์ปฏิบัติดีพร้อมหมดก็คงจะแย่มากพวกท่านทุกคนก็จะพากันยึดติดในตัวอาจารย์ยิ่งขึ้นแม้พระพุทธเจ้าเองบางครั้งก็ตรัสให้บรรดาสาวกปฏิบัติอย่างหนึ่งแล้วพระองค์เองกลับปฏิบัติอีกอย่างจงพิจารณาร่างกายเหมือนศพและเห็นการเปลี่ยนแปลงเน่าเปื่อยหรือพิจารณาอวัยวะต่างๆของร่างกายเช่นปอดม้ามไขมันอุจจาระและอื่นๆจำอันนี้ไว้แล้วพิจารณาให้เห็นจริงถึงความน่าเกลียดโสโครกของร่างกายเมื่อมีกามราคะเกิดขึ้นจะช่วยให้ท่านเอาชนะกามราคะได้ 20. เมื่อโกรธควรจะทำอย่างไรท่านต้องแผ่เมตตาถ้าท่านมีโทสะในขณะภาวนาให้แก้ด้วยเมตตาจิตถ้ามีใครทำไม่ดีหรือโกรธอย่าโกรธตอบถ้าท่านโกรธตอบท่านจะโง่ยิ่งกว่าเขา
จงเป็นคนฉลาดสงสารเห็นใจเขาเพราะว่าเขากำลังได้ทุกข์จงมีเมตตาเต็มเปี่ยมเหมือนหนึ่งว่าเขาเป็นน้องชายที่รักยิ่งของท่านเพ่งอารมณ์เมตตาเป็นอารมณ์ภาวนาแผ่เมตตาไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลายในโลกเมตตาเท่านั้นที่จะเอาชนะโทสะและความเกลียดได้บางครั้งท่านอาจจะเห็นพระภิกษุรูปอื่นปฏิบัติไม่สมควรท่านอาจจะรำคาญใจทำให้เป็นทุกข์โดยใช่เหตุนี่ไม่ใช่ธรรมะของเราท่านอาจจะคิดอย่างนี้ว่าเขาไม่เคร่งเท่าฉันเขาไม่ใช่พระกรรมฐานที่เอาจริงเอาจังเช่นฉันเขาเป็นพระที่ดีนี่เป็นเรื่องเศร้าหมองของตัวท่านเองอย่าเปรียบเทียบอย่าแบ่งเราจงละทิฏฐิของท่านเสียแล้วเฝ้าดูตัวท่านเองนี่แหละคือธรรมะของเราท่านไม่สามารถให้ทุกคนประพฤติปฏิบัติตามที่ท่านต้องการหรือเป็นเช่นท่านได้ความต้องการเช่นนี้มีแต่จะทำให้ท่านเป็นทุกข์ผู้ปฏิบัติภาวนามักจะพากันหลงผิดในข้อการจับตาดูผู้อื่นไม่ทำให้เกิดปัญญาได้เพียงแต่พิจารณาตนเองและความรู้สึกของตนแล้วท่านก็จะเข้าใจ21ง่วงเหงาหาวนอนอยู่มากทำให้ภาวนาลำบากมีวิธีเอาชนะความง่วงได้หลายวิธีถ้าท่านนั่งอยู่ในที่มืดย้ายไปอยู่ที่สว่างลืมตาขึ้นลุกไปล้างหน้าตบหน้าตัวเองหรือไปอาบน้ำถ้าท่านยังง่วงอยู่ให้เปลี่ยนอิริยาบถเดินจงกรมให้มากหรือเดินถอยหลังความกลัวว่าจะไปชนอะไรเข้าจะทำให้ท่านหายง่วงถ้ายังง่วงอยู่อีกก็จงยืนนิ่งๆทำใจให้สดชื่นและสมมุติว่าขณะนั้นสว่างเป็นกลางวันหรือนั่งริมหน้าผาสูงหรือบ่อลึกท่านจะไม่กล้าหลับถ้าทำอย่างไรก็ไม่หายง่วงก็จงนอนเสียเอนกายลงอย่างสำรวมระวังและรู้ตัวอยู่จนกระทั่งท่านหลับไปเมื่อท่านรู้สึกตัวตื่นขึ้นจงลุกขึ้นทันทีอย่ามองดูนาฬิกาหรือหลับต่ออีกเริ่มต้นมีสติระลึกรู้ทันทีที่ท่านตื่นถ้าท่านง่วงนอนอยู่ทุกวันลองฉันอาหารให้น้อยลงสำรวจตัวเองถ้าอีก5 คำท่านจะอิ่มจงหยุดแล้วดื่มน้ำจนอิ่มพอดีกลับไปนั่งดูใหม่อีกเฝ้าดูความง่วงและความหิวท่านต้องกะฉันอาหารให้พอดีเมื่อท่านฝึกปฏิบัติต่อไปอีกท่านจะรู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้นแล้วฉันน้อยลงท่านต้องปรับตัวของท่านเอง22ทำไมเราจึงต้องกราบกันบ่อยๆที่นี่การกราบนี้เป็นสิ่งสำคัญมากเป็นรูปแบบซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิบัติการกราบนี้ต้องทำให้ถูกก้มลงจนหน้าผากจรดพื้นวางศอกให้ชิดกับเข่าฝ่ามือทั้งสองราบอยู่ที่พื้นห่างกันประมาณ3 นิ้วกราบลงช้าๆมีสติรู้อาการของกายการกราบช่วยแก้ความถือตัวของเราได้เป็นอย่างดีเราควรกราบบ่อยๆเมื่อท่านกราบ3 หนท่านควรตั้งจิตระลึกพระคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์นั่นคือคุณลักษณะแห่งจิตอันสะอาดสว่างและสงบดังนั้นเราจึงอาศัยรูปแบบนี้ฝึกฝนตนกายและจิตจะประสานกลมกลืนกันอย่าหลงผิดไปจับตาดูว่าผู้อื่นอย่างไรถ้าสามเณรน้อยดูไม่ใส่ใจและพระผู้เฒ่าดูขาดสติก็ไม่ใช่เรื่องที่ท่านจะตัดสินบางคนอาจจะสอนยากบางคนเรียนได้เร็วบางคนเรียนได้ช้าการพิจารณาตัดสินผู้อื่นมีแต่จะเพิ่มความหยิ่งทะนงตนจงเฝ้าดูตัวเองกราบบ่อยๆขจัดความหยิ่งทะนงตนออกไปผู้ที่เข้าถึงธรรมะได้อย่างแท้จริงแล้ว
ท่านจะอยู่เหนือรูปแบบทุกๆอย่างที่ท่านทำก็มีแต่การอ่อนน้อมถ่อมตนเดินก็ถ่อมฉันก็ถ่อมขับถ่ายก็ถ่อมทั้งนี้ก็เพราะว่าท่านพ้นจากความเห็นแก่ตัวเสียแล้ว 23. อุปสรรคใหญ่ของลูกศิษย์ใหม่ของท่านอาจารย์คืออะไรทิฏฐิความเห็นและความนึกคิดเกี่ยวกับสิ่งทั้งปวงเกี่ยวกับตัวเขาเองเกี่ยวกับการปฏิบัติภาวนาเกี่ยวกับคำสอนของพระพุทธเจ้าหลายท่านที่มาที่นี่ต่างมีตำแหน่งการงานสูงในสังคมบางคนเป็นพ่อค้าที่มั่งคั่งหรือได้ปริญญาต่างๆครูและข้าราชการสมองของเขาเต็มไปด้วยความคิดเห็นสิ่งต่างๆเขาฉลาดเกินกว่าที่จะฟังผู้อื่นเปรียบเหมือนน้ำในถ้วยถ้าถ้วยมีน้ำสกปรกอยู่เต็มถ้วยน้ำก็ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เมื่อได้เทน้ำเก่านั้นทิ้งไปแล้วเท่านั้นถ้วยนั้นก็จะใช้ประโยชน์ได้ท่านต้องทำจิตให้ว่างจากทิฏฐิแล้วท่านจึงจะได้เรียนรู้การปฏิบัติของเรานั้นอยู่เหนือความฉลาดหรือความโง่ถ้าท่านคิดว่าฉันเก่งฉันรวยฉันเป็นคนใหญ่คนโตฉันเข้าใจพระพุทธศาสนาแจ่มแจ้งทั้งหมดเช่นนี้แล้วท่านจะไม่เห็นความจริงในเรื่องของอนัตตาหรือความไม่ใช่ตัวตนท่านจะมีแต่ตัวตนตัวฉันของฉันแต่พระพุทธศาสนาคือการละตัวตนเป็นความว่างเป็นความไม่มีทุกข์เป็นนิพพาน24กิเลสเครื่องเศร้าหมองเช่นความโลภหรือความโกรธเป็นเพียงมายาหรือเป็นของจริงเป็นทั้งสองอย่างกิเลสที่เราเรียกว่าราคะหรือความโลภความโกรธและความหลงนั้นเป็นแต่เพียงชื่อสิ่งที่ปรากฏขึ้นมาเช่นเดียวกับที่เราเรียกชามใหญ่ชามเล็กสวย
พิจารณาดูท่านก็จะรู้ได้แม้ว่าขณะนี้ท่านจะยังไม่เข้าใจเมื่อท่านปฏิบัติต่อไปมันก็จะแจ่มแจ้งขึ้นท่านจะรู้ได้ด้วยตนเองได้ชื่อว่าปฏิบัติธรรมเมื่อเรายังเล็กพ่อแม่วางกฎระเบียบกับเราและหัวเสียกับเราแท้จริงแล้วท่านต้องการจะช่วยเรากว่าเราจะรู้ก็ต่ออีกนานพ่อแม่และครูบาอาจารย์ดุว่าเราและเราก็ไม่พอใจต่อมาเราจึงเข้าใจว่าทำไมเราจึงถูกดุปฏิบัติไปนานๆแล้วท่านก็จะเห็นเองส่วนผู้ที่คิดว่าตนฉลาดล้ำก็จะจากไปในระยะเวลาอันสั้นเขาไม่มีเวลาไม่มีวันจะได้เรียนรู้ท่านต้องขจัดความคิดว่าตัวฉลาดสามารถออกไปเสียถ้าท่านคิดว่าท่านดีกว่าผู้อื่นท่านก็จะมีแต่ทุกข์เป็นเรื่องน่าสงสารอย่าขุ่นเคืองใจแต่จงเฝ้าดูตนเอง26บางครั้งดูเหมือนว่าตั้งแต่บวชเป็นพระมานี้ประสบความยากลำบากและความทุกข์มากพวกท่านบางคนมีภูมิหลังที่สะดวกสบายทางวัตถุมาก่อนและมีเสรีภาพเมื่อเปรียบกันแล้วขณะนี้ท่านต้องเป็นผู้อยู่อย่างสำรวมตนเองและมักน้อยยิ่งนักซ้ำในการฝึกปฏิบัตินี้ยังให้ท่านนั่งนานและคอยหลายชั่วโมงอาหารและดินฟ้าอากาศก็ต่างกันไปบ้านเมืองของท่านแต่ทุกคนก็ต้องผ่านความทุกข์ยากกันบ้างนี่คือความทุกข์ที่จะนำไปสู่ความดับทุกข์อย่างนี้แหละที่จะทำให้ท่านได้เรียนรู้เมื่อท่านนึกโกรธหรือสงสารตัวเองนั่นแหละเป็นโอกาสเหมาะที่จะเข้าใจเรื่องของจิตพระพุทธเจ้าตรัสว่ากิเลสทั้งหลายเป็นครูของเราศิษย์ทุกคนก็เหมือนลูกของเราเรามีแต่เมตตากรุณาและความปรารถนาดีต่อทุกคนถ้าเราทำให้ท่านทุกข์ยากก็เพื่อประโยชน์ของท่านเองเรารู้ว่าพวกท่านบางคนมีการศึกษาดีมีความรู้สูงผู้ที่มีการศึกษาน้อยและมีความรู้ทางโลกน้อยจะฝึกปฏิบัติได้ง่ายมันก็เหมือนกับว่าฝรั่งเช่นท่านนี้มีบ้านหลังใหญ่ที่จะต้องเช็ดถูเมื่อเช็ดถูแล้วท่านก็จะมีที่อยู่กว้างขวางมีครัวมีห้องสมุดมีห้องนั่งเล่นท่านต้องอดทนความอดทนและความทนได้สำคัญมากในการฝึกปฏิบัติของเราเมื่อเรายังเป็นพระหนุ่มอยู่เราไม่ได้รับความยากลำบากมากเท่าท่านเราพูดภาษาพื้นเมืองและฉันอาหารพื้นเมืองของเราเองแม้กระนั้นบางวันเราก็ทอดอะไรเราอยากสึกและถึงกับอยากฆ่าตัวตายความทุกข์เช่นนี้เกิดจากความเห็นผิดมิจฉาทิฏฐิเมื่อท่านเข้าถึงสัจธรรมแล้วท่านจะละทิ้งทัศนะและทิฏฐิเสียได้ทุกอย่างจะเข้าสู่ความสงบ27เจริญสมาธิภาวนาจนจิตสงบลึกควรทำอย่างไรต่อไปนี่ก็ดีแล้วทำจิตให้สงบเป็นสมาธิแล้วใช้สมาธินี้พิจารณาจิตและกายถ้าจิตเกิดไม่สงบก็จงเฝ้าดูด้วยแล้วท่านจะรู้ถึงความสงบที่แท้จริงเพราะอะไรเพราะท่านจะได้เห็นความไม่เที่ยงแม้ความสงบเองก็ดูให้เห็นไม่เที่ยงถ้าท่านยึดติดอยู่กับภาวะจิตที่สงบแล้วท่านจะเป็นทุกข์เมื่อจิตไม่สงบฉะนั้นจงปล่อยวางหมดทุกสิ่งแม้แต่ความสงบ28ได้ยินท่านอาจารย์พูดว่าท่านเป็นห่วงลูกศิษย์ที่ภาคเพียรมากใช่ไหมถูกแล้วเป็นห่วง
ห่วงว่าเขาเอาจริงเอาจังจนเกินไปเขาพยายามเกินไปแต่ขาดปัญญาเขาเคี่ยวเข็นตนเองไปสู่ความทุกข์ยากโดยไม่จำเป็นบางคนมุ่งมั่นที่จะรู้แจ้งเขาขบฟันแน่นและใจดิ้นรนอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้เป็นความพยายามมากเกินไปคนทั่วไปก็เช่นเดียวกันพวกเขาไม่รู้สภาพเป็นจริงของสิ่งทั้งปวงสังขารทั้งปวงจิตและร่างกายล้วนเป็นของไม่เที่ยงจงเฝ้าดูและอย่ายึดมั่นถือมั่นบางคนคิดว่าเขารู้เขาวิพากษ์วิจารณ์จับตามองและลงความเห็นเอาเองอย่างนี้ก็ตามใจเขาทิฏฐิของใครก็ปล่อยให้เป็นของคนนั้นการแบ่งเขาแบ่งเรานี้อันตรายเปรียบเหมือนทางโค้งอันตรายของถนนถ้าเราคิดว่าคนอื่นด้อยกว่าหรือดีกว่าหรือเสมอกันกับเราก็ตกทางโค้งถ้าเราแบ่งเขาแบ่งเราก็จะเป็นทุกข์29ได้เจริญสมาธิภาวนามาหลายปีแล้วใจเปิดกว้างและสงบระงับเกือบจะในทุกสภาพการเวลานี้อยากจะย้อนหลังและฝึกทำสมาธิชั้นสูงหรือฝึกฌานจะทำอย่างนั้นก็ได้เป็นการฝึกจิตที่มีประโยชน์ถ้าท่านมีปัญญาท่านจะไม่ยึดติดอยู่ในสมาธิจิตซึ่งเหมือนกันกับการอยากนั่งภาวนานานๆอยากจะลองฝึกอย่างนั้นดูก็ได้แต่จริงๆแล้วการฝึกนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับท่วงท่าอิริยาบถต่างๆแต่นี่เป็นการมองตรงเข้าไปในจิตนี่คือปัญญาเมื่อท่านพิจารณาและเข้าใจชัดในเรื่องของจิตแล้วท่านก็จะเกิดปัญญารู้ถึงขอบเขตของสมาธิหรือขอบเขตของตำรับตำราเมื่อท่านได้ฝึกปฏิบัติและเข้าใจจริงเรื่องการไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้วท่านจะกลับไปอ่านตำรับตำราก็ได้เปรียบได้เหมือนขนมหวานจะช่วยท่านในการสอนผู้อื่นหรือท่านจะหวนกลับไปฝึกฌานก็ได้ถ้าท่านมีปัญญารู้แล้วที่จะไม่ยึดถือในสิ่งใด30ขอความกรุณาทบทวนใจความสำคัญของการสนทนานี้ด้วยท่านต้องสำรวจตัวเองรู้ว่าท่านเป็นใครรู้ทันกายจิตใจของท่านโดยการเฝ้าดูในขณะนั่งภาวนาหลับนอนและขบฉันจงรู้ความพอดีพอเหมาะสำหรับตัวท่านใช้ปัญญาในการฝึกปฏิบัตินี้ต้องละความอยากที่จะบรรลุผลใดๆจงมีสติรู้ว่าอะไรเป็นอยู่การเจริญสมาธิภาวนาของเราก็คือการมองตรงเข้าไปในจิตท่านจะมองเห็นทุกข์เหตุแห่งทุกข์และความดับไปแห่งทุกข์แต่ท่านต้องมีความอดทนอย่างยิ่งและต้องทนได้ท่านจะค่อยๆได้เรียนรู้พระพุทธเจ้าทรงสอนให้สาวกอยู่กับอาจารย์อย่างน้อย5 ปีท่านจะต้องเห็นคุณค่าของการให้ทานของความอดทนและของการเสียสละอย่าปฏิบัติเคร่งเครียดจนเกินไปอย่ายึดติดอยู่กับรูปแบบภายนอกการจับตาดูผู้อื่นเป็นการปฏิบัติที่ไม่ถูกต้องจงเป็นปกติตามธรรมชาติและเฝ้าดูสิ่งนี้อยู่พระวินัยของพระสงฆ์และกฎระเบียบของวัดสำคัญมากทำให้เกิดบรรยากาศที่เรียบง่ายและประสานกลมกลืนจงใช้ให้เป็นแต่จำไว้ว่าความสำคัญของพระวินัยของพระสงฆ์คือการเฝ้าดูเจตนาและสำรวจจิตท่านต้องใช้ปัญญาอย่าแบ่งเขาแบ่งเราท่านจะขัดเคืองใจหรือไม่ถ้าต้นไม้เล็กๆในป่าไม้สูงใหญ่และตรงอย่างต้นอื่นๆเนี่ยเป็นเรื่องโง่เขลาอย่าไปตัดสินคนอื่นคนเรามีหลายแบบต่างๆกันอย่าคอยแต่มั่นหมายที่จะเปลี่ยนแปลงใครๆไปหมดทุกคนดังนั้นจงอดทนและฝึกให้มีคุณธรรมมีความเป็นอยู่อย่างง่ายๆและเป็นปกติตามธรรมชาติเฝ้าดูจิตนี่แหละคือการปฏิบัติของเรา
ซึ่งจะนำไปสู่ความไม่เห็นแก่ตัวและความสงบสันติ ขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ ขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ ดอกบัวดอกหนึ่งพึงใจไว้เพื่อบูชาแด่องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ามีความงามเงียบไม่เปรียบเทียบเขาเทียบเราใครมองไม่งามช่างเขาแต่เจ้าก็คือดอกบัวด้วยความสัตย์ซื่อยึดถือความดีเป็นหลักใครรักไม่รักก็ไม่จมปลักมองมัวเมื่อโผล่พ้นน้ำก็เห็นความงามในตัวไม่ยึดติดในตมชั่วขอเป็นดอกบัวดอกเดียวใครไม่มองว่าบัวงามเด่นแต่บัวก็เป็นดอกบัวทุกวันอย่างนี้ไม่อยากเด่นดังแต่มุ่งหวังในทางเด่นดีเกิดมาเพื่อสร้างบารมีถวายชีพนี้บูชาดอกบัวดอกน้อยเฝ้าคอยคนที่ใจบุญมาโอบเอื้อเกื้อกูลรู้ค่าของบุญเก็บบัวขึ้นมาเพื่อสร้างความดีและเสริมบารมีดังว่าใช้ดอกบัวนี้บูชาพระสัมมาสัมพุทธพระองค์ ใครไม่มองว่าบัวงามเด่นแต่บัวก็เป็นดอกบัว
ำถูกถ้อยคำเข้าถึงจิตใจฟังรายการวิทยุเสียงใสส่งถึงใจไปสู่ปลายนาสารธรรมน้อมนำองค์พระศาสดาบอกผู้คนทั่วลาหันมาเข้าวัดฟังธรรมคลื่นเสียงนี้เป็นคลื่นธรรมะจากใจส่งถึงบ้านไกลบ้านไกลฟังได้สุขใจล้ำยามดึกดื่นค่ำคืนมีงานต้องทำเป็นคลื่นสารธรรมเน้นย้ำธรรมะเพื่อนใจเสียงคลื่นธรรมบอกหลักคำให้คลายความเหงาฟังเสียงธรรมะเบาเบาบอกเล่าถึงคนบ้านไกลสื่อธรรมะบอกลดละวางด้วยใจสื่อไปถึงสวงในเข้าใจหลักธรรมหลักดีพลิ้วเพลงธรรมถูกสัมพันธ์จิตใจร่าเริงฟังสาระธรรมะบันเทิงรื่นเริงในชีวิตยามวันว่างเดินทางไปเยี่ยมสถานีนัดพบกันน้องพี่วันนี้วันดีวันเสาร์สวดมนต์เสียงคลื่นธรรมบอกหลักธรรมให้คลายความเหงาฟังเสียงธรรมะเบาเบาบอกเล่าถึงคนบ้านไกลสื่อธรรมะบอกลดละวางด้วยใจสื่อไปถึงสวงในเข้าใจหลักธรรมหลักดีเพลงธรรมถูกสัมพันธ์จิตใจร่าเริงฟังสาระธรรมะบันเทิงรื่นเริงในชีวิตยามวันว่างเดินทางไปเยี่ยมสถานีนัดพบกันน้องพี่วันนี้วันดีวันเสาร์สวดมนต์ขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ขอกราบถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยถวายความเคารพพระมหาเถระพระเถรานุเถระทุกท่านขอเจริญสุขญาติโยมสาธุชนที่กำลังติดตามรับฟังรายการจากสถานีวิทยุแห่งนี้ทุกท่านขอนำท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการคดีโลกคดีธรรมพบกันในวันนี้วันแรม9 ค่ำเดือน 5วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่11
เมษายน พระพุทธศักราช 2569 รายการคดีโลกคดีธรรมมีให้ท่านผู้ฟังติดตามรับฟังเป็นประจำทุกวันทางสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติคลื่นต่างๆท่านผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการนี้ผ่านทางโทรศัพท์มือถือของท่านได้แต่ท่านต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันให้สำเร็จก่อนแอปพลิเคชันมีชื่อว่าวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยเมื่อดาวน์โหลดสำเร็จแล้วจะมีสถานีวิทยุมาปรากฏอยู่ในโทรศัพท์มือถือของท่านถึง40กว่าสถานีซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาเผยแผ่หลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งสิ้นและในทุกๆสถานีจะมีพระสงฆ์พระภิกษุสงฆ์เป็นผู้อำนวยการสถานีวิทยุทั้งสิ้นประเทศไทยไม่เคยมีปรากฏการณ์เช่นนี้มาก่อนรวมถึงทั่วโลกที่มีพระภิกษุสงฆ์เป็นผู้อำนวยการสถานีวิทยุเป็นเจ้าของสถานีวิทยุเพราะในสมัยอดีตกฎหมายระเบียบคำสั่งต่างๆออกมาจากคฤหัสถ์ให้แก่ผู้ประกอบการเกี่ยวกับเรื่องทั้งหลายเหล่านี้เขาเขียนกฎกติกากันออกมาแบบนั้นท่านผู้ฟังแต่เมื่อปี2540ปีพระพุทธศักราช2540หลังจากที่มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่คฤหัสถ์เผลอไปได้ยังไงก็ไม่รู้ไปเขียนกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา40บอกว่าคลื่นความถี่เป็นของสาธารณะเท่านั้นแหละพระภิกษุสงฆ์เราก็ถูกญาติโยมที่หวังดีที่มีความรู้ทางกฎหมายเนี่ยกระซิบบอกพระคุณเจ้าพระคุณเจ้ากฎหมายรัฐธรรมนูญเขาเปิดทางให้แล้วนะสามารถมีสถานีวิทยุเองได้เป็นเจ้าของคลื่นความถี่ได้ตั้งเลยท่านตั้งสถานีวิทยุเลยเท่านั้นแหละพระภิกษุสงฆ์เราเนี่ยมีหัวใจนักเผยแผ่ธรรมะอยู่แล้วโยมเมื่อสบโอกาสก็เลยตั้งสถานีวิทยุขึ้นมากันไปซื้อเครื่องส่งกระจายเสียงมาจากคลองถมเต็มไปหมดอันนี้อุปมากันง่ายๆนะโยมนะคือไปหาซื้อกันแบบง่ายๆ50 วัตต์100 วัตต์200 วัตต์500 วัตต์บ้างมาทดลองออกอากาศเปิดธรรมะบางสถานีก็เปิดเพลงล่อใจก่อนเปิดเพลงกันทั้งวันทั้งคืนเดือน5หน้าแล้งอะไรอย่างเงี้ยนะโอ้โหคนฟังกันเต็มไปหมดแล้วก็ค่อยๆหยอดธรรมะออกไปทีละเล็กทีละน้อยหลังเปิดเพลงลูกทุ่งนะปรากฏว่าญาติโยมเนี่ยติดอกติดใจฟังกันเต็มไปหมดเลย
อาตมาภาพในฐานะผู้มีประสบการณ์ตรงได้ถูกผู้อำนวยการสถานีวิทยุคลื่นวัฒนธรรม CFM 88.75 เมกะเฮิรตซ์ วัดดวงแขกรุงเทพมหานครโทรศัพท์มาชวนให้ไปทำสถานีวิทยุด้วยกันปีนั้นเป็นปีพระพุทธศักราช 2550 หลังจากออกกฎหมายฉบับนี้มาแค่ 10 ปีก็ได้มีโอกาสไปจัดรายการวิทยุที่สถานีวิทยุดังกล่าวชื่อรายการว่าคดีโลกคดีธรรมแต่จริงๆแล้วจัดมาก่อนหน้านี้แล้ว2 ปีญาติโยมที่สถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติพุทธมณฑลอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมพุทธมณฑลสารยาเนี่ยท่านผู้ฟังมีสถานีวิทยุอยู่ในนั้นสถานีหนึ่งซึ่งมีคณะครูบาอาจารย์เราไปร่วมกันจัดตั้งอาตมาภาพก็มีโอกาสไปเป็นผู้ดำเนินรายการเป็นวาระแรกเริ่มเลยที่สถานีวิทยุในพุทธมณฑลเนี่ย104.25 เมกะเฮิรตซ์ถ้าจำไม่ผิดแล้วก็จัดรายการชื่อรายการว่าคดีโลกคดีธรรมจำได้ว่าเริ่มมาตั้งแต่ปีพระพุทธศักราช 2549 เป็นต้นมานับถึงวันนี้ก็น่าจะประมาณ20 ปีสำหรับรายการนี้แล้วท่านผู้ฟังนี่คือพระสงฆ์ที่ท่านมีความตั้งใจมีความรักในงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาท่านก็ตั้งสถานีวิทยุกันใหญ่เลยวัดนั้นตั้งโทรศัพท์บอกวัดโน้นวัดโน้นตั้งโทรศัพท์บอกวัดโน้นต่อกันไปทั่วประเทศปรากฏว่ามีสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาเกิดขึ้นพรึบพรับในเวลาอันสั้นรวมแล้ว500 กว่าสถานีเท่าที่สำรวจได้นะ500 กว่าสถานีบางสถานีก็ใช้ลำไม้ไผ่นี่แหละเป็นเสาอากาศญาติโยมไม่ใช่อื่นไกลใดหรอกเนี่ยวัดป่าจริยธรรมเนี่ยเจ้าอาวาสพระครูจริยสารธรรมไปถามท่านสิแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยท่านบอกท่านใช้ไม้ไผ่เป็นเสาแล้วก็ติดตั้งสายอากาศขึ้นไปออกสถานีวิทยุโยมหมุนไปหมุนมาไปเจอธรรมะเข้าเปิดฟังคนนู้นก็บอกคนนั้นก็บอกคนนี้ฟังกันเต็มไปหมดแล้วก็มีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆเป็นเสาเหล็กแป๊บจากเหล็กแป๊บก็กลายเป็นเสาโครงขึงเป็นมาตรฐานขึ้นมาสูง120 เมตรโอ้โหสูงลิบลับกระจายเสียงออกไปทีนี่ดังไปถึงนู่นจังหวัดเพชรบูรณ์นู่นเครื่องส่งกระจายเสียงแรงคลื่นไม่มีรบกวนกันพระสงฆ์นี่ท่านทำมาโดยตลอดญาติโยมนะฮะและสุดท้ายจาก500 กว่าสถานีเขาก็มีการเขียนกฎเขียนระเบียบเขียนคำสั่งเขียนอะไรออกมาเป็นกฎกติกาปิดสถานีวิทยุพระไปเสียแล้ว400 กว่าสถานีออกกฎออกระเบียบกันมายังไงก็ไม่รู้ธรรมะดับหายไปหมดเลย400 กว่าสถานีที่เหลืออยู่ก็สู้กันมาโดยตลอด
รอดพ้นจากการล่าอาณานิคมได้สำเร็จจนกระทั่งพวกนักล่าทั้งหลายต้องยอมสถานีวิทยุที่เหลืออยู่เหล่านั้นว่าสู้จริงๆเลยออกใบอนุญาตให้อย่างถูกต้องตามกฎหมายเรียบร้อยแล้วสถานีวิทยุทั้งหลายเหล่านี้ที่เหลืออยู่ที่ญาติโยมกำลังติดตามรับฟังอยู่เนี่ยโยมถือว่าเป็นสถานีวิทยุที่มีพระภิกษุสงฆ์ที่เป็นผู้อำนวยการสถานีวิทยุเป็นนักสร้างบารมีโดยแท้ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคทั้งปวงใช้ธรรมะใช้ความดีต่อสู้เพื่อให้ได้มาซึ่งสิทธิในการประกอบการคลื่นวิทยุแล้วก็ประสบความสำเร็จในที่สุดญาติโยมสาธุชนทั้งหลายครูบาอาจารย์ที่เป็นเจ้าของสถานีวิทยุทั้งหลายที่มีที่ฟังกันอยู่เนี่ยท่านเหนื่อยยากท่านลำบากมากนะโยมกว่าที่จะประคับประคองรักษาสถานีวิทยุนี้มาได้จนถึงวันนี้เนี่ยท้อแล้วท้ออีกถอยแล้วถอยอีกพักพวกก็ดึงไว้กันอยู่ตลอดจนรอดปลอดภัยมาได้ถึงวันนี้ถ้าหากญาติโยมไม่ช่วยกันส่งเสริมไม่ช่วยกันสนับสนุนอาตมาภาพคิดว่าไม่น่าจะเป็นเช่นนั้นนะโยมถือว่าเป็นการพลาดอย่างแรงญาติโยมลองคิดดูว่าพระสงฆ์แต่ละรูปที่ท่านรักษาสถานีวิทยุเอาไว้ได้เนี่ยต่อสู้กับนักล่าอาณานิคมเหมือนกับสมัยฝรั่งเศสกับอังกฤษยังไงอย่างนั้นเลยโยมคิดว่าประเทศชาติบ้านเมืองปลอดภัยมาได้นี่เพราะอะไรโยมเพราะการต่อสู้นะไม่ใช่เพราะการยอมนะโอ้ยปล่อยมันไปตามเวรตามกรรมเถอะมันกรรมของสัตว์อย่าไปยุ่งกับมันเลยบรรพบุรุษเราไม่เคยพูดแบบนี้นะจะบอกให้ไม่มีอะที่พูดกันแบบคนทุกวันเนี้ยเห็นใครที่ถูกกระทำโดยไม่ชอบไม่เป็นธรรมแล้วก็พูดบอกว่ามันเป็นเวรเป็นกรรมปล่อยไปเถอะคนสมัยก่อนเขาไม่พูดกันแบบนี้นะโยมเขามีแต่จะลุกปลุกตื่นกันขึ้นมาร่วมกันต่อสู้เอาชนะศัตรูด้วยแรงและกำลังบรรพบุรุษเราเขาทำกันมาอย่างนั้นนะอาตมาภาพเนี่ยบอกตรงๆเลยมีความศรัทธาในบรรพบุรุษของไทยอย่างยิ่งยวดจึงมาทำหน้าที่พูดจาในลักษณะเช่นนี้ไงยอมใครเป็นที่ไหนละโยมถ้าไม่ถูกต้องไม่เคยยอมเลยเหมือนอย่างพูดรายการทุกวันเนี้ยออกมารณรงค์ให้พี่น้องคนไทยเราร่วมกันต่อสู้การต่อสู้ฟังดูแล้วเหมือนกับว่าเป็นการทะเลาะกันตีกันใช่ไหมไม่ใช่ฮะการต่อสู้มันคือการไม่ยอมและการต่อสู้มันมีหลายวิธีที่จะต่อสู้กับอะไรล่ะต่อสู้ยังไงล่ะมันมีวิธีของมันอยู่สิ่งที่ทางรายการต่อสู้มาโดยตลอดคือต่อสู้ในสิ่งที่ผิดทำยังไงก็นำเสนอในสิ่งที่ถูกแค่นั้นเองฮะศัตรูของบ้านเมืองเราต้องการนำเสนอหรือเผยแพร่สิ่งที่ผิดเพื่อเอาสิ่งที่ผิดไปครอบงำเด็กเยาวชนคนไทยเราทั้งประเทศโดยอาศัยอำนาจผ่านทางรัฐกระทำการกันเราไม่ได้ต่อสู้อำนาจรัฐนะสู้ไม่ได้ไม่คิดจะสู้ด้วย
แต่เราสู้ด้วยปัญญาด้วยความคิดและวิธีการที่สามารถทำได้ก็อย่างที่ทางรายการรณรงค์พวกเรานี่แหละคือการต่อสู้อย่างสันติวิธีโดยแท้กล่าวสองประโยคโยมสองประโยคเนี้ยมีความหมายและมีคุณค่าต่อประเทศชาติบ้านเมืองไทยเราอย่างมากและเป็นสองประโยคที่รักษาความมั่นคงของประเทศชาติพระพุทธศาสนาพระมหากษัตริย์มาตลอดระยะเวลายาวนานที่สุด 1. พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยของเรา 2. สีขาวในธงชาติไทยหมายถึงพระพุทธศาสนาเท่านั้นสองประโยคนี้แค่นั้นเองที่จะรักษาความมั่นคงของประเทศนี้ไว้ได้เว้นเสียแต่ว่าศัตรูใช้เล่ห์เหลี่ยมในการดำเนินการกับสองประโยคนี้ด้วยการเขียนตัวหนังสือออกมาเป็นกฎหมายกฎระเบียบคำสั่งอะไรต่างๆที่จะมาดำเนินการในเรื่องนี้เท่านั้นถ้าใครเขียนกฎหมายออกมาเช่นนั้นล่ะก็เราจะรู้ทันทีเลยว่าคนพวกนั้นกุมอำนาจรัฐไว้ได้แบบเบ็ดเสร็จแล้วจริงๆอาตมาภาพคิดอะไรไม่เคยพลาดและไม่เคยผิดด้วยเพราะเกิดมากับกากบาทกลางฝ่ามือเต็มๆเลยโยมเพราะฉะนั้นมันจะมีเซนส์พิเศษตั้งแต่เด็กมาแล้วมันเกิดเซนส์เกิดความรู้สึกอะไรขึ้นมามันจะเกิดไอ้สิ่งนั้นทุกครั้งเลยเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วก็หาวิธีการป้องกันได้ตลอดไม่ใช่ว่าปล่อยไปตามเวรตามกรรมนะอาตมาไม่เคยปล่อยนะโยมพอรู้ว่าอะไรไม่ถูกต้องมันจะเกิดขึ้นคอมมอนเซนส์มันเกิดความรู้สึกเช่นนั้นแก้ทางดักเลยโยมทำอย่างนี้มาตลอดนะสมมุติว่าเราจะเดินไปทางซ้ายมันจะเกิดอะไรปุ๊บแล้วก็หลบทางขวาก็จบแล้วไม่ต้องเดินไปทางซ้ายแค่นั้นเองง่ายๆนี่มีเซนส์เขาเรียกว่ามีญาณบางอย่างที่มันติดตัวมาแต่อดีตชาติมันคอยเตือนคอยบอกเราอยู่แล้วก็คอยแนะวิธีการต่อสู้ให้เราด้วยสู้แล้วชนะนะครับไม่ใช่สู้แล้วแพ้ชนะและจะชนะตลอดไปด้วยเพราะสู้ด้วยความไม่ประมาทสู้ด้วยความรู้ความสามารถสติปัญญาข้อมูลหลักฐานที่เป็นจริงและมีอยู่อย่างสองประโยคที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้มีหลักฐานทั้งสองประโยคเลยประโยคแรกพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยของเรามีหลักฐานประโยคที่สองสีขาวในธงชาติไทยหมายถึงพระพุทธศาสนาเท่านั้นก็มีหลักฐานเหมือนกันถ้าไม่มีหลักฐานยืนยันรายการนี้จะไม่มารณรงค์ให้พวกเราช่วยกันกล่าวช่วยกันพูดสอนลูกหลานสอนเด็กเยาวชนฝังหัวเขาเอาไว้เลยนี่เสียดายนะที่ทางโรงเรียนเขาไม่ทำนะถ้าโรงเรียนทำเนี่ยวันเดียวได้เป็น10 ล้านคนเลยเด็กๆแต่โรงเรียนไม่ท
ทำไมโรงเรียนไม่ทำอย่างที่ท่านแนะนำก็เพราะจุดโรงเรียนอยู่ภายใต้อำนาจของใครและผู้ที่อยู่ดูแลเขาเรียกว่าปกครองโรงเรียนอยู่ภายใต้อำนาจของใครอีกชั้นหนึ่งและอยู่ในภายใต้อำนาจของใครอีกชั้นหนึ่งวิธีการที่จะสาวหาต้นตอเนี่ยก็ต้องสาวแบบนี้แหละโรงเรียนอยู่ในปกครองใครคนที่ปกครองโรงเรียนอยู่ในปกครองใครคนที่ปกครองคนปกครองโรงเรียนอยู่ในปกครองของใครนั่นแหละคำตอบกับคำถามที่ว่าทำไมโรงเรียนเขาไม่สอนอย่างท่านล่ะโยมก็ไปดูเถอะว่าต้นตอที่ควบคุมโรงเรียนอยู่คือใครต้องไปถามตรงนั้นแหละไม่ต้องมาถามอาตมาตอบให้แล้วตอบให้โยมแล้วมาตั้งหลายครั้งจำได้ไหมกับคำถามที่โยมถามแบบนี้ทำไมโรงเรียนไม่สอนทำไมผู้หลักผู้ใหญ่ไม่รณรงค์ท่านมารณรงค์แค่นี้มันจะได้ประโยชน์อะไรล่ะอาตมาก็ถามโยมเป็นคำตอบนะแต่เป็นการปฏิปุจฉาคือตอบแบบถามกลับว่าโยมที่ถามอาตมาอย่างเนี้ยโยมเชื่อไหมว่าตำแหน่งใหญ่ๆโตๆในโลกใบนี้เขาใช้ซื้อกันได้เชื่อไหมแม้แต่ตัวโยมที่ถามอาตมาเนี่ยก็ถูกซื้อด้วยเหมือนกันใช่ไหมซื้อเสียงอ่ะถูกซื้อไหมแล้วโยมจะไปหวังอะไรหรือจะถามทำไมก็คำนี้ล่ะว่าทำไมโรงเรียนเขาไม่สอนโรงเรียนเขาไม่รณรงค์เลิกถามได้ยังถ้ายังเลิกถามไม่ได้ก็แปลว่ายังไม่มีปัญญาคิดถามแบบไร้ปัญญาอาตมาไม่ได้ตำหนิไม่ได้ว่าแต่มันเป็นความจริงอย่างนั้นโยมถามทำไมก็รู้กันอยู่ว่าประเทศไทยเนี่ยมันเป็นยังไงกันอยู่อ่ะซื้อสิทธิ์ขายเสียงให้เป็นขนมบ้าบิ่นเลยอ่ะจริงไม่จริงกินกันอิ่มไหมประเทศนี้มีความสุขไหมโยมอยู่กันอย่างมีความสุขไหมเลือกเข้าไปแล้วเขาซื้อเสียงเลือกกันเข้าไปแล้วเป็นไงน้ำมันขึ้นทิ้งเท่าไหร่แล้วเคยแยแสกับประชาชนไหมน่าเห็นแล้วยังชัดๆกันอยู่นั่นน่ะเอาละอาตมาก็ไปตำหนิเขาไม่ได้หรอกเพราะเขามีอำนาจอยู่เขาทำหน้าที่ตามอำนาจของเขาแต่ประชาชนเดือดร้อนน่ะเดือดร้อนไหมโยมทุกวันนี้เดือดร้อนไหมใช้รถใช้ยนต์ใช้นี่เครื่องยนต์ดีเซลเดือดร้อนไหมโยมสมัยก่อนอาตมาอยู่รถ10 ล้อไปเติมน้ำมันดีเซลลิตรละ7.50 ปีพระพุทธศักราช2527อาตมานี่ขึ้น10 ล้อวิ่งล่องขึ้นล่องอีสานเป็นว่าเล่นเลยสุรินทร์อุบลขอนแก่นศรีสะเกษวิ่งทุกวันนะเพราะฉะนั้นจะรู้ราคาน้ำมันในสมัยนั้นเป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนทุกท่านพูดถึงเรื่องของพระสงฆ์ที่ท่านทำสถานีวิทยุเผยแผ่ธรรมะเนี่ยโยมต้องขอบพระคุณท่านอย่างสูงกราบท่านแล้วโยมรู้ไหมว่าเป็นหนี้บุญคุณท่านทุกวันท่านไม่ได้ขออะไรมากหรอกโยมปีหนึ่งทอดผ้าป่าครั้งหนึ่งโยมก็ไปร่วมทอดผ้าป่าค่ากระแสไฟฟ้าให้กับสถานีวิทยุไว้ใช้จ่ายให้กับผู้ผลิตไฟฟ้าที่ตั้งหน้าตั้งตาเปลี่ยนตัวเลข FT อยู่บ่อยๆนั่นน่ะพระเราต้องใช้หนี้เขาต้องพูดคำนี้นะไม่มีตังจ่ายเขาตัดไฟทิ้งทันที
ไม่มีคำว่าปราณีปราศัยอะไรทั้งสิ้นวัดเวิร์ดอะไรต่างๆไม่สนตัดอย่างเดียวไม่มีตังจ่ายแล้วโยมจะให้พระสงฆ์อย่างพวกอาตมาภาพที่ทำสถานีวิทยุกันอยู่โดนกันอย่างนั้นหรือช่วยท่านโยมช่วยกันสร้างบุญบารมีด้วยกันพระพุทธเจ้าก็ตรัสยืนยันเรื่องนี้เอาไว้ชัดเจนแล้วว่าสัพพทานังธรรมทานังชินาติการให้ธรรมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวงเพราะฉะนั้นใครที่บริจาคปัจจัยเป็นค่ากระแสไฟฟ้าให้กับสถานีวิทยุที่ญาติโยมกำลังฟังอยู่ตอนนี้โยมจะได้บุญมากมายมหาศาลตลอด24ชั่วโมงทุกวี่ทุกวันทุกวินาทีเลยเห็นไหมทำบุญแบบง่ายๆแต่ได้อานิสงส์เหลือเฟือสติปัญญานั้นจะเกิดขึ้นกับเราเป็นอานิสงส์ฮะจะได้ไม่ถูกหลอกถูกซื้อถูกอะไรงมงายต่างๆมาครอบงำเราได้เพราะการที่เราทำบุญเผยแผ่พระพุทธศาสนานี่แหละญาติโยมช่วยท่านนะโยมอาตมาไม่ได้บอกมาให้ช่วยอาตมานะอาตมาไม่ใช่เจ้าของสถานีวิทยุแต่ครูบาอาจารย์ที่ท่านกำลังเปิดวิทยุให้ญาติโยมฟังกันอยู่นั่นคือเจ้าของตัวจริงโยมไปช่วยท่านมีวัดไหนบ้างวัดป่าจริยธรรมอำเภอนาด้วงจังหวัดเลยวัดศรีอุดมวงศ์อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยวัดหนองกายอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่วัดฝายหินอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่วัดปากทางเจริญอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่และเครือข่ายคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาวัดบ้านปลาคูนอำเภอโพนทรายจังหวัด101วัดสามชุกอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีและวัดอารามมงคลกับวัดสวนป่าดอนยานางอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ญาติโยมไปทำบุญกับวัดเหล่านี้เป็นค่าสถานีวิทยุโยมจะได้บุญอย่างมากมายมหาศาลเลยเพราะสถานีวิทยุเหล่านี้เปิดธรรมะออกไปให้ผู้คนได้สดับรับฟังจนกระทั่งเกิดปัญญาสัมมาทิฏฐิขึ้นเมื่อปัญญาสัมมาทิฏฐิเกิดขึ้นแล้วสิ่งผิดทั้งหลายก็จะถูกทำลายลงไปด้วยทำลายสิ่งที่ผิดอยู่ในใจเราทิ้งไปก่อนแล้วเมื่อสิ่งถูกต้องเกิดขึ้นในใจแล้วเวลาดูเวลาฟังเวลาที่เรานึกคิดสิ่งต่างๆเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่เป็นบวกคือสิ่งที่ถูกต้องตลอดเลยพอใครพูดอะไรผิดออกมาเท่านั้นแหละเราจะรู้ทันทีแล้วเราก็จะเร่งรีบแก้ไขสิ่งผิดนั้นร่วมกันเหมือนอย่างที่ทางรายการทำนี่แหละญาติโยมได้ยินได้ฟังได้ดูสิ่งที่มันผิดเกิดขึ้นเห็นด้วยตาฟังด้วยหูตัวเองเลยเท่านั้นแหละอยู่ไม่ได้ต้องมารณรงค์ให้เราได้ช่วยกันพูด2 ประโยคสอนลูกหลานเยาวชนเราให้เขาถ่ายทอดให้ผู้อื่นต่อๆกันไปว่า 1. พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยของเรา 2.
สีขาวในธงชาติไทยหมายถึงพระพุทธศาสนาเท่านั้นเพียงแค่2 ประโยคนี้เท่านั้นเองที่ทางรายการรณรงค์ให้พวกเราได้ช่วยกันไม่ได้เรียกร้องอะไรอย่างอื่นที่หนักหนาสาหัสเลยแม้แต่นิดเดียวใช่ไหมญาติโยมมีแต่2 ประโยคนี้เท่านั้นที่ให้ทำกันจะถือว่าเป็นเกณฑ์บังคับก็จะว่าอย่างนั้นก็ได้โยมเพราะญาติโยมเราเนี่ยอาตมาด้วยเหมือนกันเรามีอุปนิสัยใจคอที่เชื่อฟังผู้ใหญ่ถ้าผู้ใหญ่ท่านไม่สั่งท่านไม่บังคับพวกเราก็จะไม่ค่อยทำกันอาตมาภาพก็เลยมาบังคับญาติโยมให้ช่วยกันทำบังคับให้ทำก็เพราะเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อส่วนรวมต่อประเทศชาติพระพุทธศาสนาและพระมหากษัตริย์ของเราจริงๆส่วนหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ครูบาอาจารย์ท่านเทศท่านสอนเราอยู่นั่นน่ะเราทำตามท่านก็ได้ประโยชน์ส่วนตนของเรานั้นเต็มๆแต่ประโยชน์ส่วนรวมได้ทางอ้อมแบบไกลๆเลยโยมคือเราเป็นคนดีแล้วเนี่ยไม่มีปัญหาแล้วเนี่ยก็ถือว่าช่วยทางอ้อมๆแล้วนะแต่ไอ้ช่วยตรงๆเนี่ยมันไม่ค่อยจะมีนะโยมเหมือนอย่างอาตมาเนี่ยช่วยแบบตรงๆเลยเรียกว่ายิงมารที่มันมาผจญประเทศอยู่แบบแอบอยู่เนี่ยเอาหนังกระติกนี่เป็นข้ออุปมาเฉยๆนะโยมนะเอาหนังกระติกคอยเล็งคอยยิงโผล่หัวออกมาก็ยิงมันโผล่หัวออกมาก็ยิงมันแบบเนี้ยวิธีการยิงอาตมากระสุนก็คือ2 ประโยคนี่แหละยิงเข้าไปโยมรับรองได้ว่ามันไม่กล้าโผล่มาหรอกทีนี้พวกเราไม่ช่วยกันกำลังของแรงยืดหนังกระติกเนี่ยมันน้อยแล้วพอยิงออกไปมันก็ค่อยสิพอค่อยแล้วพวกนั้นมันก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่แต่ถ้าเราช่วยกันทุกคนนะแล้วสอนลูกหลานเราทุกคนให้ช่วยกันพูดช่วยกันกล่าวสิ่งเหล่านี้ออกไปให้กว้างขวางครูบาอาจารย์ที่อบรมสามเณรภาคฤดูร้อนอบรมเยาวชนเนี่ยโหนี่ยิ่งดีเลยเนี่ยอย่างพระครูดมวรานุวัฒน์เนี่ยถ้าทำเป็นแบบอย่างนะผมว่าจังหวัดเลยเนี่ยสุดยอดที่1ในประเทศไทยเลยนะครับเนี่ยเอาจริงๆนะครับนี่ผมไม่ได้พูดโม้นะมีครูคนหนึ่งที่จังหวัดเลยเนี่ยอยู่ภูเรือนั่นน่ะท่านอาจารย์พระครูดมวรานุวัฒน์ก็รู้จักไม่ใช่เหรอครับครูกุ๊กไก่นะครับลูกศิษย์ของพระครูศรีธีราพรนะอำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะครับครูกุ๊กไก่นี่สอนเด็กอนุบาลอยู่โรงเรียนเทศบาลภูเรือแล้วก็นำเอาเรื่องของธงชาติเรื่องอะไรต่างๆสีขาวธงชาติเนี่ยไปสอนเด็กๆสอนแบบเด็กไม่รู้ตัวเด็กก็ซึมซับเอาสิ่งที่ถูกต้องเหล่านี้เข้าไปในสมองทุกวันเป็นประโยชน์นะพ่อแม่ก็ไม่เดือดร้อนประเทศชาติก็ไม่เดือดร้อนโรงเรียนก็ไม่เดือดร้อนแต่ผู้ที่เดือดร้อนก็คือพวกมารผจญที่มันมาทำลายความถูกต้องของชาติบ้านเมืองเราเนี่ยมันเดือดร้อนตลอดเลยมันร้อนรนเพราะไอ้กิเลสในใจของมารนั่นแหละไม่มีใครไปทำมารนะมารทำตัวเองแล้วพวกเราไปกลัวอะไรพวกมารมีอาวุธโดยไม่ต้องไปรับไม่ต้องไปใส่ดินระเบิดไม่ต้องเลยไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรทั้งสิ้นปากเรานี่แหละเป็นอาวุธโยมใช้ในทางที่ดีนะอย่าไปใช้ในทางที่ไม่ดีทางที่ทางรายการแนะนำนี่แหละดีสุดๆได้ประโยชน์ต่อส่วนรวมเต็มๆเลยโยมสอนลูกบอกหลานกันนะเนี่ยเด็กหญิงทอฝันเนี่ยนะเป็นตัวอย่างของจังหวัดเลยเด็กหญิงทอฝันเวลาโทรศัพท์เข้าไปในรายการคลินิกพุทธธรรมของอาจารย์พระครูดมวรานุวัฒน์เด็กหญิงทอฝันจะต้องกล่าว2 ประโยคนี้ให้ผู้ฟังรายการได้ฟังบ่อยๆนะลูกนะ
พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยของเรา สีขาวในธงชาติไทยหมายถึงพระพุทธศาสนาเท่านั้นประโยคหลังเนี่ยน้องทอฝันเด็กหญิงทอฝันไม่ค่อยจะพูดนะพูดเยอะๆหน่อยนะลูกนะสีขาวในธงชาติไทยหมายถึงพระพุทธศาสนาเท่านั้นพวกมารพอมันได้ยินคำนี้แล้วมันสะดุ้งเลยโยมนี่แหละเขาเรียกว่าประโยคสะดุ้งมารละตัวจริงเสียงจริงมารมันไม่ชอบมารมันต้องการจะบิดเบือนต้องการจะลบล้างไม่ให้มีอยู่ในสมองของเด็กๆเยาวชนมันก็เลยไปบังคับครูไม่ให้สอนไม่ให้พูดแบบนี้กับเด็กไม่เชื่อไปถามครูในประเทศไทยดูทั้งประเทศดูสิไม่มีหรอกที่จะมีคำสั่งออกมาจากกระทรวงศึกษาธิการหรือกรมอะไรนะกรมวิชาการให้ครูทั่วประเทศสอนเด็กอย่างนี้ไม่มีไม่ต้องไปหาเผลอสอนตรงกันข้ามด้วยก็ดูตัวอย่างบางตัวอย่างสิอธิบดีกรมวิชาการในอดีตท่านหนึ่งถูกคนต่างศาสนาเขียนจดหมายมาหาแค่ฉบับเดียวนะขาสั่นเลยดิ๊ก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 เดินไม่เป็นเลยแล้วรีบเขียนหนังสือสั่งการบอกให้ลบคำนี้ออกจากหนังสือวิชาพระพุทธศาสนาด่วนแล้วหนังสือเล่มนี้ประทับตาด้วยเป็นความลับด้วยนะไม่ให้เผยแพร่ออกสู่สาธารณะเพราะกลัวว่าชาวพุทธจะตื่นกันปรากฏว่าหนังสือฉบับนี้มีข้าราชการผู้หวังดีถ่ายสำเนาออกมาแจกให้ชาวพุทธเพราะเขาเป็นคนที่มีสำนึกไงเขาจึงช่วยให้ชาวพุทธรู้ตัวว่ามีกลุ่มต่างศาสนากระทำแบบนี้นะไปขู่อธิบดีกรมวิชาการให้ลบคำว่าพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยออกจากวิชาพระพุทธศาสนาที่เรียนในโรงเรียนของเด็กๆทั่วประเทศลบจริงๆนี่ไงญาติโยมเห็นยังโยมถามว่าทำไมผู้หลักผู้ใหญ่เขาไม่ทำล่ะนี่ไงล่ะทำแบบเนี้ยอาตมาจึงต้องมาพูดจาแบบนี้กับญาติโยมเราอะที่ไม่รู้เรื่องอะแล้วมาเที่ยวตำหนิรายการนี้อยู่อะคุณมีสำนึกไหมถามหน่อยนะเมื่อคุณเห็นพฤติกรรมของข้าราชการระดับสูงกระทำแบบนี้กับพระพุทธศาสนาของเราถึงขนาดนี้นะมีสำนึกกันไหมพวกเราชาวพุทธทั้งพระทั้งโยมนั่นแหละผมพูดเนี่ยเพราะพรรษาผมก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วท่าน35เข้าสู่36แล้วมาบวชมานานแล้วพูดง่ายๆแล้วไม่ใช่บวชแบบขอไปทีนะครับผมศึกษาเรียนรู้มาตั้งแต่ยังไม่เข้าพรรษาแรกเลยเรื่องของกรรมฐานนี่แหละใจมันถึงเป็นแบบนี้ไงครับอะไรที่ไม่ถูกต้องนี่ผมยอมไม่ได้ผมเชื่อพระพุทธเจ้าองค์เดียวผมไม่เชื่อพระเจ้าที่ไหนเลยเพราะพระเจ้านั้นๆถูกอัปโลกมาทั้งนั้นไม่ใช่มีตัวจริงหรอกแต่พระพุทธเจ้าเราเนี่ยของจริงของแท้พระธรรมคำสอนก็เป็นอมตะตลอดกาลเพราะพระองค์ท่านตรัสรู้ถูกต้องตรงตามสภาวะตามความเป็นจริงแท้ๆทั้งหมดถ้าไม่เชื่อพระพุทธเจ้าแล้วจะไปเชื่อใครที่ไหนเพราะฉะนั้นความเชื่อมั่นที่อยู่ในใจที่ผมทำหน้าที่อยู่ทุกวันนี้นะครับครูบาอาจารย์ขอให้เชื่อมั่นนะครับว่าผมไม่พาพวกเราออกนอกลู่นอกทางแน่นอนใครจะกล่าวร้ายโจมตีใครจะกล่าวหาผมว่าสร้างความแตกแยกเพราะการพูดแบบนี้เรื่องของมึงดิไม่เกี่ยวกับกูนี่ก็มึงไปทำความแตกแยกให้เกิดขึ้นกับในหมู่พี่น้องประชาชนคนไทยของฉันเองนี่หว่าอาจารย์ครูบาอาจารย์ทุกรูปผมขอกราบขอเข้ามาด้วยนะที่ผมใช้คำนี้ผมอดไม่ได้จริงๆฮะมาทำพวกเราแบบเนี้ยผมรักพี่น้องชาวพุทธ
ของผมเป็นพี่เป็นน้องกับผมทั้งหมดเลยผมเป็นห่วงมากโดยเฉพาะลูกหลานเยาวชนเราในอนาคตถ้าเราไม่ปลูกฝังเขาตั้งแต่บัดนี้นะครับหมดนะครับไม่มีเหลือนะอาจารย์พระครูดมวรานุวัฒน์พระครูจริยสารธรรมพระครูสมุนิติศาสตร์ท่านอาจารย์ประเสริฐท่านได้รับสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรแล้วแหละแต่ผมจำไม่ค่อยได้ประโชดอะไรนี่แหละท่านพระครูสมุวิสุวัตรหลวงพ่อพระครูสุวรรณวิจิตรอันนี้สู้อยู่แล้วพ่อสุวรรณวิจิตรเนี่ยท่านพระครูประยัติโพธิธรรมท่านพระอาจารย์ประหลัดเดชาที่ผมเอ่ยถึงเนี่ยคือสถานีวิทยุที่ออกรายการคดีโลกคดีธรรมหรือเคยออกมาแล้วผมถือว่าท่านมีหัวใจเดียวกันวัดปากทางเจริญอำเภอดอยหล่อนี่ชาวดอยหล่อเนี่ยต้องยกย่องเป็นพิเศษหน่อยญาติโยมพี่น้องชาวพุทธชาวอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยให้พี่น้องชาวเชียงใหม่รับทราบไว้นิดหนึ่งเมื่อครั้งคนต่างศาสนาพากันจะมาตั้งโรงงานอุตสาหกรรมขึ้นที่อำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ปรากฏว่าพี่น้องดอยหล่อทั้งข้าราชการผู้ใหญ่บ้านกำนันทั้งนายกเทศมนตรีทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งประชาชนได้รวมตัวกันขึ้นมาต่อต้านคัดค้านขับไล่ให้ไปอยู่ที่อื่นอย่ามาตั้งที่นี่เขาทำกันอย่างเข้มแข็งแข็งขันกันมากนั่นคือพี่น้องอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่เพราะฉะนั้นวัดปากทางเจริญคลื่นธรรมะสีขาวเพื่อชาวประชาพร้อมด้วยเครือข่ายเขารวมตัวกันแน่นเขามีความรักความสามัคคีกันเหนียวแน่นมากขอให้รักษากันไว้นะครับครูบาอาจารย์ฮะอย่าเอาเรื่องเล็กๆน้อยๆมาเป็นอารมณ์ความคิดแล้วเกิดการทะเลาะถกเถียงแล้วก็แตกแยกยานะครับให้สามัคคีกันไว้เท่านั้นครับแล้วเราจะพากันรอดทั้งหมดถึงแม้ผมจะพูดจาแบบนี้นะฮะแต่ผมรักนะทุกคนทุกท่านเลยนะผมบอกให้ผมไม่เคยรังเกียจท่านจะด่าผมว่าผมด้วยวิธีการอย่างไรพูดกระทบกระเทียบผมยังไงผมไม่โกรธนะครับผมเข้าใจครับไม่ใช่ไม่เข้าใจว่าท่านเป็นยังไงผมรู้นะแต่ผมไม่พูดเท่านั้นเองนี่ล่าสุดเนี่ยหลวงตาสินทรัพย์เนี่ยนะที่อุทยานธรรมบ่อน้ำพระอินทร์อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีก็กำลังจะโดนเล่นอยู่เนี่ยผมเห็นใจครับแล้วผมก็สนับสนุนท่านเต็มที่ครับไม่สนับสนุนพระด้วยกันแล้วจะไปสนับสนุนแมวที่ไหนล่ะจริงไหมครับพระเราเนี่ยบวชมาเสียสละไม่ใช่บวชมาเห็นแก่ได้ไม่ใช่บวชมาเพื่อมาขายเสียงมาซื้อเสียงบวชมาไม่ใช่เห็นแก่เงินถ้าบวชมาเห็นแก่เงินอันนี้เขาเรียกว่าไม่ใช่นักบวชเขาเรียกว่านักเบียดเอาแต่เงินอย่างเดียวเนี่ยมีอยู่แต่น้อยมีไม่เยอะหรอกพวกนี้แหละเป็นเหยื่อของพวกสื่อมันคอยจับจ้องเอาไปโพลธนาหน้าจอพวกโลภมากเนี่ยเห็นแก่เงินเห็นแก่ได้เนี่ยแล้วสิ่งที่มันไม่เหมาะไม่ควรมันก็จะตามมาแล้วนักข่าวมันก็ชอบขุดคุยเอาของเน่าๆเหม็นๆอยู่แล้วเอาไปนำเสนอพอทำอะไรเน่าๆเหม็นๆแล้วก็เสร็จมันสิครับพวกแมลงวันเหล่านั้นมันตีปีกกันใหญ่เลยดีดากันใหญ่กูข้อมูลแล้วเล่นงานแล้ววันนี้ต้องสับให้เละแล้วประชาชนเราที่ไม่มีภูมิปัญญาเพียงพอไม่มีวุฒิภาวะพอไปเสพไปบริโภคข่าวไอ้พวกสื่อแมลงวันพวกนี้เท่านั้นแหละหมดศรัทธาเลยศรัทธาเสื่อมเรียกว่าเป็นจละศรัทธาที่ยังหวั่นไหวง่อนแง่นคลอนแคลนอยู่ยังไม่มั่นคงส่วนท่านใดที่มีศรัทธามั่นคงที่เป็นอจละศรัทธาแล้วศรัทธาที่ไม่หวั่นไหวแล้วพอดูข่าวเหล่านั้นแล้วก็สลดใจสังเวช
สังเวชและสงสารไม่ใช่สงสารพระนะสงสารไอ้พวกนักข่าวมึงจะต้องตกนรกหมกไหมไม่รู้กี่ขุมเลยที่มึงทำกันแบบนี้เหมือนกับเอาพ่อเอาแม่ตัวเองไปประจานนะโยมเหมือนกันอย่างนั้นเลยพระสงฆ์นี่ถือว่าเป็นพ่อเป็นแม่คนหนึ่งนะที่มีแต่จิตใจที่ปรารถนาดีหวังดีมีแต่จะรักด้วยความเมตตากรุณาช่วยเหลือแล้วมันเอาสัญลักษณ์ของพระเนี่ยไปโพลธนาตีไข่ใส่สีทำลายศรัทธาของประชาชนของเด็กเยาวชนในชาติบ้านเมืองให้มาเกลียดไม่พอใจพระเนี่ยโยมว่ามันเป็นบุญเหรอมันเป็นบุญหรือไงโยมทำอย่างนั้นน่ะถ้าใครคิดว่าเป็นบุญก็รับให้ไปเหอะเต็มเลยขอให้ได้กันเยอะๆเด้อนะใครคิดว่าเป็นบุญน่ะได้กันเยอะๆนะเต็มเลยนะแต่ถ้าใครคิดว่าเป็นบาปก็อนุโมทนาด้วยอย่าไปทำอย่าไปมีความคิดแบบนั้นรู้สึกอย่างนั้นโยมกับพระกับสงฆ์เนี่ยท่านทำความผิดมันก็ผิดเฉพาะท่านนั่นแหละบ้านเมืองไม่ได้เดือดร้อนเพราะการกระทำผิดศีลของท่านสักนิดนึงเหมือนญาติโยมผิดศีลกันอยู่ทุกวันเนี้ยโยมไปสร้างความเดือดร้อนกับบ้านเมืองหรือเปล่าก็ผิดเฉพาะตนใช่ไหมส่วนตนใช่ไหมพระก็เหมือนกันแล้วก็มีพระนี่ยิ่งดีกว่าญาติโยมตรงไหนตรงที่พระพุทธเจ้าวางหลักวิธีการแก้ไขเอาไว้แล้วด้วยเขาเรียกว่าวิธีออกจากอาบัติทุกข้อ227เนี่ยมีวิธีออกหมดเลยอธิกรณสมถะ7นั่นแหละคือหนทางที่จะพิสูจน์และตัดสินและออกจากอาบัติไม่ว่าจะเป็นปริวาสกรรมไม่ว่าจะเป็นการแสดงอาบัติออกได้หมดเลยพระพุทธเจ้าทรงหาทางออกให้ไว้ให้หมดแล้วแต่พวกหัวดำๆตาโปนนะปากเผยพวกเนี้ยหูตั้งเนี่ยมันไม่รู้จักมันคิดแต่จะทำลายอย่างเดียวพวกเราก็ต้องช่วยกันยังไงครับรักสามัคคีกันไว้อย่าแตกกันอย่าใช้อารมณ์มาทะเลาะเบาะแว้งกันถกเถียงกันอย่าเพราะมันเป็นเหตุให้เกิดความแตกแยกอย่าให้ใครมายุยงส่งเสริมพวกเรากันนะโยมนะชาวพุทธเราเนี่ยต้องหนักแน่นและมั่นคงฝึกสติสัมปชัญญะเอาไว้ทำใจให้สงบนิ่งความสงบจะสยบความเคลื่อนไหวทั้งหมดได้แต่ไม่ใช่สงบนิ่งเหมือนอย่างคนที่ไม่มีปัญญาก็ไม่ได้นะต้องมีไหวพริบปฏิภาณด้วยรู้เท่าทันเกมกลของพวกนี้ที่พวกมารมันส่งลงมาเล่นพวกเราเนี่ยต้องรู้เท่าทันด้วยแล้วต้องนิ่งให้เป็นนะความนิ่งเนี่ยจะช่วยอะไรได้เยอะแยะไปหมดนะขอฝากไว้ท่านผู้ฟังสาธุชนทุกท่านกราบขอขมาครูบาอาจารย์ทุกรูปนะครับขอขมาญาติโยมผู้ฟังทุกท่านด้วยอาตมาขอขมานะโยมที่ต้องพูดจาในลักษณะดังกล่าวเนี่ยเพราะเนื้อหาสาระมันพาไปมันเป็นจริงนี่โยมใช่ไหมคนพวกเนี้ยมันไม่ได้หวังดีปรารถนาดีต่อพวกเราชาวพุทธหรอกถ้ามันหวังดีปรารถนาดีมันจะเขียนจดหมายไปข่มขู่อธิบดีกรมวิชาการให้ตัดคำว่าพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยออกจากตำราเรียนวิชาพระพุทธศาสนาของเด็กนักเรียนทั่วประเทศของเราทำไมจริงไหมฮะแปลว่ามันไม่หวังดีกับเราไม่เป็นไรเราก็ทำดีต่อแต่ก็ไม่ใช่ว่าดีแบบไม่รู้เรื่องอะไรนะดีแล้วต้องฉลาดเฉลียวด้วยนะโยมวันนี้เวลาหมดแล้วขอสมมุติยุติรายการไว้เพียงเท่านี้พบกับรายการได้ใหม่ในวันต่อไปขอความสุขความสวัสดีในธรรมแห่งองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจงปรากฏเกิดมีขึ้นในจิตใจของท่านผู้ฟังทุกท่านทุกคนเทินขอเจริญพร
เย็นเท่าร่มโพธิ์ทองทั่วลาศรัทธายกย่องร่มของพุทธศาสนา ยิ่งกว่าร่มใดกันแดดไฟฝนลมนาแผ่กิ่งก้านสาขาปกคลุมประชาทุกชีวิตเย็นใดไหนเล่าจะเทียมเท่าเย็นใจพระธรรมที่ทรงตรัสไว้เป็นความจริงใสตรัสไว้ด้วยดีผู้ทำเหตุเองไม่จำกัดการเวลานาทีผิดถูกแค่กันตรงนี้จะไม่มีเรื่องราวก่อกวนพุทธศาสนาเชื่อมมากเมืองสยามวัดบ้านโรงเรียนเขตข้ามปฏิบัติตามแม่ยามเรรวนคิดทำสิ่งใดเป็นไปเพื่อประโยชน์ทั้งมวลทำดีละสิ่งยั่วยวนขนึงครวญทางสายกลางชนะในเล่าจะเทียมเท่าชนะตนยิ่งใหญ่ในทุกแห่งหนยิ่งกว่าชนะคนในสงครามไม่มีกลับแพ้ไม่มีเรื่องแย่มาลุกลามประพฤติปฏิบัติตามองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยเราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทยขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์อุตสายังเห็นพระเมตตาอยู่ทุกแห่งหนน้ำพระทัยมาจุสาวน้อยมาขึ้นสำอ้อยฮักน้อยลำไปฮักเอ้ยบ่เคยซึ้งใจบ่เมินเต่าใดอ้ายธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยเราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ปิก มาพบมาปะในชั่วโมงที่สองอูจ๋าสนทนาธรรมนะครับอีพ่ออีแม่ญาติโยมสาธุชนเฮาอยู่ด้วยกันเนาะอยู่ด้วยกันแหม1 ชั่วโมงคนเฮาอยู่ด้วยกันเนาะอยู่ด้วยกันแหม1 ชั่วโมง1 ชั่วโมงชั่วโมงที่สองตะกี้ชั่วโมงแรกเฮาอู้ในเรื่องของกิจการทางด้านพระพุทธศาสนากิจการทางด้านพระพุทธศาสนาอยู่6 ด้านเนาะเขารู้กิจการทางด้านพุทธศาสนาอยู่ด้วยกันอยู่6 ด้านและก็ในเรื่องของประเพณีอัตลักษณ์วัฒนธรรมในส่วนของปีใหม่เมืองแล้วก็ตำนานวันสงกรานต์ตำนานวันสงกรานต์ตำนานปีใหม่เมืองตีอาตมาภาพหรือว่าตุลูกเนี่ยได้อู้ไปได้เกริ่นไว้นะครับศรัทธาญาติโยมอีพ่ออีแม่เฮาเนี่ยบอกว่าจะเป็นเรื่องของท้าวกบิลพรหมพระเจ้าประเสริฐโกศลในเรื่องของการขนทรายเข้าวัดศรัทธาอาจจะได้ฟังวิทยุแบบวื้อหน่อยหนึ่งเพราะว่าอยู่ในห้องเสียงมันก้องเพราะว่าอยู่ตั้งนอกนี่ศาลาเปิ้นแยกการแล้วก็โยมมาทำบุญตะกี้เนาะก่อนแยกเข้ามาในห้องเสียงมันอาจจะดังเพราะว่าอยู่ในห้องเปิดพัดลมมันก็เลยดังก็เป็นยังเนาะอดใจฟังเอาศรัทธาญาติโยมเนาะก็จะได้ร่วมกันช่วยกันทนุบำรุงพระพุทธศาสนาด้วยกันชั่วโมงที่สองเนี่ยก็จะเป็นสไตล์ของอาตมาภาพละธรรมะสบายสไตล์ของตุลูกมีไอ้ยังก็จะได้อู้จ๋าสนทนาธรรมด้วยกันว่านี่เปิดสายข้างสถานละชั่วโมงที่สองเรื่องเล่านี่ก็เอาไว้วันเวลาต่อไปในห่วงเวลานี่เนาะพอแบตตัวเก่าแล้วก็มันจะเสี่ยงละสถานเพราะว่าสายชาร์จก็อยู่คนละตีคนละตังบางทีจะเปิดสายข้างสถานปล่อยแม่เฮาท่านได้ที่จะมีเรื่องอูจ๋ามีเรื่องสนทนาธรรมก็เบอร์ที่เก่าเบอร์เดิมนั่นละ065482972เขามีเวลาด้วยกันแหมนักเนาะจะมาสอบถามแต่ห้ามถามนะแบบวันเสียวันยังมีข้อวันยังมีโจทย์สามารถตอบเพื่อได้เนอะ ตำรวจสามารถตอบเพื่อได้เนอะเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับประเพณีขึ้นอยู่กับวัฒนธรรมของแต่ละพื้นที่เนาะซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็เปิดก็ยึดถือเอาวันที่13 14 15แต่ว่าบัดเดี๋ยวนี้โหราศาสตร์เปิดคำนวณละมันตัด14 15 16ก็เป็นอย่างเลื่อนกันไปตามนั้นก่อยอู้ก่อยจ๋าก่อยปรึกษากันไปเนาะจงละเว้นอย่าไปทำตาม
ขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยอันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งขอกราบแนบไต่ไหวสาถวายความเคารพมายังครูบาอาจารย์พระมหาเถรานุเถระท่านเจ้าคณะพระสังฆาธิการพระภิกษุสามเณรเจ้าจุโตนจุองค์กุวัดวาอารามพร้อมตึงสำนักที่พักสงฆ์ตัวก็ขอเจริญปอนมายังบรรดาปอออกแม่ออกศรัทธาท่านสาธุชนนักศีลนักบุญคุณดีทั้งหลายเนาะปอหลวงแม่หลวงปอลุงแม่ป่าตั้งปีป่าหน้าเอาอาศรัทธาตีนจองห้องวัดเท่าแก่หนุ่มกำใจยิงต่างหลายที่ฟังกันอยู่ตั้งบ้านตั้งจองตั้งหอตั้งเฮิน เวลานี้ก็เป็นเวลาที่จะชุลมุนกันหน่อยแรงคำมาก็ทำมาทำหุงหาอาหารเนาะทำสำหรับกับข้าวพองตักน้ำบันโลเนี่ยก่อนในเปิ้นอ่านดูตักน้ำบันโลซุมไฟหนึ่งเข่านะ แต่ประเดี๋ยวนี้ก็ทำหุงหาอาหาร แต่บางคนก็เรียบร้อยไปละติววิทยุไปบุญเตินบุญโฮคอม ฟังรายการครูบาอาจารย์จะมาในยามนี้ก็หลายตุนเนอะเปิดมีกันพินตาอีกอะสาธาวันเสาร์เนี่ยก็พินตาตุลุงยองก็จะได้มานางอู่นางจ้ากับปอออกไม่ออกศรัทธาสาธุชนญาติโยมทั้งหลายไปจนถึง2 ทุ่มนะแต่เพิ่งก็ขันเวลาในการเข้าข่าวจากกรมประชาสัมพันธ์แล้วก็ตั้งงานหุยต้องซักนี่ก็เปิ้นก็จะเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ก็จะเอาสวดธรรมจักรปวัตนสูตรใส่นะศรัทธาญาติโยมต่างอันพระนักจัดรายการได้พักหยั่งกินน้ำกินทากันเนาะศรัทธา
วันนี้ก็เป็นตาของตัวลุงในรายการสารธรรมยามค่ำรายการสารธรรมยามค่ำนี่ก็จะจัดตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไปมาปบมาปักกันวันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่11แล้วเนาะศรัทธาญาติโยมของเดือนเมษายน2569เป็นเดือนที่ร้อนอากาศมันร้อนอยู่ในห้องส่งนี่มันดึงอย่างเปิดอบเนอะแอร์นี่ก็มีแล้วมันเป็นแอร์กี่แล้วก็มันไฟบ้าเข่า มันเก่าล่ำไป ก็เริ่มทำงานกับเป่าพัดลมหน่อยๆนะอดเอาก็มาเข้ารายการในตอนค่ำตอนแรงกันศรัทธาญาติโยมก็นำเอารายการต่างๆซอหาคุ้นคว้านะทำกันบ้านมาเล่าสู่จู้กันฟังนำเสนอศรัทธาญาติโยมได้ฟังกัน วันนี้ก็ขอขอบคุณทางคืนบุญแต่ละคืนกันเด้อที่เปิ้นมีบุญต่อโสตประสาทหูเฮานะมีเปิ้นก็ไม่ได้ยินอนะตุลุงจะอู่ดีปานได้กดตามมาถึงพดผิวตึกห้องสี่เหลี่ยมเนี่ยนี่อันนี้ก็ได้บุญญาวาสนาเนาะศรัทธาญาติโยมที่เปิ้นแปลงสถานีแล้วเปิ้นก็เกาะกล้องออนไลน์นะนางอู่ที่วัดพระธาตุดอยน้อยส่งกระแสกระจายเสียงไปหลายตีหลายบ้านหลายจ้องเนาะแต่ก็ต้องขอบคุณทางสถานีวิทยุแม่ขจารโมเดิร์นเรดิโออันนี้ก็พุ่นเนอร์ของปน้อยสุวรรณคุณแม่อนงพรหมมินจากเวียงป่าเป่าพวกนั้นเนี่ยโอ้คืนนี้ก็ไปไกลเนอข้ามดอยนางแก้วไปนะ FM 94.50 เมกะเฮิรตซ์เนอ พี่น้องตั้งหลายดอยก็ฟังกันหลงหลายเนาะไปตั้งแม่ขจารครับบุญนะตั้งเวงป่าเป่านะโอ้ฟังกันหลงหลายศรัทธาญาติโยมแล้วขอบคุณสถานีวิทยุวัดห้วยตองซักตัวเนอตำบลของเปาจอมตอง FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์เนออันนี้ก็โซนใต้เฮานี่นะได้ฟังกันและขอบคุณตังต่างเงินคืนวิทยุคืนใหญ่ คืนใหญ่คืนโลงเฮาเนาะ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ของวัดฝายหินเด้อตำบลสุเตปอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นี่เป็นคืนใหญ่เด้อนะที่เปิ้นได้มาออนไลน์ภาคเดียวเนอะภาคที่2มีนะ เอาภาคชั่วโมงแรกกันนะแสดงก็ยังดีอยู่เปิ้นออนไลน์ฉะนั้นก็ฟังกันไปแต่เจ้าก็ฟังรายการตุปีเปิ้นอู่เรื่องปีใหม่โอ้ก็เป็นที่เขาเข้าใจเนาะศรัทธาเข้าใจเรื่องเกี่ยวกับสังขารลงกรรมสังขารไหนก็ไกลมาแล้วรู้วันนี้วันที่11 12 13ก็วันจักขานลงแล้วนะศรัทธาเอ้ยตะเฒ่าไปทั้งปีแล้ว จะเฒ่าไปทั้งปีเนอะศรัทธาเนาะก็เนาะก็งานประเวณีมาเฮาก็ไปทำบุญกันผิวพัดปัดกวาดหอเฮิรนเดินดาวฟังเปิ้นยิงปู่สังขารยาสังขารกับโบราณแทบปืนแทบกันตมๆต่ำๆเด้อแล้วก็พอก็จิ้มทบถามกันนี่จิสะโปกกันนี่ ไล่ปู่สังขารเขาอยู่น่ะก็จะมีหลายวันอยู่วันที่13 14 15ก็เฮาก็ไปวัดไปว่ากันเนาะอันนี้เป็นประเพณีเก่าเดิมดีงามของเฮาทั้งหลายนะก็ไปกันแล้วเนาะสดามาปากกันวันนี้ก็จะน้อมนำเอาคติธรรมอันนี้มาสักหน่อยเป็นเรื่องเงินเรื่องทองนะศรัทธาญาติโยมบางคุณประกอบปูจ้าเงินทองแต่บางคุณเนี่ยก็ปูจ้านำใจคุณไอ้เนี่ยเป็นจะฮื้อลองฟังว่าวันนี้เฮามีเงินก็คือชะตะนะวันนี้เฮามีเงินนี่เนาะเต็นสมัยหน่อยแต่ซื้ออันยังบ่ได้กำลังเริ่มขึ้นมาแล้วศรัทธาเงิน10เงิน20เงิน100เงินพันมีความหมายพอจะได้
หลวงตาเคยเตือนไว้นะหลวงตาเคยเตือนไว้หลวงตาเปิ้นว่าหลวงตาเปิ้นว่าท่านว่าเอาไว้ข้อหนึ่งยิ่งคิดยิ่งซึ้งเข้าสู่หัวใจบางคนจือหน่อยแต่โตใหญ่ อันนี้เป็นในเพลงเนาะแต่หลวงตาเคยเตือนว่าจะได้เปิ้นว่าไว้แล้วว่ามีรถแต่ไปบ้าใดแน่ซะนะมีรถยนต์ลอยกันปันกันบ่มีน้ำมันรถนั่นก็เล่นบ่ได้ มันมีโทเจอร์มันออกซะนะแต่ประเดี๋ยวนี้มีนะเปิ้นเอาถุงเซลเฮานี่ก็เอามากันกองปิ่นน้ำมันว่าดูมากันกองปิ่นน้ำมันอันนี้ก็ช่วยแถมแบบนะใส่สูบน้ำก็ได้วะใส่รถไถก็ได้วะแต่มันต้องใจปริมาณหนักนะพอมีรถมารู้จะได้ก็ตามเลยรถเบนซ์รถโตโยต้าเนี่ยรถ BMX BMW งามรู้ปานได้ก็ตามแต่ถ้าบ่มีน้ำมันนี่เหรอไปบ้าใดอยู่เอานี่ปั๊มมีแต่เติมบ้าใดเนี่ยพร้อมหยังเงินมีแต่ซื้อบ้าใดก็เพราะว่าน้ำมันหมดแม่หรือว่าก็รถจอดติมถนนแต่ไปไหนก็บ่ได้ปั๊มยังอยู่เนี่ยปั๊มน้ำมันยังอยู่แต่บ่มีน้ำมันปัจจัยสำคัญเด้อสถานเนาะแต่ว่ามันบ่มีน้ำมันเกิดยามมาฮอดโอ้ตุลุงก็ไปหันกับตาได้เนอะรถต่อคิวก็ยาวเป็นกิโลพุ่นได้กะบางพองเนี่ยมันจะมาถึงเฮาเมื่อได้ไปเตือนหน่อยเผื่อถึงเฮาน้ำมันเสี่งไปอีกก็มีวะเป็นเยี่ยมไปดูได้เนี่ยกูเตือนนี่อย่างอาจารย์พระครูว่าเฮาจะหันเด็กปั๊มอยู่ตะหมู่ข้างต่างนะกวักเข้าไปเติมน้ำมันกวักเข้าไปเติมน้ำมันวะประเดี๋ยวนี้พอโดนรอคิวกันปะแต่เขามาอุปะแป้งวันนะขอมันได้เติมด้วยเนี่ยเพราะเขามันเก่งเท่านี้เนี่ยมีเงินแต่ว่าเฮามีของที่เฮาจะซื้อเขาอยากกินยาแก้ปวดได้เนอะสตังค์ก็มีนะแต่ว่ามันมียาแก้ปวดขาย เจ็บโคกเข่าแขนขาก็ไม่ได้กินยาอย่างกันเนาะน้ำมันก็เหมือนกันนะมันเป็นเชื้อเพลิงแห่งรถด้วยก็เหมือนชีวิตคุณเฮาเนี่ยน้ำมันเนี่ยนะเนาะตัวขับเขินแต่กะชีวิตเฮาเนี่ยร่างกายของเฮาเนี่ยเฮาประคับประคองเนี่ยเตียวไปเตียวมาได้พร้อมยังเพราะว่าเฮามีจิตวิญญาณสิงอยู่ด้วยเฮามีจิตใจสิงอยู่มีหัวใจ มีหัวใจอยู่มันตีนอยู่นี่หัวใจมันตีนอยู่ไปไหนก็ได้มีความคิดมีความอ่านมีมันสมองลองหัวใจเนี่ยมันจิตมันเลียงออกจากรางกับพื้นขาบเน่าเห็นแล้วสดาเหมือนกับรถที่มันตายรถที่มันตายเพราะอย่างมันขาดน้ำมันมีน้ำมันเนี่ยกับสถานเนี่ยมันเป็นตัวขับเคลื่อนที่สูงนะจิตก็เหมือนกันนี่สดาจะนั่นจะไปประมาทเด้อเขามีเงินให้อย่างจะซื้ออย่างก็ได้เนาะแต่เวลาถึงวันนั้นมันกำลังเริ่มมาเนี่ยมีเงินก็เป็นเป็นกระดาษเป่าเนาะเป็นกระดาษเป่าอย่างห้อมก่อนนะเขามีหัวใจอันโทรศัพท์มือถือโนเกียนี่นะเนาะแล้วมันมีคืนกับฉันโอ้เป็นก่อนบริกีมได้นะกันเอาไว้พอกันนาฬิกานะกันมันมีอันอินเทอร์เน็ตใหญ่นะปั๊มยังอยู่แต่ไม่มีน้ำมันนี่เอาต่อไปแถมเงินยังมีนะแต่ซื้อไม่ได้เงินยังมีแต่ซื้อไม่ได้มันมีขายอายุมันนะอันนี้ปัจจัยอนาคตเนี่ยนี่ไม่ใช่อนาคตแต่มันคือปัจจุบันที่เริ่มแล้วนี่มันจะมีอะไรนะกะตานะลุนเฮานี่แหละลงเอ้ยก่อนนี่บ่โธโกมเปงกูน่ะน้ำมันกัดมีสมัยตามโกมเนาะพี่แม่ก็นั้นไปซื้อน้ำมันกัดมาแล้วป่ะไปซื้อลำก่อนเนี่ยกองอะไรมันจะย่ำเดียวนี่เพิ่นจะลาดสัตว์ตายจะลาดคอนกรีตดูแล้วก็อันไม่หกสองข้างต่างนะเป็นคุ้มเป็นโหบ่นะมันมุงว่าร่มหันฟ้าแหละเป็นดีโกโกมจะเป็นต้องไป
บอกซุ่มซิมเนี่ยบอกผีหลอกเนี่ย ไอ้สิ่งน้ำมันกัดนี่น้ำมันกัดกับเปิ้นใส่ในปิดนี่แล้วก็เปิ้นมีซิลีซุปใส่ที่กล่องฮะเนี่ยที่โคดนะแล้วก็ตักมาปิ่นต้องอย่างต้องอันนั้นนะการเอาขี้บาดก้ายเขาก็เปิ้นตักมาหั่นแล้วก็เปิ้นก็เอากล่องไว้ที่เขาหั่นซื้อก่อนกำบาทก็2 บาทก็ได้จะหลายนะบ่ต้องเงินก่อนมีกาเนาะได้น้ำมันมาแล้วบอกว่าแลน มันคำเลยเนาะโคกไม่ได้จุนไว้ยังหัวมอกแห่ล่ามเนี่ยถึงไหนหลวงตาเคยเตือนไว้แล้วนะสิ่งที่บ่เคยหันก็จะได้หันนี่สิ่งบ่ป้อยหันก็จะป้อยหันมานะประวัตินะมันมีมาแล้วนะวันนี้เราเห็นแล้วนะแบบที่บ่มีไผอยากเชื่อนะเห็นน่าเจอได้เนาะรถมาเข้าคิวกันเนี่ยรถมาเข้าคิวกันโอ้ยาวเป็นกิโลบางพองก็ปอพิษปอเถียงกันมีหันลายเนี่ยบ่รู้เพิ่นจะไปซื้อน้ำมันสุมาอยู่ดีมันสุกแล้วเนาะเพิ่นเอาไปเผาศพน่ะที่วัดต่างๆพวกนั้นจะได้เอาเจ้าของปั๊มก็ขายใส่ร้อนวะน่ะมันก็ขับรถเอาลงใส่รถมาเลยเปิดจักความจริงน่ะเนี่ยมีเนี่ยหันเนี่ยเอาไปเผาปีนอัปมงคลกับร้านมันเนี่ยสถาคนส่วนใหญ่ว่าใดทุกข์เพราะของขาดแต่ทุกข์เพราะใจรับไม่ได้เนี่ยโอ้ใจหับบ่ได้น่ะเนาะมีเงินทองแล้วก็ใจบ่ได้ปิ้นก่อนอิดก่อนโกรธไปเมื่อว่ามันมีกาเนี่ยเอาปันไผก็บ่ขได้นะเนาะของหยังก็ตามแต่ถ้ามันมีกาเนี่ยนะโลกยิ่งโลกไม่นิ่งใจยังดิ้นใจเขายังดิ้นนะยิงควบคุมบ่ได้ยิงตุกนักนี่ความจริงคือโลกบ่เคยอยู่ในการควบคุมของเราเลยนี่แต่มีแค่ใจเราตียังพอจะควบคุมได้นี่ควบคุมใจไว้หลงเด้อเนบัจใจยุคของคนเก่งจะหลอดนี่ยุคเนบัจใจคนเก่งจะหลอดแต่คือคนที่หยุดใจได้จะหลอดเนี่ยหยุดใจได้ทำใจได้เองนะเนาะไปไหนไอ้กันเนาะโอ้อย่างเขาแล้วเนี่ยมันเสมอภาคมาเลยเสมอภาคหมดอ่ะคุณตุกคุณจนคุณรวยคุณหยังก็ตามเด้อเปิ้นกำ500นะหน่อยนำหยังตุเปิ้นเติมกำ500 แต่ละกันนี่นะบ่ใจคุณที่มีหนักแต่คือคนที่พอจะอยู่ได้นี่ต่างหลอดของชีวิตบัจจัยมีน้ำมันเต็มถังแต่มันคือมีสติเต็มใจเนี่ยมีสตินะมีสติเต็มอกเต็มใจนะลดความอยากลงวางความโกลงแล้วกลับมาอยู่กับความจริงเนี่ยในวันที่โลกโคลงเคลงเนี่ยอย่างน้อยใจเฮาก็จะต้องบรรลุจำไว้ให้ลึกซึ่งลึกที่สุดโลกจะพังแค่ไหนก็ได้แต่อย่าให้ใจของเฮาพังไปตามโลกก็แล้วกันนี่หลวงปู่ดูนี่นะหลวงปู่ดูเนี่ยเปิ้นแท็กมานะ มีเงินแต่ซื้ออะไรไม่ได้นี่นะเนาะมีเงินมีรถมีหยังรถหรูแต่ได้ก็ตามก็จอดอยู่กับตีหมดอะถ้ามันมีน้ำมันนี่นะเนาะอันนี้ก็จบลงไปซะท่าเนี่ยเอามาเล่าสู่จูกันฟังเด้อเป็นหนังสือเป็นนั่นที่เปิดมาในเน็ตนะของจงลักเลยก็อันนี้ทำอย่างหนึ่งนะอันนี้เป็นอูดเรื่องดำโหนั่นแหละอาจารย์พระครูบึดก่อนแล้วก็ศรัทธาญาติโยมหลายเอานี่มาไหว้กำหนึ่งก่อนนี่เอานวโกวาดผมได้เอามือเลยเอาให้กันเนาะเอาแค่หมวด2ก่อนละหมวด2มีอย่างเนี่ยทุกกะคือหมวด2โดมก่อนเนี่ยหนังสือนวโกวาดเนี่ย
ได้กันเป็นริมเนอะมันจะอย่างนี้คือตองรักธรรมอ่ะเดี๋ยวนี้ก็เข้าไปในนี่มันกันอ่ะเข้าไปในตำรับตำรามันกัน ขอกินหูเหนาได้ธรรมแปลว่ามีอุปการะมากสองอย่างมีอย่างพละมีหนึ่งสติความระลึกได้สองสัมปชัญญะคือความรู้ตัวนี่สังก็ตามตัวนั้นสตินี่เป็นเปรียบกับเบรกรถกันด้วยเปรียบกับเบรกรถกันนะถ้าว่ารถไปเนี่ยมันมีสตินะเมื่อเข้าไปนะมันมีสตินี่ก็จะจุ้นไปเลยอ่ะนะสติช่วยบุคคลบัปประมาทเผลอเลอนะเผลอตัว หรือตั้งสติไว้นะแต่ว่ามีอย่างเหตุการณ์ไล่ๆเนี่ยเขาจะไปตื่นตระหนกลำไปคือตั้งสติไว้ก่อนนี่ตั้งสติไว้ก่อนสติมันคู่กับสัมปชัญญะเนี่ยก็เตือนบุคคลคือโหสึกในการประพฤติปฏิบัติสู่ทางที่ชอบนี่นะสู่ทางที่ชอบถูกต้องบ่เสียหายตั้งมั่นอยู่ในคุณงามความดีเนี่ยมันคู่กันด้วยสติกับสัมปชัญญะนี่นะบุคคลใดก็ตามผู้มีสติสัมปชัญญะประจำอยู่ในสันดานจงจะกระทำการใดๆก็ตามยอมมีความผิดพลาดน้อยนะพลาดพลั้งน้อยถูกต้องมากเป็นปัจจัยนำไปสู่ความเจริญและก็ความมั่นคงนี่เอาสองอย่างเนี่ยเนาะสนะสองอย่างนี้ก็จบลงไปต่อไปนี่เอานี่มาวามกำก่อนโอ้กำปุงสังขารก็มีเหรอเนี่ยหนังสือเนี่ยของอาจารย์ของปครูสีโนนแม่นกันเนี่ยปุงสังขารเคยว่าหรอปุงสังขารนะว่าให้หน่อยนะมนุษย์เราเกิดมาทำไมนิ่มใจเฮ้ยปุงสังขารทำแบบนี่นะเขาเปิ้นลุงกันนะว่าอนิจจาสังขารวะมาลงสิ้นสุดหยุดเคลื่อนไหวเป็นคำกรด้วยเอาไว้ก่อนเดี๋ยวจะเอาก่อนบรรลุไปเอาอันนี้เพื่อนแท้ตลอดชีวิตนี่เป็นอย่างหนังสือนี่ก็จะได้หนังสือเนี่ยนะสำคัญนะถึงวันในการเขามีหนังสือเขาไม่ได้อ่านอย่างตุลุงถึงวันนี่ก็อยู่โดยหนังสือมากำอูปากเป่าอย่างครูบาอาจารย์เนี่ยลูกอ่อมมันเกิดไหนมันได้ไหนเฮ้ยเกิดไหนมันได้ไหนมาอูไปรถอย่างผู้แทนราษฎรนั่นนโยบายของผมแหละแต่ประธานที่เคารพอริยธรรมเพื่อนแท้ตลอดชีวิตก็คือหนังสือก็คือบ่อเกิดแห่งความหูหนังสือคือขุมทรัพย์ทางปัญญาใช่ไหมหนังสือคือโอสถทิพย์ดูโอสถทิพย์นะยาติบวะแก่โลกโง่ให้ฉลาดอย่างนี้เป็นต้นให้แต่กันเนาะสมมติเราหูหนังสือเนาะเขาจางขับรถก็ตามเด้อเวลาสินตางก็จะบอกดูไปละปูนไปตอนนี้เปิดจะมีสอนที่ก็อ่านละปูนแต่ก็ไปเมื่อไหนไปลำปางไปตอนนี้ไปเวียงป่าเป่าไปได้เปิ้นอีกกี่กิโลเนี่ยถ้าพอก็อ่านแล้วก็เป๊ะจางไว้นะกมเนี่ยเปิดเขียนว่าแม่ห้องสอนอีก15 กมเนี่ยลุงด้วยนะมาหาโอ้อันนี้มันกูอีกแก้วมาเลยเปิ้นมาไปใจจะได้เนี่ยกมกิโลเมตรกับคนนี้แล้วนะกมแก้วมาเนี่ยตายหนุ่มแต่กำอายุ15อีกแล้วลักกิโลแม่ห้องสอน15 กมหนังสือคือเพื่อนแท้ของเราตลอดเวลานี่บ่ว่าจะยามสุขบ่ว่าจะเป็นยามทุกข์โศกเศร้าเสียใจยามเหงาวิเวกวังเวงเงียบสังัดสุดขั้วหัวใจก็ตามตีหนังสือก็จะติดตามเฮาไปทุกคนทุกแห่งกันนะเพราะว่าจะอยู่ในบ้านอยู่ป่าเขาลำเนาไผ่ท้องทุ่งนาหรือว่าศูนย์เกาะอย่างต่างๆทะเลก้านี่หรือว่าในถ้ำในที่สุดก็
ในห้องรับแขกก็มีหนังสือดูห้องสมุดกาห้องนอนจนกระทั่งในรถนี่บนเครื่องบินอย่างนี้เป็นต้นมีหมดอะหนังสือนี่นะพินติมาแห่งข้างหนังสือเช่นชนะเนี่ยเปิ้นสอนลูกว่านะชนะเนี่ยบ่ว่าลูกนะบ่ว่าลูกเฮาบ่ว่าลูกเฮาจะเป็นอันยังอยู่ที่ไหนทำอันยังลูกอย่าทิ้งหนังสือเนอะจะไปขวางหนังสือเนี่ยเด็ดขาดการที่เฮาทิ้งหนังสือก็เหมือนกับการทิ้งเพื่อนที่ดีที่สุดเนี่ยการที่ทิ้งหนังสือดีที่สุดลูกจงพยายามขยันอ่านหนังสือให้หนักว่าจงอ่านทุกหน้าทุกบรรทัดทุกเลิงทุกลิ่มที่มีอยู่หรือว่าตีบุญตีพบเห็นเช่นในห้องสมุดห้องเฮนตีวัดตีบ้านหรือว่าตีร้านขายหนังสือจงอ่านให้ครบทุกเล่มดูหนังสือเป็นเสมือนครูเป็นเปิลเป็นเหมือนเข็มทิศแต่กันเนาะเหมือนกับแผนที่เหมือนกับนาฬิกาตีเกยนะตีเกยจี้แนวทางเดินของชีวิตคือเฮาเดินไปถูกแล้วก็ตรงต่างโดยการอ่านหนังสือยิ่งอ่านนักเท่าใดก็เหมือนกับเฮามีครูมีเข็มทิศมีแผนตีมีนาฬิกาสำหรับปิ้นผูที่ควบคุมกำกับสำหรับการดำเนินชีวิตของเฮามากขึ้นเท่านั้นเองจบลงไปโตเข้าทาสุวัชชาสะโพยหนังสือคือเพื่อนแท้สัทธา หนังสือคือเพื่อนแท้เอามาเล่าสู่จูกันฟังสัทธาญาติโยมทั้งหลายจบไปเทมอย่างหนึ่งเนี่ยต่อไปนี่จะเอาอันนี้มาไว้กับเนาะหลักธรรม3 ข้อนี่มันปิ้มอย่างประลับหลักธรรม3 ข้อมันมีหลักธรรมนี่หลายอย่างเนาะสัทธาญาติโยมทั้งหลายนำธรรมคำสอนก็ดีนะที่เราได้อ่านกันมาได้เห็นกันมานะอันนี้หลักธรรม3 อย่างลองฟังว่าเนาะอันนี้เป็นอย่างหลักธรรม3 ข้อสำหรับการดูแลความหักนี่มีอย่างของ1เบญจศีลหรือว่าศีล5เหมาะสำหรับความหักเริ่มจะคอยสอนคอยกำกับบ่ให้หักตัวเองมาเกินไปจะไปเบียดเบียนกูชีวิตของผู้อื่นศีล5นี่อย่างเป็นหลักประพฤติหลักปฏิบัติธรรมตีนำทางมนุษย์ไปสู่ความเจริญอีกด้วยนี่ข้อที่2เนาะ2นี่ก็คือว่าทิศ6เหมาะสำหรับตีเฮาหักแล้วก็หักไข่ปรารถนาแล้วก็หักเมตตาอาลีเนืองจากทิศ6เป็นหลักธรรมตีใจกำกับความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลต่างๆเป็นไปอย่างราบรื่นประกอบไปด้วยทิศเบื้องหน้าก็คือบิดามารดาก็คือพ่อแม่ของเฮาเนี่ยนะทิศต่างหน้านี่ก็คือพ่อแม่เฮาทิศเบื้องขวานั่นก็คือครูบาอาจารย์ทิศเบื้องหลังนั่นก็คือบุตรแล้วก็ภริยาทิศเบื้องซ้ายก็คือมิตรเกี่ยวสหายข้ามมิตรสหายของเฮาเนี่ยทิศเบื้องล่างก็คือคุณรับใจคุณงานต่างๆอีกกันเนาะทิศบนก็คือพระสงฆ์สมณพราหมณ์อันนี้ข้อที่2นะต่อไปข้อที่3พรหมวิหารเหมาะพรหมวิหาร4เหมาะสำหรับความหักที่มีแต่นะพรหมวิหาร4เนี่ยนะเป็นความหักที่บ่มีข้อจำกัดบ่มีการแบ่งแยกดังหลักธรรมที่ว่าเมตตาคือความหักปรารถนาดีอยากให้ผู้อื่นมีความสุขนี่กรุณาค
คือเมตตาอย่างบ่มีขอบเขตบ่มีพมานเนี่ยกรุณาเนี่ยนะมุทิตาแล้วเนี่ยยินดีเมื่อผู้อื่นมีความสุขแล้วก็สุดท้ายคืออุเบกขาคือเป็นการวางใจเป็นกลางเนอะลักธรรมทั้งสี่นี้เป็นลักธรรมเบื้องต้นที่ทำให้ความหักเป็นหักอันบริสุทธิ์ได้นี่จบอันนี้ก็พุทธิธรรมคนเดิมเนอะส่งเข้าประกวดขอขอบคุณนะครับเนอะเอาแล้วก็ตัวลุงก็อันนี้มาว่าแต่เต้นจบอยู่กันเนาะเต้นจบอยู่ตัวลุงก็จะมีข่าวสารงานบุญข่าวสารงานบุญโดยของครูบาอาจารย์ฝากประกาศมาเนาะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเอาอันนี้มาว่าก่อนหลายอันหลายอย่างนะจ๊ะอันนั้นก็เปิ่นโต่งมาผมว่าพ้องกะเอาไว้เนาะอันนั้นม่วนงานสันแล้วอาจารย์บุญเพลินยาวิชัยสิ่งที่ห้ามสิ่งที่ห้ามยืม3อย่าง1ปืนเนี่ยเอาปืนเอายืมปืนเครื่องระบาดเนี่ยมันได้มายิงนกยิงช้างหมดนี่ดีๆมายิงคุณเป็นสอบถามโอ้ปืนได้รับตัวแทนปืนนะสาระปืนนี่ห้ามยืมนะเป็นไม่ได้เป็นเด็ดขาดเป็นอาวุธด้วยวัตถุอนามาตด้วยปืนนี่นะตัวเจ้าพกปืนก็ไม่ได้นะกำปืนก็เป็นวัตถุอนามาตเปิดแตะควายตีเป็นตัวแม่ก็ไม่ได้วะเปิ้นว่าเนี่ยก็มาตุคามให้นะ1ปืนนี่ห้ามยืมเนอะปืนแทบก็ตามเด้อปืนที่เปิ้นเอาไปทำลายไปยิงเปิ้นนี่นะมันเอาไปทำลายไปควางลุงน้ำผลเพราะหาหลักฐานบ่ได้วะนะอันนี้ปืนนี่ห้ามยืม2รถยนต์นี่รถยนต์นี่เฮาจะยืมไปมันไปต่าง3พวกนี้ก็มันมาต่างไอ้เราต่างหยังไอ้นั่นน่ะเปิ้นยับได้ก็นี่รถไผน่ะทะเบียนรถโอ้เป็นรถเฮาเนี่ยสมรู้ร่วมคิดเอาแล้วติดหางตัวติดหางเด็กติดหลังแหไอ้เด้อเนาะรถได้ไปยืมก็ได้มันจะปีเจอนอนได้ไปยืมเนี่ยโอ้สมมาเด้อตุลุงว่าให้หน่อยเนาะซะดาวันซืนนะก็ได้นะตุลุงก็อันหลวงพ่อเพิ่นไปอันลุงดอยเพิ่นก็บอกว่าตุลุงเฝ้าวัดเด้อเนี่ยตุลุงเฝ้าวัดเด้อมันต้องอยู่ตนไปตนนั้นน่ะตุลุงก็เฝ้าวัดนอนรับให้หน่อยกันผมก็ว่ารถเครื่องไม่ขึ้นมานี่นะหลวงรถใหม่นะรถยี่ห้อดาริมรถสีเขียวไว้นะสมมาเดี๋ยวกันเพิ่นฟังนะก็เป็นอุทาหรณ์ได้ก็เที่ยวไปเที่ยวมาหมาก็เห่ามันเป็นไผตุลุงก็อดแป้ก็เตียวออกมานะมันก็มาหันตุลุงมันก็งอมเข้ามานะโอ้หลวงพ่อไอ้ดอกมันห้องเขาไปหลวงพ่อกันนะพอใจดีวันนั้นวันแต่มันนี่มนต์กะนี่มนต์ใจถวายสังฆทานกันเวลาว่ามีอย่างโยมไหมเนาะบัดเดียวนี่นะผมมีความทุกข์นะตุลุงนะทุกข์นะก่อนรถผมยางระเบิดอยู่อู่ว่าบัดเดี๋ยวนี้ผมยืมรถเปิ้นมายืมรถอู่มานะผมขอชัดตังตุลุงสัก400ดูอันนี้มาอู่ฟังนะอันนี้ประสบความว่ามันซื้อเนื้อได้นะโอ้ตุลุงไปเอาชัดตังที่ไหนมาถึง300-400ตุลุงมาเฝ้าวัดเนี่ยเปิ้นเนอะนี่นะตุลุงไม่ชัดตังแต่จะไปหับตานที่ไหนในเฝ้าวัดได้เนอะมันก็ขึ้นอู่มอแล้วมันขึ้นไปอย่างเดียวนั่นนู่นเนาะมันก็ตึกมันตื้ออย่างเฮ้ยพอไปละเนี่ยจดอะไรระเบิดไหนก็วันร้ายถ้าฟังก็ฟังไว้เนอะตุลุงก็โดยความแต่ว่าบ้านจะว่าตุลุงจะไปรังเกียจเปิ้นนะจะว่าแต่ไปรังเกียจนะแต่เปิ้นมานะเปิ้นก็ก็อันนี้ก็เคยมีกับเฮาเนี่ยเฮาก็เคยหือแล้วอันนี้เจ้าอันนั้นเปิ้นก็บอกว่าจะไปตั้งหอตั้งอย่างนี้นี่สัมเตก็ว่าน้ำมันมดก้าสัมเตก็ย่างรถระเบิดมันมีประจำลงแล้วก็ครูบาอาจารย์จะไปฮื้อเด้อไม่ยามตายก็ลุงก็มือนะก็อีดูมึงแหละนะมันพี่อย่างนี้นะซะนะถึงไหนละปืนนี่ก็ห้ามยืมรถนี่ก็ห้ามยืมนะลุงเด้อ3 เมวะสุมาเด้ออันนี้ก็จบไปเนาะศรัทธานะทำกรรม1สัจพจน์ของชีวิตนี่3อย่างนะลุงนะอันนี้หนังสือไผเนี่ยอันนี้คติธรรมของอาจารย์นิพนธ์ด้วยเนี่ยคนโคราชคติธรรมเนี่ยของตุปีนิพนธ์วัดพระธาตุดอยสะเก็ดเขาท่าเนอะนี่นะเขาท่าคติพจน์ของชีวิตเปิดมี3อย่างในโลกเนอะ1
เมื่อว่าวัยเฮายังหนุ่มเนี่ยมีเวลาแข็งแรงแห่งดีแต่บ่มีเงินเนี่ยบ่มีเงินเดี๋ยวเฮาไปตกลูกตัวแม่แล้วแต่ไปเอาให้แม่ก็ได้ก็มันมีเงินได้แม่ก็เนี่ยสองเมื่อว่าวัยเฮาเนาะวัยเฮากลางคุณมีแหงแล้วก็มีเงินแต่บ่มีเวลานะหมอ มีเวลานะหมอไปหาแม่เดิมมีเวลาข้อที่สามเมื่อวัยเฮาชราแล้วมีตึงเงินมีตึงเวลาไปหาแม่มีเห็นแล้วอย่างนั้นสดาอย่าไปเข้าวัดยามแก่อย่าไปรักพ่อแม่อย่าเมื่อพ่อแม่นั้นเจ็บป่วยเมื่อไข้ตายไปก็ดีนี่อันนี้ก็เป็นคติธรรมเนอะชะดาญาติโยมทั้งหลายไผเดมีปอมีแม่นะมันไปเยี่ยมไปใจพองเด้อสองเทวดาเทวบุตรนี่นะอันนี้เป็นพระเจ้าคินเฮานะยามเมื่อว่าสมมติว่าเมื่อก่อนนะตุลุงการว่ามีแม่อยู่กับกันไปหาแม่ก็โมนอกโมนใจอันนี้นะเอาสตั้งไปปั้นเป็นมองก้าอันนี้แต่ก็อายุก็ยามีหันเตอนั่นนะวันเกิดที่แม่น่ะตุลุงซื้อจีหูมาน่ะจีหูไอ้แม่น่ะชื่อผัก มันมีตั้งด่านนั่นแล้วผักแล้วตู้มันจะเปื้อนเหย ชื่อไอ้ผักเขาก็พิจารณากันตู้มีตั้งด่านไหนชื่อจีหูที่เปิ้ลน่ะเป็นช่องคำกันเป็นคำกันนะที่เปิ้ลเอาใส่หูเนี่ยก็เป็นวันเกิดที่แม่นี่กะแล้วเดือนนี้มีอีแม่นี่ไปกาดฐานเลยเอี่ยนอสดาญาติโยมเด้อจะใครอยากใครกินเนี่ยอย่ามาเปิ้นเขียวติดปากได้เอาหือเปิ้นเตอะนะหือเปิ้นกินเปิ้นย้ายเนาะดูแลพ่อแม่ดีๆเทวบุตรเทวดาพระเจ้าคินเอาเด้อแล้วก็เวลาเปิ้นลงรับแล้วคันแล้วก็หมั่นต้านคุกเข่าเปิ้นพองนะเริ่มเลยไม่ต้องรอดื่มแอนลีนยิ่งเริ่มดื่มเร็วยิ่งบิ้วความแข็งแรงได้เยอะแล้วก็เอนจอยชีวิตยาวๆตอนนี้ไปตุลุงก็ขอเมตตาเวลาจะประกาศข่าวสารงานบุญกันเด้อข่าวสารงานบุญที่มีมานี่ก็วันนี้ละเน้อที่วัดป่าตานพระลูกวัดเปิ้นมรณภาพนะวัดป่าตานบันแซมเนี่ยนะตำบลมงหน่อยอำเภอป่าซางเปิ้นชื่อว่าพระทวัตทิตสุโขอายุเปิ้น62พรรษา11เนอะอันเป็นลูกศิษย์ลูกหาของตุปีลงนี่ก็เปิ้นอยู่เมืองนานบุญทุ่งพึ่งจังหวัดน่านเอาละสลายญาติโยมทั้งหลายตุลุงหล่อมแหลมไปแหลมไปเอาน้ำไปหดจะไข่เหี่ยวมันเนี่ยใบห้ามหมด เลยเอาตัวจุยเขาใส่ให้หน่อยหนึ่งเนาะปิกมาแล้วศรัทธาญาติโยมทั้งหลายอากาศมันร้อนเด้ออันใดก็หิวแห้งไปเหือนอยู่ห่มอยู่เงาเด้อศรัทธาเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันอากาศมันร้อนน้ำกัดก็เหมือนกันแต่ไปกินกำเดียวเพราะว่ามันร้อนกระทบยินเนาะเอานี่มาว่าทำกรรมหนึ่งก่อนศรัทธาญาติโยมเมื่อเราสู่จู้กันฟังไปไก่ปีใหม่กันมาแล้วพูดเรื่องการตานศรัทธาผู้ให้ของเป็นทานนี่เอาอย่างคือพ้องปินต้าน่ะเปิ่นว่าถ้าไผหือเข่าปินต้านนี่นะชื่อว่าหือกำลังนะศรัทธาญาติโยมก็แตกกันเนาะโอ้คุณเฮานี่ก็ไม่ได้กินเข่าในปวดตัวจะเป็นปิเข่าแล้วนี่ปิเข่าเคยปิ้นลงแต่ก่อนทุลุงก็เคยปิ้นนะเป็นปิเข่านะกินเข่าอยู่แล้วแต่ก็ย่ำเต้นใจนะเกี่ยวด้วยป้อมเต้นหรอโอ้เป็นดูเป็นปิเข่านี่นะเราอยากลำไปซะนะความเป็นว่าโรคหิวความหิวเป็นโรคอย่างยิ่งนะมันหิวมาเนี่ยมันขยากเนี่ยมาแล้วเนี่ยโทษตามันลายมาหรอกกึดเนี่ยก็ไปดิ้ขยาก ตรงกัดขามกับว่าเป็นขี้ข่มล้ำนะโต้งหาได้กับมาถึงบาล้ำตัวเนี่ย
ต้องนี่อยากนะเนี่ยพี่ไตแม่จังหวะนะใส่แม่นี่เท่าเต็นไปว่ากระตุนะตันน่ะเนาะเต็นก็อ้ำกินเข่านี่เอกอะแล้วก็อันมันนั้นตึกให้คอเนี่ยนี่มันปากมันนั้นปากมันมาในต้องนี่อยากนะแต่ปากมันเพิ่นว่าโอ้ขึ้นเดี๋ยวไปดิ้นดูอ่ะโอ้เฮาน่ะเคยกินตางให้แม่สักขาบนอนก็เฮากินตางให้แม่ได้เนี่ยตะกุมเป็น3 วันหมดกินข้าวลำเนาะผู้ให้ข้าวชื่อว่าให้กำลังคือกำลังเนอคูณเฮาในประวัติเข่าในตกถึงต้องปิญญาติบเนี่ยเปิ้นว่ากองทัพนั้นเดินด้วยท้องจะไปกายเข่าเนอแล้วไผดื้อผ้าห่มเครื่องนุ่งห่มไหมนะผิวพรรณวรรณะดีนะได้ชื่อว่าให้ผิวพรรณเนี่ยผิวพรรณวรรณะเปล่งปลั่งสดใสกันไปผ้าเสื้อผ้าอาภรณ์นี่นะเครื่องนุ่งห่มไหมนะเดี๋ยวนี้พอโตกันเวลายามหนาวมาเนี่ยไปละนะครูบาอาจารย์นำทีมกันไปละบริจาคผ้าห่มก้ามสังก็เอาขึ้นบุญดอยบนสมเด็จนะเฮาหนาวหมดบุญดอยซ้ำหนาวสะทาบุญดอยนี่ซ้ำหนาวเนอสะทาแล้วก็ผู้ให้ยานเป็นการให้ความสุขยานนี่ก็คือตั้งแต่รถลาค่ายนะนี่ก็เป็นยานอย่างหนึ่งนะจักรยานเนี่ยหรือว่าเป็นยานความเร็วชับเตอก็เปิดก็ถวายกายานการลดเหมือนเจ้านะไปโปรดเมตตาจูงศพรับทายทานที่ผู้กองชัยพรพิมพ์สมุทรเนี่ยต่างคุณนี่เปิดเอารถกันไปเนี่ยเฮาจะมีรถนี่เขาก็ไปโดยหลวงพ่อเนาะเปิดเอาแจกซองเนี่ยอันนี้ค่าน้ำมันก็รถเปิ่นได้ไปหับหรอทุนได้มาเปิ่นก็เอาหือเอกยืนเขาก็ว่านานน้อยนี่ยังกายเข้าไปเนี่ยอันนี้ค่าน้ำมันตรุงตรุงมาก็ไปว่าลินได้เนี่ยแล้วก็ผู้ที่ให้ยานนี่แผวเคียบเปิ่นลงเด้อเคียบเลยคือรองเท้าเนี่ยนะอันนั้นเป็นสอบตานยานกันนะสดาเนาะให้ความสุขนี่ผู้ให้ปฏิบเป็นต้านรอปฏิบนี่ก็คือจักขุแจ่มใสแจ้งนะคือตาใสเปล่งแจ้งว่ะนี่เฮียปฏิบเป็นต้านก็รวมไปถึงปุ่นต้านตีนต้านหลอดไฟผมว่ากันเนาะเนี่ยต้านหมดนะผู้ให้ของชอบใจย่อมได้ของที่ชอบใจนะผู้ให้ของเลิศย่อมได้ของเลิศผู้ให้ของที่ประเสริฐก็ย่อมได้ของที่ประเสริฐเนี่ยเป็นว่าผู้ให้อายุยืนผู้มีอายุยืนมียศมีลาภก็หมายความว่าถ้าปาภัยคือของดีนะของเลิศเป็นต้านนะของประเสริฐเป็นต้านย่อมเป็นผู้ที่มีอายุมันยืนยาวในโลกนี้มียศมีลาภมียศมีฐามีลาบสักกะละเนอหลวงปนวานะสดาญาโยมเจ้าตุลุงหันไหนเนี่ยอันนั้นก็จะเน็ตเหมือนกันนะก็ติ๊กไว้ตั้งแต่ก็ลืมนะสดาโอ้เจ้านี่ไปว่ากับนะถึงติดแต่ลืมไปผ่านไปอันนี้กันเนาะอันนี้อันนี้มันเก่าว่าเนาะเอาลืมง่ายกันเนาะคนงามลืมง่ายมันจะ เอาดำบดหนึ่งจะได้พักนะสดาญาโยมเอาคนจิบของคนไทยที่เป็นคนที่ลืมง่ายนี่มันยังลำเบอนี่1คนไทยนี่วางง่ายเขาลบผู้สูงอายุคนเฒ่าคนแก่พ่อแม่ได้กันเนาะว่าหลวงพ่อก็ไปเปิ้นตานแต่ก็ช่วงนี้เพิ่นจะมีการคารวะคนเฒ่าคนแก่ผู้สูงวัยนะอบต.เขาเปิ้นจัดเปิ้นก็จะหือของขวัญความรับคนเฒ่าวันสูงอายุวันสูงวัยในยามเนี่ยก็ปีใหม่เนี่ยนะคนไทยเนี่ยว่าง่ายเคารพผู้สูงอายุคนเฒ่าคนแก่พ่อแม่ ข้อ2เนี่ยคนไทยเนี่ยลืมง่ายทั้งแล้วเนี่ยลืมง่ายไผทำบัญญังไว้ก็ลืมง่ายทำเร็วก็
ลืมง่ายนะทำดีก็ลืมง่ายทำเร็วก็ลืมง่ายมันลืมง่ายนะศรัทธาญาติโยมอย่างข่าวหนังสือพิมพ์ก็ดีก็โอ้วันนี้ข่าวใหญ่เฮ้ยเนี่ยข่าวใหญ่ว่าในเหลิมพวกนั้นจำข่าวใหญ่ข่าวดังมาแล้วมาปกข่าวนั้นไปแล้วก็ลืมข่าวนั้นไปเปิดว่ามันก็ลืมไปชาวเตบนเราขวัญกันเนาะเราขวัญคุณนางคุณนี้นะควรที่โดนเราขวัญเนี่ยก็จะมาเตอะเจ้าบ้านไปอย่างเขาปล่อยเขาเล่าไปเด้อน้อยเขาเมื่อยกลางเขาอย่าย่างไปอันเมื่อยกลางมาย่างกูเดียวข้อที่3เด้อเบื่อไงใช่ไหมลุงคุณไทยเอาเบื่อไงนะเวลาหักกันเอาอกเอาใจกันสุดท้ายก็เบื่อไงแล้วหมออย่างนั้นเคยเอามาวาแล้วนะสถานเนาะ10ง่ายของคนไทยนะ5คนไทยในยิ้มง่ายเนอะยิ้มง่ายพอใจบ่พอใจก็ยิ้มไว้ก่อนนะสยามเมืองยิ้มได้กันเนาะการยิ้มง่าย ก็ยิ้มดีแล้วอันนาบูดนาบึงข้อที่6สรุปง่ายก็แล้วกันนะสรุปเป็นคนไทยสรุปง่ายด่วนสรุปดีบดีด่วนสรุปไปเลยนะ ข้อที่7โกงง่ายโกงง่ายนั่นแล้วเมื่อมีช่องทางก็เอาแล้วพี่น้องก็เลยโกงกันก็มีนะพิษกันท่องกันโตสเตอโกงกันเรื่องทรัพย์มรดกตกทอดบ่ลุงโตแต่ฟ้องร้องก็ขึ้นลงขึ้นศาลก็มีนะบางทียังเป็นมรดกเลยห้ามหันขาฟันบันแต้งก็มีนะเนี่ยสระส่วนแบ่งที่ไม่เป็นธรรมเนี่ยนะข้อที่8จนง่ายเนี่ยมันจนง่ายสระเนี่ยคนไทยนี่จ่ายเกินตัวจ่ายเกินความจำเป็นเนี่ยประเด็นนั้นได้เยอะอย่างอันบ่ได้ศรัทธายุคนี้สมัยนี้นะไผที่มีเงินมีคำก็ดีเก็บงำไว้อันใดดีใจอันใดดีใจก็จะไปจ่ายสตางค์เนี่ยเดี๋ยวกันหือบ่ไหลใครบ่ย่อยบ่จะได้มันมาง่ายๆเงินมันหายากหักใหม่มาอยู่ที่แข็งเนี่ยท่านมหาประโยคเก่าอาจารย์มหาธีรพันธ์บอกทุลุงดูมหาธีรพันธ์ธีรกิติปท9วัดตุนพึ่งแปลว่าตุลุงเงินคำเนี่ยมันหายากนะหักใหม่มาอยู่ที่แข็งแต่ก็น้องปุดโตหักใหม่ได้อยู่ที่แข็งข้อที่9จ่ายง่ายทำแล้วคนไทยจ่ายง่ายกินง่ายจ่ายง่ายนะแปลว่าจ่ายง่ายจ่ายดีแล้วก็ขี้ใจอ่อนบุญว่ะนี่ขี้ใจอ่อนใจบุญได้กันเนาะขี้ใจอ่อนใจบุญได้แล้วก็10สุดท้ายลงโกง่ายคนไทยเนี่ยโกเป็นคนที่ขี้โกมีนิสัยที่สอบโกนะจบซะนะเอามาขันรายการได้หลายนาทีอยู่โลซะนะจบลงไปศรัทธาญาติโยมทั้งหลายกติธรรมเล็กๆน้อยๆทั้งเปิ้นพองเฮาพองเอามาเล่าสู่จู้กันฟังสักคำเดียวตุลุงจะเอาอันนี้มาว่ากันเด้อรอชั่วโมงที่2นะชั่วโมงที่2เปิ้นว่าป่านี่เป็นต้นน้ำลำธารนี่ถ้ามีป่าเนี่ยดูบ้านแห่งเมืองแรงนี้ป่านี่มันซึมซับน้ำจ้ะมันเป็นบ่อเกิดแห่งฝนตกนะมันเป็นจะใดก็เดียวก็ถาฟังเนาะเอาละตุลุงจะยอบอย่างก่อนจะยอบอย่างให้กำหนึ่งก่อนก็เดียวข่าวจากกรมประชาสัมพันธ์กันนะลงเด้อแล้วก็ทุ่มกึ่งก็มาปะกระทำกรรมเนาะทุ่มกึ่งก็มาปะกระทำกรรมแต่เราเนี่ยทานมัน2เรื่องกันนะก็เดียวนะแล้วก็มีข้อคิดดีๆหลายอย่างอยู่ขอดชั่วโมงที่2เนาะยอบอย่างก่อนเจริญปอน
ติอิสิปตเนมิคทาเยตัตระโคภะคะวาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิทเวเมภิกขเวอันตาปาปชิเตนะนะเสวิตาพายโยจายังกาเมสุกามสุขันลิกานุโยโคหิโนคัมโมปุถุชนิโกอนาริโยอนาตสันหิโตโยจายังอาตกิลมัฏฐานุโยโคทุโคอนาริโยอนาตสันหิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจากขุกรณียานกรณีอุปสมัยอภิญญายสัมโพธายนิพพานายสัมวัตติกตมาจะสาภิกขเวมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจากขุกรณียานกรณีอุปสมัยอภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวัตติอยังเมวะอริโยอาทังกิโกมาโคไสยทิทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาภิกขเวมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจากขุกรณียานกรณีอุปสมัยอภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวัตติอิทังโคปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณะปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอาปิเยหิสัมปโยโคทุกโคปิเยหิวิปปโยโคทุกโคยามปิชังนลปฏิตามปิทุกขังสังคิเตนะปัญจุปาทานาขันธาทุกขาอิทังโคปนะภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังญายังตัณหาปุโนภวิกานันทิราคะสหคตาตาตรตาตราภินันทินิสัยยทิตังกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโคปนะภิกขเวทุกขนิโรธอริยสัจจังโยตัสสะเยวตัณหายาเสสวิราคนิโรโทจาโคปฏินิสักโคมุติอนาลโยอิทังโคปนะภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอยังเมวะอริโยอาทังคิโกมาโคไสยทิทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิ
อิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปปาทิญาณังอุทปปาทิปัญญาอุทปปาทิวิชชาอุทปปาทิอาโลโกอุทปปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปปาทิญาณังอุทปปาทิปัญญาอุทปปาทิวิชชาอุทปปาทิอาโลโกอุทปปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปปาทิญาณังอุทปปาทิปัญญาอุทปปาทิวิชชาอุทปปาทิอาโลโกอุทปปาทิอิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปปาทิญาณังอุทปปาทิปัญญาอุทปปาทิวิชชาอุทปปาทิอาโลโกอุทปปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตาพันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปปาทิญาณังอุทปปาทิปัญญาอุทปปาทิวิชชาอุทปปาทิอาโลโกอุทปปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหินันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปปาทิญาณังอุทปปาทิปัญญาอุทปปาทิวิชชาอุทปปาทิอาโลโกอุทปปาทิอิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปปาทิญาณังอุทปปาทิปัญญาอุทปปาทิวิชชาอุทปปาทิอาโลโกอุทปปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกาตาพันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปปาทิญาณังอุทปปาทิปัญญาอุทปปาทิวิชชาอุทปปาทิอาโลโกอุทปปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริสัจจังสัจฉิกตันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปปาทิญาณังอุทปปาทิปัญญาอุทปปาทิวิชชาอุทปปาทิอาโลโกอุทปปาทิอิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปปาทิญาณังอุทปปาทิปัญญาอุทปปาทิวิชชาอุทปปาทิอาโลโกอุทปปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตาพันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปปาทิญาณังอุทปปาทิปัญญาอุทปปาทิวิชชาอุทปปาทิอาโลโกอุทปปาทิตังโข
โฆปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุพเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุอุทปปาทิญาณังอุทปปาทิปัญญาอุทปปาทิวิชาอุทปปาทิอาโลโกอุทปปาทิยาวกีวันจะเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังทสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพรหมเกสสมณพรหมนิยาปชายสเทวมนุสายอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยโตจะโคเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอัฏฐาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพรหมเกสสมณพราหมณิยาปชายสเทวมนุสายอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงญาณัญจะปนเมธาสนังอุตตปาทิอกุปาเมวิมุตติอายมันติมาชาตินาทิธานิปุนาภวติอิธรรมโวจะภควาอาตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมิงจะปนวัยยากรณาสมิงพัญญมาเนอายาสมโตโกนทัญญาสวิรชังวีตมลังธรรมจากขุงอุทปปาทิยังกินจิสมุทัยธรรมสัพพันตังนิโรธธรรมันติปวาติเตจะภควตาธรรมจากเกภูมิมาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธรรมจากกังปวัติตังอาปฏิวัติยังสมณีนวาพรามณีนวาเทเวนวามาเรนวาพรามนาวาเกณจิวาโลกัสมินเออุมมานังเอวานังสัทธังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงจาตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมานรติเทวาสัทธมนุสาเวสุงนิมมานรตินังเทวานังสัทธังสุตวาปรนิมมิตวสวัตติเทวาสัทธมนุสาเวสุงปรนิมมิต
วสวัตตีนังเทวานังสัทธังสุตวะพระมกายิกาเทวาสัทธมโนสาเวสุงเอตัมภควตาภารณสิยังอิสิปตเนมิขทาเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัตติตังอาปฏิวัติยังสมเนนวาพรหมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรหมุนาวาเกณจิวาโลกัสมิอิติหะเตนะคะเนนะเตนะโมโหเตนะยาวะพระมโลกาสัตโตอาภูคาชิอายัญจักสัสหาสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอาปมาโนจะโอลาโรโอภาโสโลเกปาตุระโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโคภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกนทันโยอัญญาสิวัตโพโกนทันโยติอิติหิทังหายะสัมมโตโกนทันยาสอัญญาโกนทันโยตเววนามังอาโหสิติก็แฮปปี้ก็ช้อปปี้ส่งฟรี0 บาททั่วไทยแถมถูกชัวร์การันตีเอาจริงๆก็เปลี่ยนหลายอย่างนะมันเปลี่ยนทั้งเวลานอนเวลาตื่นเปลี่ยนวิธีคิดของเราการมีลูกมันเหมือนเราเลเวลอัพตัวเองอะแต่ลึกๆแล้วสิ่งที่มันไม่เปลี่ยนไปเลยเนี่ยน่าจะเป็นความเป็นเด็กในตัวเรานี่แหละถึงเราจะมีลูกแล้วอะแต่เรายังเป็นวัยรุ่นกันอยู่นะสุดท้ายเนี่ยพ่อก็ยังจะแบบเตะบอลไปกับเขาบ่นแม่ไปด้วยกันกับเขาเนี่ยแหละ ใช่เหรอคือเราสองคนจริงๆคุยกันแล้วค่ะว่านอกจากจะเป็นแม่เป็นพ่อเราก็อยากจะเป็นเพื่อนกับลูกโตไปกับเขาโตไปด้วยกันในบ้านหลังนี้ค่ะ เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาภารณสิยังวิหารติอิสิปตเนมิขทาเยตัตระโคภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิทเวเมภิกขเวอันตาปาปชิเตนะนะเสวิตาภายโยจายังกาเมสุกามสุขัลลิกานุโยโคหิโนคัมโมโปตุชนิโกอนาริโยอนาตสันนิโตโยจายังอาตกิลมัฏฐานุโยโคทุโคอนาริโยอนาตสันนิโตเอเตภิกขเวอุปอันเตอนุปคัมมมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจากขุกรณียานกรณีอุปสมัยอภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวัตติกตมาจะสาเพ
ภิกขเวมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมัยอภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวัตติอยังเมวะอริโยอาทังคิโกมาโคสัยยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาภิกขเวมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมัยอภิญญายสัมพุทธายนิพพานายสังวัตติอิทังโคปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณะปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอาปิเยหิสัมปโยโคทุกโคปิเยหิวิปปโยโคทุกโคยามปิชังนลปฏิตามปิทุกขังสังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาอิทังโคปนะภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังยายังตัณหาโอโนวิกานันทิราคะสหคตาตาตตราปินันทินิสัยยทิตังกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโอปนะภิกขเวทุกขนิโรธอริยสัจจังโยตัสสะเยวตัณหายาเสสวิราคนิโรธจักขุปฏินิสักขุมุติอนาลโยอิทังโคปนะภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอยังเมวะอริโยอาทังคิโกมาโคสัยยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุพเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปปาทิญาณังอุทปปาทิปัญญาอุทปปาทิวิชชาอุทปปาทิอาโลโกอุทปปาทิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเมภิกขเวปุพเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปปาทิญาณังอุทปปาทิปัญญาอุทปปาทิวิชชาอุทปปาทิอาโลโกอุทปปาทิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุพเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปปาทิญาณังอุทปปาทิปัญญาอุทปปาทิวิชชาอุทปปา
ทิอาโลโกอุทปปาทิอิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทธปาทิญาณังอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิวิชชาอุทธปาทิอาโลโกอุทธปาทิตังโคปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตาพันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทธปาทิญาณังอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิวิชชาอุทธปาทิอาโลโกอุทธปาทิตังโคปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะหีนันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทธปาทิญาณังอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิวิชชาอุทธปาทิอาโลโกอุทธปาทิอิทังทุกขนิโรธอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทธปาทิญาณังอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิวิชชาอุทธปาทิอาโลโกอุทธปาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรธอริยสัจจังสัจจิกาตาพันติเมภิกขเวปุอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทธปาทิญาณังอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิวิชชาอุทธปาทิอาโลโกอุทธปาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรธอริยสัจจังสัจจิกตันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทธปาทิญาณังอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิวิชชาอุทธปาทิอาโลโกอุทธปาทิอิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทธปาทิญาณังอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิวิชชาอุทธปาทิอาโลโกอุทธปาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตาพันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทธปาทิญาณังอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิวิชชาอุทธปาทิอาโลโกอุทธปาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรธคามิปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทธปาทิญาณังอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิวิชชาอุทธปาทิอาโลโกอุทธปาทิยาวกีวันจะเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังนสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหังภิกข
เวสเทวเกโลเกสมาระเกสพรหมเกสสมณพรหมนิยาปชายสเทวมนุสายอนุตตรังสัมมาสัมพุทธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยโตจะโคเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอัฏฐาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพรหมเกสสมณพรหมนิยาปชายสเทวมนุสายอนุตรังสัมมาสัมพุทธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงญาณัญจปนเมธาสนังอุตปาทิอากุปาเมวิมุตติอายมันติมาชาตินาทิธานิปุนาภวติอิธรรมโวจะภควาอาตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมิงจะปนวัยยากรณาสมิงปัญญมาเนอายาสมโตโกทัญญาสวิรชังวีตมลังธรรมจากขุงอุทปาทิยังกินจิสมุทัยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติปวาติเตจะภควตาธรรมจากเกปุมเทวาสัตมนุสาเวสุเอตัมภควตาภารานสิยังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธรรมจากกังปวัติตังปฏิวัติยังสมเนนวาพระมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพระมุนาเกณจิวาโลกัสมินเต เอาแล้วศรัทธาสาธุชนญาติโยมทั้งหลายเนาะตุลุงก็พักเบรกก็คือข่าวจากกรมประชาสัมพันธ์แล้วก็เจ้าหน้าที่เจ ตั้งห้วยตองซักเพิ่นก็เอาทำมาจากกับปวัตนสูตรนะสวดมนต์ธรรมจักเขาใส่ไปจบเวลาข่าวก็เข้ามาสู่แถมกล้ำนึงก็1 ทุ่มกับ30 นาทีตอนนี้ไปแถม30 นาทีก็มาอู่กันต่อไปเนาะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายวันนี้มาปุบมาปักกันพรำว่าเป็นวันเสาร์ศุกร์เอาเราเสาร์เอาหน่วย
ก็มันสีโว้ยแดมเจ้าก็เจริญปอนตอนเจ้าอรุณสวัสดิ์วันเสาร์เหมือนกันตอนนี้ก็เจริญปอนตอนค่ำแต่วันเสาร์นี่จะมี2 ภาคครั้งตุลุงนะภาคเจ้าก็มีกิจกรรมยกวัดมาบ้านแล้วก็ตอนบ่ายตอนแรงตอนค่ำไม่ก็ตอนนั้นทำเป็นธรรมะธรรมดาเขาเนี่ยกันนะเข้ารายการบางทีก็ไม่ได้เข้าเดี๋ยวนี้ไม่ได้ไปไหนก็เข้ารายการไปเป็นคุณขว่ามานำเสนอศรัทธาสิ่งละอันพันละน้อยศรัทธาได้ฟังกันไปก่อนรับก่อนนอนจบจากตุลุงก็จะไม่ลืมนะ ก็มาฟังธรรมะเพื่อชีวีในเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระมหาเสาแก้วหรือว่าพระครูรัตนโชตินะพระครูปริยัติรัตนโชตินะจะได้มาเข้ารายการตุลุงก็ติดตามฟังนะถ้าใครว่ากูตุนกูองเวลาไปไหนก็ฟังไปฟังครูบาอาจารย์เปิ้นอู่เปิ้นจ้าเปิ้นเราแล้วก็ขอชื่นชมบารมีธรรมของหลวงปู่ครูบาดอยหลวงปู่ดอยนี่เปิ้น2 ชั่วโมงนี่เปิ้นมีโตโจยนะติมนี่แหละเมตตาธรรมหลวงพ่อพระครูนิวิตศิลสังวรหลวงพ่อใหญ่เจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป่าเปิ้นในรายการเปิดว่าตุลุงวัดห้างต่ำไหมนะตุลุงอารมณ์ดี เอามาฟังเดี๋ยวลุงฟังกูเตอนะฟังกูต้นกูองค์ครูบาอาจารย์ตั้งเวียงป่าเป่ามาออกรายการเนาะก็ฟังกันไปเปิ้นฟังเฮาฟังเปิ้นเนี่ยนะศรัทธาญาติโยมศรัทธาก็ฟังกันไปตั้งเวียงป่าเป่าก็ฟังกันหนักกันหลายเนอะนะตั้งเวียงป่าเป่าก็หนักหลายที่ฟังกันเพราะว่าคืนของปอหน่อยสุวรรณเขานี่ก็ไปไกลนะไปตั้งปอบุญเย็นเด้อวิชาเถินสบายดีเนาะปอเนาะอุ้ยแล้วนะปออุ้ยโท80 ปลายได้แข็งแรงแหงดีอยู่เนอะขอเจริญปอนด้วยศรัทธาญาติโยมวันพุกนี่ก็จะเป็นวันที่12และเป็นวันติดเนาะการบุญก็มีหลายตี โดยเฉพาะที่วัดใหม่น้องหอยเพื่อจะมีการทำบุญวันกตัญญูหลวงปู่ครูบาอินโทดอกในเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูสังวรยติกิจพร้อมด้วยคณะศรัทธาวัดใหม่น้องหอยนี่โดยเมตตาธรรมอาจารย์พระครูวรธรรมนาถเจ้าคณะตำบลสันติสุขเนาะวันพุธก็จะมีงานจัดงานกันแต่ปีนี้เป็นก็ยอมให้หน่อยนะ เพราะปล่อยโลงแล้วใหม่เด้อเพิ่นว่า ปล่อยโลงแล้วใหม่ก็จัดเหาะไปเปิ้นท่านพระครูเปิ้นเกรงใจพี่น้องเจ้าบ้านหลายหลายที่เปิ้นก็เลยจัดแบบยอมหน่อยแต่ก็มีโฮงตานหลายอยู่นะโหวัดก็มีพอให้พอดีเพื่อก็ตัดออกมาแถมอีกอะเพราะว่ากินไก่ตั้งลงไปละแล้วก็มีทำลายวัดวันที่13ก็มีทำลายแล้ววัดเนาะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายวันที่13นี่ก็ไปปะกันหลายตีหลายต่างวันที่13นี่วันสังขารหลงตอนนี้ไปตุลุงจะน้อมนำเสนอเรื่องอย่างนี้ป่าไม้เป็นต้นไม้เป็นต้นน้ำลำธาร ต้นน้ำลำธารของป่าไม้นี่เป็นเชื่อใดนะศรัทธาญาติโยมก็ลองมาฟังก่อนเด้อป่าไม้เป็นต้นไม้ต้นน้ำลำธารถ้าเขาขาดป่าไม้นี่มันได้ป่าไม้นี่โทษไฟไหม้ป่านี่ฟังปรมานี่ดูนกหนูกาเนี่ยกระหลอกกระแตเนี่ยนี่โตหลุมหายใจจากจะลายเด้อโทษเป็นที่อินดูมันเป็นอีแย่เขาตายพวกเขาเนี่ยเขาหูเนาะ เนี่ยป่าไม้เป็นความเป็นมาจากใดนะมีปิ้นต้นน้ำลำธารลองฟังก่อนนะป่าไม้มีกุลป่าไม้ปิ้นตุนน้ำ
ป่าไม้ปิ้นกำแพงป่าไม้หือห่มเงาดูป่าหือยุกยานี่ป่าหือห่มเงาป่าหือยุกยามันมีชังลำเหลือสะดาอันป่าไม้มันมีนะโทก็มีหลายอย่างเปิ้นจะปิ้นเขาหำกำสังกันเนี่ยพอแล้วเปิ้นว่าป่าไม้มีกุลเกื้อหนุนโอบอุ่มปิ้นผู้ควบคุมฝนฟ้าแต่กันเนาะป่าไม้มันชุ่มฉ่ำนะมันก็ทำให้เกิดฝนตกดูการมันแห้งมันแรงนี่นะฝนมันก็บ่ตกนี่นะป่าไม้นี่มีโซนนะสะดาอันกะเปิ้นถึงปลูกป่ากันสืบชะตาป่าไม้สืบชะตาป่าไม้ก็มีนะสะดาเนาะจะไปงมงายเดี๋ยวมันจะว่างมงายหน่อยสะดาการเอาไปสืบชะตาตุลุงก็เคยไปนะป่าทาแถบตั้งกันอำเภอดอยหล่อตั้งป่งจ้อก้ามสังนี่นะเพื่อก็จะไปสืบชะตากับเราสวดมนต์เนี่ยนะสวดมนต์กันโบสถ์ป่าดูแล้วก็กันเสร็จแล้วก็ครูบาอาจารย์เอาผ่าเลิงเนี่ยเปิ้นมีเป็นผ่าเลิงเอาไปมัดไปปันถือว่ามัดมือปัญญา การมัดอย่างอี้แล้วอ่ะโอ้คุณที่เปิ้นจะมัดแดดก็เกรงใจแล้วเนาะโอ้ไม่นี่เปิ้นโบสถ์ถ้าว่าเป็นคุณไปกว่าเป็นตูเจ้าอยู่อ่ะนะเปิ้นโบสถ์เก้าไม่หลายอย่างเก้าไม่ซักไม่เต็งลังไม่หยังก็หลายอย่างไม่แงะไม่เป่าไม่ตึงผ่าเลิงเปิ้นหุ่มนี่หันเปิ้นก็ถือว่าไม่นี่เปิ้นโบสถ์เป็นตุเจ้าไอ้เนาะการผ่าเลิงนั้นละก็เป็นนานซักไป ไม่ซักก็จะเป็นนานซักไปไม่แงะก็นานแงะ เนาะมันคือใจน่ะ นานแงะนานเฮงนานตึง มันจะมีหันเนาะอันเนี้ยสะดาอย่าเปิ้นโอบอุ่มเปิ้นควบคุมฟ้าฝุ่นฟ้าเนาะการมันจุ่มจำเย็นอกเย็นใจฝุ่นมันก็จะตกอีนะแล้วก็แถมขอถึงป่าเป็นต้นน้ำก็ยังป่าด้อยนางแก้วอันนั้นสะดาเนาะเปิ้นมีตีมาตีไปตาน้ำตุ่นน้ำเกิดจากหันนะผีปันน้ำจะเป็นน้ำไปทางแม่กวงแม่ลาวเนี่ยเนาะเป็นป่าตุ่นน้ำดูนะเป็นแหล่งเฮนโหหลายอย่างนะไผ่มไข่หันไผ่มไดหันก็ไปผอยนะป่าเป็นต้นน้ำแหล่งกำเนิดฝนดึงดูดเมฆบนเป็นฝนหล่นได้เนี่ยมันเมฆมันเกิดขึ้นกับป่าไม้นะเนาะสะท้าดึงปิ้นเมฆฝนปิ้นฝ่าก่อนเนี่ยเปิ้นคุ้มฐานกันเนี่ยก็มาโตทอยเฮ้ยดอกก็เต็ดไม้ทำลายป่าเนี่ยก็กวนเตาถ่านเนี่ยกับมันไปปิ้นเมฆปิ้นฝนน่ะ ยังมาทิ้งไปอยู่นี่เนาะแล้วก็ป่าปิ้นกำแพงเนอะสะท้ากำแพงจะได้ป่าปิ้นกำแพงป่าไม้ปิ้นกำแพงก็เปิ้นต้านทานลมได้นะแล้วก็การอุทกภัยทะลักเนี่ยกันน้ำป่าก้ากันสังก็ตามฮะพอล้อตาฝั่งน้ำปิงก็เปิ้นปลูกไม้สีสุกาเนี่ยหากมันเลิกย่ะมันถึงขวากมาดอกก็ไม้ปิ้นตุ่นนี่ก็หู้ไหนแต่ว่าไม่สีสุกาไม่สังกาเนี่ยปตุหากมันเลิกย่ะมาถึงกูดไปไหนนะเนาะนั่นป่าปิ้นกำแพงต้านทานลมแห้งได้การอุทกภัยการน้ำไหลทะลักเนี่ยแล้วก็ป่าปิ้นกำแพงทำกำต้านทานลมแห้งได้การเป็นว่ากันว่าตะภัยได้นักเนี่ยว่าตะภัยก็คือลุ่มโลงลุ่มนี่มันปัดมาเนี่ยมันก็กันลุ่มไว้เหมือนกันนะแล้วก็บ่หือห่มเงาป่าหือห่มเงาแก่เฮาแถมด่านได้สุขสำราญเกินคุ้มนี่ป่าหือยุกยาเสื้อผ้านุ่งห่มนุ่งตุ่มแปลงเฮินปกห่มหัวคุณแปลงเฮินก็มาจากอะไรได้จากป่าไม้ทางนั้นเป็นยุกเป็นยานะยุกย่ำยังต่างๆนี่เปิ้นก็มาจากไม้หากสังนี่เปิ้นคู่มาดูหากไม้อันนั้นอันนี้เปิ้นหูดูมอยานะปอมอนี่เปิ้นหูดูเอามาตากแห้งตัดปิ้นก่อมแก่โลกนั้นโลกนี้ไม่ยังทำให้น้ำแดงไม่ฟางวะไม่ฟางเนี่ยมันน้ำมันแดงเนี่ยน้ำยาอีกอะเนาะอันถามว่าไพ่สงสัยวันยาสมุนไพรแก่เจ็บหลังเจ็บเอวจะได้ไปถามตุลุงเล็กหัน ไปถามตุลุงเล็กกัน
อันนี้ก็จบไปสดาญาติโยมทั้งหลายต่อไปนี่จะเอาข้าวหามไอมาสักหน่อยเนอะสดามันจะส่งเสริมนะข้าวหามไอข้าวหามเหล่ากล่อมนะข้าวหามกล่อมโอ้ส่งมาโดยปอน้อยแก้วใจงามเนอะเมืองฝางกูนะ ปอน้อยแก้วฟังอยู่เปิ้นเคยออกคืน FM เก่า 13.00 เมกะเฮิรตซ์มาละปอน้อยแก้วใจงามเปิ้นเขียนเรื่องเรื่องเหล่าเปิ้นว่าข้าวหามเหล่าย่านะเนาะตัวหนังสือก่อนหน่อยพองลุงจะกอยอ่านไปนะลุงเนอะฟังพอเนอะเป็นคติเตือนใจนะซาโลโกเกเนี่ยอันนี้เอาเป็นเล่าเนาะมันเป็นย่องมันเพิ่งซาโลโกเกโซเซซอกเซกเหล้าแดงเหล้าแบกหรือเบียร์เหล้าขาวถ้าบ่อตกต้องหน้าดูมองเหงาเป็นของมึนเมามีขายกู้บ้านมันไม่มีขายนู่นเหล่าตองนะตามน้ำตาหุ่นตั้งกันอย่าง หากบ่มีมันตึงง่อมเสียงทานยามเมื่อมีงานม่วนทึด การมีงานมันโมนสลากปล่อยหลวงม่วนงานบึดบอกว่ากินแขกแต่งงานศพงานซากงานนาคสังสรรค์ถ้าบ่มีมันตึงเหงาซอกตอก ตาเต้เนาะส้มปากขาคออยู่ไหนอยู่กันคนจอกได้ใส่เข้าไปเดือดซ้าวกันใส่เข้าไปเดือดซ้าวอ่ะ ตาวันแรงมาขอลองได้หาวสักตองซองตองกินข้าวลำดีซองตองกินข้าวลำดีบ่มักปอมากินข้าวลำเนี่ยก็อายเว้ยตาวันแรงมาขอลองได้หาวซองตองกินข้าวลำดีมีเล่าตั้งไว้ไผตึงบ่อหนีอู้กันม่วนดีบ่อหนีปิกบ้านก็มันมีตัวจอบแล้วนี่ ไปไหนมันหลังจะได้กินอยู่หันแล้วเนาะงานขึ้นบ้านใหม่ม่วนใจเสี่ยงท่านกินแล้วม่วนงานสั่นเล้านี่กินฟรีดูหันเฮินใหม่เนี่ยเปิ้นเลขนะปีใหม่เมืองปีใหม่ไทยเมืองลงเล่นน้ำสาวจุ่มเย็นถึงไส้ได้จอยมันดื่มหูห่อนหูหนาวก็ใส่ไปแล้วนะเนาะสังคมคึกคักบ่อพักเหงาหงอยขอลองได้จอยอู้กันล่องๆ ก็มันได้ใส่ไอเวิงเนาะดังโปเล่งนาลงเขาดังไม่อายตุนมือเพราะว่าไอเวิง ไอนะไอนาแง้นมันมีหมดเปิดว่าสังคมคึกคักบ่อพักหงอยเงาหงอยขอลองได้จอยอู้กันล่องนี่กงหนึ่งนงนุดกงสองบ่อข้องอู้จัดยองบุดลดบุดก่อปินไทยบุดก่อปินยองอู้กันลดว่ะกงสามเข้าไปอู้ไหนอู้ไข่จ่าพดเสียงดังบ่ออิ่งขิงหาเอาเลยเอาไปขิงหาเลย พ่องกอดพ่องดักกึกบ่ปากบ่จ๋าเล่าตกต้องมาอู้เหมือนไฟไหม้ ปึงเป็นว่าเหล่าหดต่อโตกนะพ้องมันปากนะเราดักกึกลองใส่ซองต้องปวดรู้อู้ตัวหักไม้ตัวบอมเต้นนะอีดูกงสีหน้าแดงเหมือนเปิ้นเป็นไข้อู้อย่างบ่ออายเล่าจูนี่เล่าจูละเมียนะบะวันมาคบก็ไอ้นั้นนะสักวันไอ้เล่นงาน มันเรานะมันมาเราควันมีมันนี่ลืมไปลืมใหม่ลืมเก่าลวดลืมใหม่ลืมเก่าอวดเพื่อเปิ้นหูความลับในอู้เผยมาเนี่ยมันถึงมีความลับในการเมาแล้วนะเนาะโกงห้าโกงหกยกมือไหว้สาไหว้ไปมาขอจับมือกู้ผู้ตอนนั้นนี่ไล่จับมือหมดละเมาเขาว่าเต็มได้นะไหวเพราะมาหมดเต็มนะสวัสดีครับสวัสดีครับเนี่ยฟังกรรมที่อู้โลเลบ่ชัดมันชัดแล้วลาป้าไปไหนมาเนี่ยป้าเอาหน่อยเดียว ถามเปิดมากินเหล่ามาป้ามา
เอาใส่น้อยป่ะบุกไปว่าแต่ว่าสินะบุกนั้นนี่เป็นจานนะเป็นอย่างก้าวเห็นน้อยจุปุจานกินว่ะกง7กง8นั่งไหนก็กัดปากปากหาวหัวง้มคอลงเอาแล้วตอนนี้เงาศกอ่ะปากแปลว่าปากหาวหัวง้มคอลงกง7กง8นั่งไหนก็กัดปากหาวหัวง้มคอลงกง9กงนอนผอฟากตรงไหลขึ้นไหลลงยุบเหตุบ้านยุบเหตุบ้านนะลูกเมียบางคนก็ทนเสี่ยงท่านเอาน้ำเย็นมาลูบเลาะเนี่ยผ้าห่มสลีมีไหนก็เกาะเสาะหามาเฮืออยู่ดีเนี่ยอันนี้เมเป็นดีดูเป็นโอ๊ตอยู่กันแต่พองมันนี่บางพองมันพ่องเมามาแล้วไล่ลูกเมียหนีเตะห่อเฮือนจีเดือดนันในบ้านเดือดร้อนในบ้านอันนี้การกินแล้วมาอาละวาดในบ้านนี่มันไข่ปึงเนอะอ่านว่าเล่ายาบ่ใจว่าตานบ่ได้ว่าดีถี่หายนี่เปิ้นเขียนไว้นะถ้ากินสมกวนปากม่วนบอกไว้เฮือจิบกินได้เป็นยากินเป็นยากะไซเนอะมากินข้าวลำเนี่ยนะหากกินนักล้ำมันจ้างเผื่อหมาห้าของออกมามดราคาต้อยน้อยหูน้อยหันขอลาก่อนและนายเฮยบอกเอาแล้วนี่จบจากป้อน้อยแก้วใจงามนึอำเภอฝางเนาะขอบคุณป้อน้อยแก้วนึลืมปิดเพลงกะลืมเนาะอันนี้ก็จบไปนะเรื่องเหล่าเรื่องยาเปิ้นว่าถ้าเฮากินเนี่ยก็มันก็มีโตดมีตึงกุนตึงโตดเนี่ยกุนมันจะได้กุนมันมีหันลายว่าเขากินกันเขาไปกินที่สวนบ่ลำไยปีนั้นลำไยแปลงว่ะไอ้หงมันก็จะสอลักมันมีปิ้นสวนไปหรอเขาก็อันกินเหล่ากินเล่งกันละไอ้ขี้เหล่ามันไปมันรู้มันก็นอนอยู่ที่ห้าน่ะเนี่ยก็เดินขึ้นหงว่ะมันกินแล้วมันเหมือนกันนะพองก่อมันผสมเลือดนกอย่างว่านะกะการเปลี่ยนนกกาแก่มันก็เอาฟังเราไปนอนในศาลาในวิหารนะฟังนกกาแก่มันคังอันนี้เลือดนกกาแก่น่ะการเลือดนกจอกมาได้อู่แล้วหามาปวดโอ้จอกแจ๊กเปิ้นรับไหนรับเปิ้นนอนนะไผปิ้นหนีปิ้นขาไผเอามันไปมันหูหมด3 คืนหงเด้ออันนี้นกจอกแล้วกับพวกไล่เขาจะมาลักลำไยในการได้ยินมันนั้นกินเหล้ามันดื้อนะเนาะโอ้ยนี่ไม่ไหวเว้ยแล้วได้เจ้ามันเฝ้านี่บ่ะแล้วปิ้นดีก็ไอ้ขี้เหล้าสวนไต่สวนเนิบไปมีมันหล่นต่อยมาหมดเหลือสวนไอ้ขี้เหล้าเฝ้าโตดีเด็ดๆมันจะสวนมันสักหน่อยนะเขากินเล่นกันแล้วมันละมันไปหัดมันก็โดดขึ้นหงโอ้เป็นดีแต่รู้เนี่ยมีตึงกุนตึงโดดอันสุราเมลัยภัยเสพติดนี่นะเพิ่นว่านะพาชีวิตมืดมนจนฉิบหาย1สินทรัพย์ของตนนั้นพลันวอดวาย2อัดตายด้วยทะเลาะเพราะความเมานี่3เจ็บป่วยด้วยโรคาพยาธิ4ตำหนิ4ถูกตำหนินินทาพาอับเฉา5หน้าด้านหนักหนาเวลาเมา6โง่เขลาปัญญาหดหมดสิ้นมี6อย่างว่าซะนะเนาะ6อย่างนะก็เวลาเมามามันไม้โดนเราจู่เราเจิงเราหมดเราควันเพ้อปอเพ้อแม่บุญก็มันเมามาเนี่ยขนาดโต๊ะเก่ามันมายังเราคนอื่นมันเราได้จะได้เนาะกายโต๊ะเก่าเมยยื้อนานมันใจนานนะสมัยจะตั้งเดือนมือเดือนวันจักนะบ่มถึงหลังมันเรื่องฉามันอุปนะอันนี้เรื่องเหล่าเรื่องตาเด้อศรัทธานะกินมาปอกกาไซนะอย่างปอน้อยว่านะเนาะเอาจบไปอันนี้ก็เอามาเราสู่จู้กันฟังเนี่ยก็ไปเราแรงได้เนี่ยไปเราแรงนี่นะการเอาไปออกงานกล้ามอย่างนี้ไปเราเรื่องเหล่าเรื่องยาเขากินอยู่ตั้งนอกกำแพงพุ่นก็เดียวกับระวังดอก
เอานิทานก่อนเนาะสะดาเนาะนิทานลาป่ากับสิงโตนี่ลานี่ก็คือลาโง่นะลานี่มันถึงในป่าแห่งหนึ่งเนาะป่าโดยอุดมสมบูรณ์ก็เขาก็มาตกลงกันลาป่าต้นหนึ่งกับสิงโตนะได้มาตกลงว่าพวกมันจะรวมมือกันเพื่อจะได้ทำให้พวกมันเนี่ยสามารถช่วยกันล่าสัตว์นี่โตนี่ไม่จิ้มฟันนี่เนาะเอาไปต่อรองกับเปิ้นนี่ตกลงกับราชสีห์สิงโตนี่นะเปิ้นเป็นเจ้าป่ามากันเฮาได้เฮาแบ่งกึ่งกันเอกเอาได้สัตว์มาเฮาแบ่งกึ่งกันเอกสิงโตก็ว่าจะได้ก็ไปล่าสัตว์ในดงในป่าลาไปสัตว์ในป่าในเขตป่าง่ายขึ้นมาสิงโตตกลุงเนาะตกลุงจอยจะจอยเจ้าลาเนี่ยนะโดยความแข็งแรงของมันเนี่ยเจ้าป่าด้วยส่วนว่าเจ้าลานั่นนะเจ้าลาป่าเนี่ยก็ตกลงดีจะตอบแทนเพราะว่าสิงโตมีความเร็วเพราะว่ามันฮกว้ยว่าลามันลาเยอะนะมันฮกว้ยล่านี่ก็คืออย่างม้าแขะนั่นน่ะลงเด้อล่านี่มันอย่างม้านั่นเนาะมันเป็นม้าแขะที่เปิ้นเอาอันละอ่อนที่เปิ้นโบดลูกแก้วเปิ้นนั่งอยู่บนหลังล่าน่ะเปิ้นประดับประดาอย่างดีแหละมันนั้นเปิ้นเอามาฝึกเนาะก็เวลาเปิ้นแห่กองแตกตะแรกแตกมันติ่นไปตามมันตามกองน่ะแล้วบางเกตพอนะการมันติ่นน่ะมันมีอันควานมันเนี่ยมันอันอย่างออกเขาจำที่ขี้ข่างมันก็จำได้ตินโอ้มันบังคับกันรู้นี่ ถ้ารุนซัดจ้ะแต่บางคนนี่บางโต๊ะนี่เปิ้นก็มันคลองงานเนาะก็ว่าคุบไปน่ะมันกลุ่มมันนั้นคุบเขาตั้งหน้าลุงแล้วก็เดี๋ยวลุงนอนเดี๋ยวก็เอาอันลูกแก้วขึ้นนี่มันโหนะอูถึงลาเอาถึงไหนละแล้วก็เมื่อจับเหยื่อใดแล้วมาปอสมควรปออกปอใจแล้วจับเหยื่อมาปิ้งกองแล้วจับแบ่งก็ตกบุญกันหรออาจจะแบ่งออกเป็น3 ส่วนทำแล้วโหย่านเจ้าสิงโตว่ามันต้องแบ่งออก3 ส่วนนี่ข้าจะเอาส่วนแรกอันนี้นี่ส่วนแรกนี่เจ้าสิงโตเพราะว่าข้านี่เป็นเจ้าป่านี่หุ่นนี่เป็นเจ้าป่านะและส่วนที่2ข้าก็จะเอาในฐานะที่ข้าเป็นหุ่นส่วนในการลาเนื้อกับเจ้านี่และก็ส่วนที่3นะจะเป็นส่วนของจะเป็นส่วนที่ถือว่าเป็นปีศาจร้ายสำหรับตัวเจ้าเลยทีเดียวนี่อย่างเว้นเสียแต่ว่าเจ้าจะยอมหรือว่าเจ้าจะแลนหนีก่อนที่ขาจะงาบตัวเจ้าสุดท้ายเจ้าลาโง่นั้นก็ไม่ได้ยังสักอย่างนะไปลาเนื้อเปิ้นไม่ได้สักหุ่นสักศูนย์หรอกเรื่องนี้ก็จบลงไปเปิ้นมีข้อคิดว่าผู้ที่ปิ้นใหญ่มักถือว่าความคิดของตนเองปิ้นตีถูกต้องนี่จบลงไปศรัทธาญาติโยมทั้งหลายนิทานกล่อมเนาะเรื่องลาโง่กับเจ้าป่าเนาะสมควรเวลาเห็นแล้วพอสมควรอย่างยิ่งจะได้นำรายการจากลาศรัทธาเกิดอาจารย์ท่านพระมหาเสาแก้วเพิ่นมารออยู่ท่าฟังกันต่อไปก็เสาร์หน้าปักกันใหม่ศรัทธาอยู่ดีมีสุขเหมือนกันกูคนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลัง
ร่วมอนุโมทนาบุญใหญ่กับก้าวสำคัญของการเผยแพร่ขอเชิญร่วมอนุโมทนาบุญใหญ่กับก้าวสำคัญของการเผยแพร่ธรรมะสู่ชุมชนสถานีวิทยุเครือข่ายคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาวัดบรรพตสถิตจังหวัดลำปางได้จะตั้งสถานีวิทยุคลื่น FM 106.50 เมกะเฮิรตซ์ณวัดบรรพตสถิตตำบลพระบาทอำเภอเมืองจังหวัดลำปางเพื่อเป็นกระบอกเสียงแห่งธรรมข่าวสารงานบุญและสนับสนุนกิจการคณะสงฆ์มาตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2569 บัดนี้ถึงเวลาอันเป็นมงคลขอเชิญร่วมงานทำบุญเปิดสถานีวิทยุวัดบรรพตสถิตและพิธีสามีจิกรรมสุมาคารวะสะเกล้าดำหัวครูบาอาจารย์พระนักเผยแผ่เครือข่ายคลื่นสีขาวประจำปี 2569 พบกันในวันเสาร์ที่ 25 เมษายน 2569 นี้เวลา 8 นาฬิกาประกอบพิธีสวดถอนตามโบราณประเพณี 9 นาฬิกา 30 นาทีร่วมฟังเวทีเสวนาธรรมพระสงฆ์กับการสื่อสารเล่าขานวิทยุท้องถิ่น 10 นาฬิกา 30 นาทีพิธีเจริญพระพุทธมนต์สืบชะตาเพื่อความสิริมงคล 11 นาฬิกา 29 นาทีพิธีเปิดป้ายสถานีวัดบรรพตสถิตอย่างเป็นทางการ 12 นาฬิกาอิ่มบุญอิ่มต้องกับโปรงทานอาหารเลิศรสจากญาติธรรม 13 นาฬิการ่วมพิธีสามีจิกรรมสะเกล้าดำหัวพระสงฆ์ครูบาอาจารย์พระนักเผยแผ่จำนวน 50 รูป 14 นาฬิกาพิเศษกิจกรรมจับสลากมอบของขวัญรางวัลแทนใจให้แก่ญาติโยมขอเชิญคณะศรัทธาท่านผู้ฟังร่วมเป็นเจ้าภาพปัจจัยถวายพระสงฆ์ 50 รูปรูปละ 1,500 บาทหรือตามเจตนาศรัทธาบริจาคได้ที่ธนาคารกรุงไทยสาขาลำปางชื่อบัญชีกองทุนสนับสนุนการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวัดบรรพตสถิตเลขที่บัญชี 503-3-15564-4 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร 086-586-7540 หรือ 098-005-2515 เมษายนนี้เฮามาห่วมสะเกล้าดำหัวร่วมสื่อสารประเวณีปีใหม่เมืองณวัดบรรพตสถิตลำปางคลื่น 106.50 เมกะเฮิรตซ์กินของฮ้อนใจจ้อนกลางล้างมือบ่อยๆช่วยป้องกันโรคลุท้อง อาหารที่มีกะทินมและไข่เป็นส่วนประกอบบ่ควรทำไว้ล่วงหน้าเกิน 4 ชั่วโมงเพราะเชื้อแบคทีเรียหรือไวรัสอาจปนเปื้อนอยู่กับอาหารทำให้บูดเสียได้ง่ายกินเสร็จก็เก็บใส่ตู้เย็นที่สำคัญห้ามกินอาหารสุกๆดิบๆหรือมีกลิ่นมีฟองเพราะเชื้อที่ปนเปื้อนจะแยกให้เมาหัวมีไข้เจ็บท้องและถ่ายอุจจาระออกมาเป็นน้ำบางรายอาจรุนแรงถึงขั้นติดเชื้อในกระแสเลือดส่งผลกระทบต่อระบบประสาทเกิดอาการจักเป็นลมหรือรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตโดยเฉพาะละอ่อนและผู้สูงอายุหากเกิดอาการดังกล่าวให้ดื่มน้ำเกลือแร่ทันทีกินอาหารที่ย่อยง่ายและหากรุนแรงถึงขั้น5ถ่ายออกมาเป็นมูกเลือดมีไข้ให้ฟังป้าไปหาหมอทันทีหรือโทรสอบถามได้ที่กลุ่มสื่อสารความเสี่ยงและพัฒนาพฤติกรรมสุขภาพสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่1เจียงใหม่053-140-774-6หรือสายด่วน1422อากาศก็ร้อนคนก็เผาเอาจะได้กันดีพี่น้องถ้าบอกร่วมมือกันโรคภัยไข้เจ็บก็จะถามหาเพราะสูดควันพิษเข้าสู่ร่างกายเป็นน้อยๆก็แสบหูแสบตาไอจามเจ็บคอมีน้ำมูกนักขึ้นมาแหมหน่อยก็จะเป็นหอบหืดตาแดงและเคืองตาถ้าหนักกว่านี้จะหายใจลำบากเจ็บหน้าอกโดยเฉพาะผู้ป่วยโรคหัวใจต้องฟังให้ดีเพราะอาจเกิดอาการหัวใจวายได้คนเฒ่าคนแก่ละอ่อนคนท้องผู้ป่วยโรคระบบทางเดินหายใจโรคหลอดเลือดและผู้ป่วยโรคเรื้อรังก็จะต้องดูแลตัวเก่าให้ดีหลีกเลี่ยงการอยู่นอกอาคารเมินๆไปไหนมาไหนก็ให้ใส่หน้ากากอนามัยเป็นโรคปอดต้องเตรียมยาให้พร้อมและที่สำคัญหากมีอาการปกติให้พาไปหาหมอทันทีถ้าใครรู้รายละเอียดเพิ่มเติมโทรสอบถามได้ที่กลุ่มสื่อสารความ
เสี่ยงและพัฒนาพฤติกรรมสุขภาพสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 1 เชียงใหม่ 053-140-774-6 หรือสายด่วน 1422เราต่างเกิดมาใช้กรรมจงอยู่ในศีลในธรรมคิดทำแต่กรรมที่ดีธัมโมจะวินาโสธัมโมภเวรคติธัมมาจาริธรรมส่องสว่างสู่ทางสุขสีคำจุนโลกนี้นิรันดร์ธัมโมจะวินาโสธัมโมภเวรคติธัมมาจาริ เป็นสัพพัญญูตรัสสอนความจริงว่าธรรมะย่อมชนะทุกสิ่งเป็นที่พึงพิงแก่ผู้ประพฤติชอบธรรมธัมโมจะวินาโสธัมโมภเวรคติธัมมาจาริอำนาจใดๆก็ตามย่อมถึงความพินาศถ้าขาดธรรมะประจำไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าเราต่างเกิดมาใช้กรรมจงอยู่ในศีลในธรรมคิดทำแต่กรรมที่ดีธัมโมจะวินาโสธัมโมภเวรคติธัมมาจาริธรรมส่องสว่างสู่ทางสุขสีคำจุนโลกนี้นิรันดร์ธัมโมจะวินาโสธัมโมภเวรคติธัมมาจาริ
เป็นสัพพัญญูตรัสสอนความจริงตรัสสอนความจริงว่าธรรมะย่อมชนะทุกสิ่งเป็นที่พึงพิงแก่ผู้ประพฤติชอบธรรมธัมโมจะวินาศโสธัมโมภเวรัตติธัมมาจาริอำนาจใดๆก็ตามย่อมถึงความพินาศถ้าขาดธรรมะประจำไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าเราต่างเกิดมาใช้กรรมจงอยู่ในศีลในธรรมคิดทำแต่กรรมที่ดีธัมโมจะวินาศโสธัมโมภเวรัตติธัมมาจาริธรรมส่องสว่างสู่ทางสุขสีคำจุนโลกนี้นิรันดร์ธัมโมจะวินาศโสธัมโมภเวรัตติธัมมาจาริ สร้างบุญอยู่ที่ใจพาเราไปในทุกที่ทรัพย์อื่นถึงเรามีทิ้งทันทีเมื่อเราตายทรัพย์อื่นต้องรักษากลัวเขามาลักเอาไปมีมากเป็นทุกข์ใจกลัวคนร้ายมาแย่งชิงแต่บุญไม่กลัวหายเป็นอยู่ตายก็อยู่จริงไม่มีการแย่งชิงเพราะความจริงต้องสร้างเองธัมโมจะวินาศโสธัมโมภเวรัตติธัมมาจาริพระพุทธองค์ท่านทรงตรัสรู้ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพุทธังภควันตังอภิวาเทมิข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานสวาคาโตภควตาธัมโมพระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วธัมมังนะมาสามิข้าพเจ้านมัสการพระธรรมสุปฏิปันโนภควโต
วกสังโฆพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วสังฆังนะมามิข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์นะโมตัสสะภะคะวะโตขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอะระหะโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองตรัสรู้เป็นสัพพัญญูตรัสสอนความจริงตรัสสอนความจริงว่าธรรมะย่อมขอถวายความเคารพพระมหาเถระพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการครูบาอาจารย์ตุลุงตุป่อตุปีตุนาลูกพระลูกเนนผู้มีภูมิรู้ภูมิธรรมจุตนจุองค์อันใหม่มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูนิวิตศีลสังวรเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าหลวงปู่ท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินเป็นเก้าเป็นประธานก็ขอความผาสุกในธรรมจงมีแก่บรรดาศรัทธาญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายณโอกาสบัดนี้รายการธรรมะเพื่อชีวีคือการดำเนินชีวิตที่มีธรรมะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจก็จะได้มามาพบกับบรรดาศรัทธาญาติโยมทั้งหลายทุกวันเสาร์ตั้งแต่เวลา2 ทุ่มโดยประมาณจนถึงเวลา4 ทุ่มทางสถานีวิทยุดอยหมอกเรดิโอ 103.50 เมกะเฮิรตซ์โดยทีมงานของคุณโยมดารุณีพร้อมกับสถานีวิทยุแม่ขจารโมเดิร์นเรดิโอ 94.50 เมกะเฮิรตซ์โดยคุณโยมทิติรัตน์พรหมมินทร์แล้วก็หรือว่าแม่อนงเนาะที่ได้ถวายเวลาเพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาของเวียงป่าเป้าและก็ยังมีสถานีวิทยุในเครือข่ายที่รับสัญญาณรายการธรรมะนี่ตั้งแต่ช่วง2 ทุ่มจนถึงเวลา4 ทุ่มนี่ก็เก็บจะ30 สถานีอันนี้ก็ต้องขอบคุณเนาะมาว่าจะเป็นสถานีของคณะสงฆ์เพื่อการเผยแผ่เพื่อการเผยแผ่เพื่อการศึกษาตลอดถึงสถานีวิทยุเพื่อธุรกิจของผู้ในการสถานีทุกสถานี8 จังหวัดภาคเหนือตอนบนเนาะที่ได้ถวายเวลาอันมีค่าของท่านเพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้กับบรรดาศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้ยินได้ฟังกันทั่วถึงสำหรับเสาร์วันนี้ก็ตรงกับเสาร์ที่11 เมษายนพุทธศักราช 2569 ก็ตรงกับแรม9 ค่ำเดือน 7 เหนือเดือน 5 ใต้คืนนี้รายการธรรมะเพื่อชีวีก็จะได้มานำเสนอหัวข้อธรรมะในเรื่องกำไรแห่งชีวิตเนาะกำไรแห่งชีวิตก่อนที่จะได้มานำเสนอหัวข้อธรรมะเรื่องกำไรแห่งชีวิตก็จะได้มาทบทวนความจำเกี่ยวกับเรื่องปีใหม่เมืองให้กับบรรดาศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก่อนเนาะก็บรรดาญาติโยมทั้งหลายปีใหม่ปีใหม่ก็เหลือบักกี่วันนะเนาะ
ปีเก่าก็จะหมดไปแล้วปีใหม่แก้วพญาวันก็จะมาหลอดมาถึงมาตึงกับบรรดาศรัทธาญาติโยมทั้งหลายโดยเฉพาะก็คนเมืองเฮาเนาะคนเมืองเฮาวันนี้ก็จะได้ขออนุญาตขออนุญาตพระอาจารย์สาธิตธีรปัญโยที่เปิ้นได้ถอดรหัสประเพณีปีใหม่เมืองปีใหม่เมืองเพื่อเป็นการศึกษาเรียนรู้เปิ้นเขียนว่าถอดรหัสประเพณีปีใหม่เมืองเรียบเรียงโดยพระอาจารย์สาธิตธีรปัญโยประธานมูลนิธิธีรปัญโยก็หันว่ามีประโยชน์ต่อบรรดาญาติโยมผู้ฟังทั้งหลายก็เลยขออนุญาตได้นำมาเสนอให้กับบรรดาศรัทธาญาติโยมได้ยินได้ฟังกันเนาะก็ต้องขออนุญาตเนอะก่อนที่เขาจะมาเข้าหัวข้อธรรมะเรื่องกำไรแห่งชีวิตก็จะได้มาถอดรหัสประเพณีปีใหม่เมืองว่ามีความสำคัญอย่างใดเนาะมีความเป็นมาอย่างใดอย่างน้อยเขาก็จะได้ปฏิบัติให้มันถูกต้องปฏิบัติมันถูกต้องหรือเขาได้เรียนรู้ความเป็นมาเป็นไปสักหน่อยหนึ่งเนาะหนึ่งความสำคัญของประเพณีปีใหม่เมืองนี่เป็นอย่างไรเด้อบรรดาญาติโยมทั้งหลายป่อยแม่ป่ออุ้ยไม่อุ้ยลองฟังพอเนาะประเพณีปีใหม่เมืองนี่อย่างที่เฮาฮู้กันอยู่ในปัจจุบันนี่จะมีอายุยาวนานมาสักแค่ไหนสุดที่เฮาจะฮู้ได้แต่เฮาฮู้กันแต่ว่ามันมีมานานแล้วมันมีมานานแล้วจนเป็นที่ยอมรับกันว่าเป็นประเพณีสำคัญประเพณีหนึ่งของคนเมืองหรือว่าคนล้านนาซึ่งเป็นกลุ่มชนที่อยู่ในเขต8จังหวัดภาคเหนือตอนบนอันประกอบด้วยเจียงใหม่ลำพูนลำปางแป้น่านพะเยาเจียงไฮ้แล้วก็แม่ฮ่องสอนที่นี่ความสำคัญของประเพณีปีใหม่เมืองที่มีต่อคนเมืองนั้นก็มีมากมายหลายประการซึ่งอาจจะจำแนกได้เป็นข้อเป็นข้อนั่นก็คือ 1.1 เป็นการเปลี่ยนปีเปลี่ยนปีการนับปีศักราชที่นิยมกันในหมู่คนล้านนานั่นจะมีอยู่2อย่างเนาะจะมี2อย่างนั่นก็คือพุทธศักราชและก็จุลศักราชพุทธศักราชและก็จุลศักราชนั่นเป็นการนับปีเป็นการนับปีพุทธศักราชเริ่มต้นตั้งแต่ปีที่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานแล้วก็ถือเอาปีที่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานนั่นเป็นปีพุทธศักราช1ถ้าโอ้ถึงภาษาเจ้าบ้านหลังจากที่พระพุทธเจ้าเปิ่นตายถ้าโอ้ถึงเจ้าบ้านนะก็นับเป็นปีที่1ปีที่1ก็คือพุทธศักราช1ส่วนการนับปีจุลศักราชเริ่มนับตั้งแต่เมื่อปีพ.ศ. 1182โดยพระเจ้าโพพาสอรหันต์กษัตริย์พม่ากษัตริย์พม่าความเป็นมาของจุลศักราชมีว่าสังฆราชปุตโสรหันต์เมื่อท่านศึกจากสมณเพศแล้วก็ได้ชิงราชสมบัติเป็นกษัตริย์ลำดับที่19ในราชวงศ์สมุทรฤทธิ์
ในประเทศผู้กามก็ได้บัญญัติจุลศักราชขึ้นเมื่อพุทธศักราชได้ 1182 กำหนดแรกนับแรกบัญญัติตั้งแต่วันที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว 1,181 ปีก็เริ่มจุลศักราช1จุลศักราช1ก็ตรงกับพศ 1182 อันนั้นก็หมายความว่าเมื่อพระเจ้าเสด็จดับขันไปแล้วนับเป็นปีพศ1จนถึง 1182 จุลศักราชก็เริ่มจุลศักราชเริ่มก็เริ่มขึ้นเนาะดังนั้นจุลศักราชจึงน้อยกว่าพุทธศักราชไป 1,182 ปีแล้วก็ได้เลิกใช้ในสมัยรัชกาลที่ 5โดยเปลี่ยนหน่วยนับศักราชจากจุลศักราชเป็นพุทธศักราชก็เพื่อความเป็นสากลเมื่อจุลศักราชได้ 1,250 โดยรัชกาลที่ 5ก็ได้มีประกาศฮือใจวันอย่างใหม่ว่ามีพระบรมราชโองการดำรัสเหนือเกล้าสั่งว่าโดยทรงที่พระราชดำริถึงวิธีนับวันเดือนที่ใจกันอยู่ในสยามมณฑลและก็ที่ใจในประเทศน้อยใหญ่เป็นอันมากในโลกนี้เป็นวิธีต่างกันอยู่มากก็คือกล่าวโดยย่อก็เป็นวิธีที่ใจตามจันทรคติอย่างหนึ่งแล้วก็สุริยคติอย่างหนึ่งจึงทรงมีพระราชดำริว่าวิธีนับวันเดือนปีอย่างดีที่สุดนั้นควรจะประกอบด้วยเหตุอันควร3 ประการนั่นก็คือ1คือถูกต้องใกล้ชิดกับฤดูกาล2คือมีประมาณอันเสมอบ่มากและก็บ่น้อยเกินไปกว่ากันนักแล้วก็3คือคนทั้งปวงหู้ง่ายทั่วไปดีกว่าอย่างอื่นทั้ง3 ประการนี้จึงสมควรที่จะใช้ในประชุมชนทั้งปวงก็ผลการประกาศฉบับนี้ศักราชที่เคยใช้มาก่อนทั้งมวลเป็นอันงดใช้แล้วก็ระยะแรกถึงแม้จะมีการเปลี่ยนหน่วยนับจากจุลศักราชเป็นพุทธศักราชก็เป็นการเปลี่ยนเพียงแค่ในระบบบริหารราชการแผ่นดินในเมืองหลวงเท่านั้นแต่ตามหัวเมืองที่อยู่ห่างไกลก็ยังคงใช้จุลศักราชเป็นหน่วยนับปีศักราชอยู่ก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งหัวเมืองที่เป็นประเทศสราชอย่างล้านนาประเทศดังนั้นโดยเหตุนี้จึงทำให้คนเมืองหรือว่าคนล้านนาใจจุลศักราชที่เรียกเป็นอักษรย่อว่าจศเป็นหน่วยนับปีศักราชก็โดยถือเอาวันพญาวันคือวันที่15หรือว่า16เมษายนของทุกปีเป็นวันขึ้นปีใหม่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับการนับวันเดือนปีตามปฏิทินจันทรคติและก็สุริยคติอีกทีหนึ่งและต่อมาเมื่อมีการรวมประเทศให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันบวกกับการไหลป่าของกระแสวัฒนธรรมของภาคกลางผ่านสื่อต่างๆก็ทำให้การใจจุลศักราชเป็นหน่วยนับปีศักราชพร้อมกับวิธีของคนเมืองหรือว่าคนล้านนาเลือนลางลงก็คงเหลือไว้แต่ในวงการโหราศาสตร์วงการศาสนาหรือในหมู่คนเฒ่าคนแก่เท่านั้นคนทั่วไปก็ยากที่จะสนใจหรือว่าเข้าใจในเรื่องนี้เนาะพศ 2569 ตรงกับจุลศักราช
เพราะฉะนั้นปีนี้ปีจุลศักราชจึงตรงกับจุลศักราช1388เนาะตรงกับพศ2569ตรงกับจุลศักราช1388นะ 1.2 เป็นการเตือนตนการเปลี่ยนปีก็ทำให้มีอายุเพิ่มมากขึ้นการที่อายุเพิ่มขึ้นนั่นก็จะเป็นการย้ำเตือนให้คนเมืองนั้นรู้ถึงของความเปลี่ยนแปลงของวัยโดยละออนจะรู้สึกว่าพวกเขานั่นจะโตขึ้นเป็นหนุ่มเป็นสาวขึ้นแหมละซึ่งเป็นวัยที่มีพลังงานหรือว่าเป็นวัยที่จะทำให้สิ่งต่างๆนั้นได้มากทั้งในแง่ดีและก็แง่เสียดังอันคนในวันนี้ก็ควรนำเอาพลังที่มีอยู่เอาไปใช้ในทางที่สร้างสรรค์ที่ก่อคุณหรือว่าประโยชน์ให้กับสังคมมากกว่านี่จะไปก่อทุกข์ก่อโทษให้กับสังคมพวกหนุ่มพวกสาวจะรู้สึกว่าตนเองก็จะเป็นผู้ใหญ่เพิ่มมากขึ้นนั่นก็หมายถึงการที่จะต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้นมีความอดทนมากขึ้นเป็นคนมีเหตุมีผลมากขึ้นสรุปแล้วก็คือจะต้องมีกำกึดนักขึ้นแน่ถ้าโอถึงหนุ่มถึงสาวนะส่วนคนเฒ่าคนแก่ป่ออุ้ยแม่อุ้ยก็จะรู้สึกว่าบัดเดี๋ยวนี้ตนเองเริ่มก้าวย่างเข้าสู่วัยชราเป็นวัยที่จะพ้นจากการกินการแอวการเล่นการสนุกส่วนเสเฮหาแล้วก็การมั่วสุมยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขแล้วเพราะหยังก็เพราะว่าเป็นวัยที่จะต้องเป็นที่ปึ้งหรือว่าเป็นวัยที่จะเป็นแบบอย่างในทางที่ดีคือกับคนในวัยเด็กหรือว่าวัยหนุ่มวัยสาวหรืออนุชนรุ่นหลังคนเฒ่าคนแก่ก็จะรู้สึกว่าใกล้จะถึงที่สุดของการเดินทางบนเส้นทางแห่งชีวิตแล้วดังนั้นคนในวันนี้อาจจะต้องหันหน้าเข้าหาวัดเพื่อแสวงหาความสุขความสงบในบั้นปลายชีวิตและก็เพื่อที่จะสั่งสมเสบียงคือบุญเอาไว้ในภพหน้าหรือว่าชาติหน้า 1.3 เป็นการชำระสะสางในสิ่งที่บดีความหมายของปีใหม่เมืองนะปีใหม่เมืองนั่นก็ถือว่าเป็นช่วงโอกาสที่ว่าคนเมืองหรือว่าคนล้านนาจะได้สำรวจตรวจสอบสิ่งต่างๆที่ล่วงเลยมาแล้วบอกว่าจะเป็นการกระทำความประพฤติหรือข้อปฏิบัติต่างๆทีนี้เมื่อพบข้อบกพร่องก็จะได้ตั้งจิตอธิษฐานละเว้นการกระทำที่เป็นความชั่วเหล่านั้นโดยที่คือการกระทำที่เป็นความชั่วเหล่านั้นตกไปกับไฟไหลไปกับน้ำล่องไปกับสังขารล่องไปกับปูสังขารอย่าสังขารแล้วก็จะได้ตั้งต้นทำในสิ่งที่ดีต่อไปต่อไปความหมาย 1.4 ก็เป็นการเริ่มต้นทำในสิ่งใหม่ปีใหม่เมืองนี่ก็ถือว่าเป็นช่วงโอกาสที่คนเมืองแล้วก็คนล้านนาจะตั้งจิตอธิษฐานทำในสิ่งที่ยังทำบ่สำเร็จในปีที่ผ่านมานั่นคือมันสำเร็จลุล่วงต่อไปทีนี้แรงอธิษฐานนี่ก็จะไปกระตุ้นจิตใจตีหดหูท้อถอยคือมีแรงขึ้น
ก็จะเกิดการตั้งใจใหม่ตั้งความหวังใหม่แล้วก็พยายามใหม่ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่งนะนี่ความหมายของว่าปีใหม่ 1.5 เป็นวันกตัญญูหรือว่าวันผู้สูงอายุปีใหม่เมืองนี่ก็ถือว่าเป็นช่วงโอกาสที่ว่าคนเมืองหรือว่าคนล้านนาเนี่ยจะได้แสดงความกตัญญูกตเวทีต่อบุพการีก็คือผู้ที่มีพระคุณก็โดยการทำพิธีขอขมาแล้วก็รดน้ำดำหัวบุพการีผู้เฒ่าผู้แก่หรือผู้มีพระคุณเป็นต้นความหมายความว่าปีใหม่ 1.6 ก็เป็นวันพบญาติหรือว่าวันครอบครัวปีใหม่เมืองนี่ก็เป็นช่วงโอกาสที่คนเมืองหรือว่าคนล้านนาที่ไปทำการทำงานหรืออาศัยอยู่ที่อื่นจะได้กราไปถิ่นฐานบ้านเกิดของตนเองเพื่อจะได้พบปะพูดคุยไต่ถามสารทุกข์สุขดิบหรือปรับทุกข์เพิ่มสุขให้แก่กันและกันนี่ความหมายของคำว่าปีใหม่เมืองประการที่สองกิจกรรมของคนเมืองในช่วงปีใหม่เมืองในช่วงปีใหม่เมืองเนี่ยคนเมืองก็จะมีกิจที่จะต้องทำหรือมีประเพณีที่จะต้องปฏิบัติมากมายหลายประการตามวันต่างๆในช่วงเทศกาลปีใหม่เมืองก็ซึ่งสามารถสรุปได้ว่าปีใหม่เมืองนั้นจะประกอบด้วยวันอันหยังพ่องวันอันหยังพ่องที่ปฏิบัติกันมาหรือที่เขาได้ได้ทราบกันมาก็กิจกรรมในช่วงปีใหม่เมืองก็จะมี 2.1 คือวันจังคารล่องหรือว่าวันสังขารล่องวันสังขารล่องนี่จะเป็นวันแรกของประเพณีปีใหม่เมืองส่วนใหญ่จะเริ่มตั้งแต่เที่ยงคืนของวันที่12ถึงวันที่13หรือปฏิทินปีนี้เปิ้นว่าวันที่14นี่นะเมษายนของทุกปีทั้งนี้เปิ้นว่าขึ้นอยู่กับการนับวันเดือนปีตามปฏิทินจันทรคติหรือว่าสุริยคติอีกทีหนึ่งในวันจังคารล่องในวันจังคารล่องที่ว่าเขาหันปฏิทินปีนี้ที่ว่าตรงกับวันที่14นี่นะก็เขาก็ปฏิบัติไปตามสากลตามราชการคือวันที่13นั่นนะเขาบ่ต้องไปกังวลสงสัยอะไรอย่างมีหันข้างหนึ่งจังหวัดจังไห้ก็มีเรื่องสงสัยอย่างแหละกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะภาคอดีตเจ้าคณะภาควัดพระแก้วเปิ้นก็บอกว่าคือเฮาเอาตามราชการนั่นนะบ่ต้องไปเปลี่ยนแปลงนี่นะเพราะมันก็จะมีปัญหากันนี่เนาะเปิ้นว่านะจะมีปัญหากันคือเอาวันที่13เป็นวันจังคารล่องตามปกตินั่นนะถึงแม้ว่าปีนี้จะมีเดือนหยังกี่ครั้งกี่หนนี่นะก็คือเอาปฏิบัติตามนี่ค่อยอันก็เอาก็เข้าใจตามนี่เอาเนาะ ทีนี้ในวันจังคารล่องนี่เปิ้นจะยะอันหยังยะอันหยังคนเมืองนั่นเปิ้นจะตื่นกันเจ้าเป็นพิเศษในวันนี้นะแม่บ้านก็จะปากันนึ่งข้าวเป่าไฟทำกับข้าวป่าอาหารส่วนป่อบ้านกับลูกๆจะช่วยกันทำความสะอาดบ้านบางที่บางแห่งก็มีการจุดประทัดหรือว่าจิสโปก
ไล่จังขานไล่ปูจังขานย่าจังขานคติธรรมที่แฝงในกิจกรรมการไล่สังขารก็คือการประกาศหรือว่าบอกให้คนทั้งหลายทราบว่าบัดนี้สังขารได้ร่วงโรยหรือล่องไปสู่จุดสิ้นสุดคือความตายอีกครั้งหนึ่งแล้วละเนอนั่นก็หมายความว่าเฮาได้แก่ลงไปอีกปีหนึ่งละเนอดังนั้นสาระสำคัญของการจุดประทัดหรือว่าจิสโปกไล่จังขานนั่นก็คือการมีสติหรือไม่ประมาทนั่นเองว่าเฮาแก่เข้าไปแห่งปีลงโรยไปแห่งปีละญาติยังขอให้มีสติอย่าประมาทละสาเด้อเนี่ยอันนี้วันที่13เนาะวันต่อไปก็คือวันเน่าวันเน่าเป็นวันที่2ของประเพณีปีใหม่เมืองส่วนใหญ่จะเริ่มในวันที่14วันเน่านะหรือ15เมษายนทุกปีทั้งนี้นะขึ้นอยู่กับการนับวันเดือนปีตามปฏิทินจันทรคติและสุริยคติอีกทีหนึ่งแต่เฮาก็ปฏิบัติตามนั่นเนาะวันที่14ก็คือวันเน่าท่านผู้ฮู้เปิ้นบอกว่าที่จริงแล้ววันนี้น่าจะเรียกวันเหนา วันเหนาซึ่งหมายถึงวันที่พระอาทิตย์เหนาอยู่ระหว่างเหนาอยู่ระหว่างราศีมิถุนกับราศีเมษก็คือออกจากราศีมิถุนแล้วแต่ยังเข้าไปบ่ถึงราศีเมษเตี้ยในวันเนาซึ่งเป็นวันที่2ของประเพณีปีใหม่เมืองนั่นแหละคนเมืองเปิ้นจะงดเว้นวันนี้นะจะงดเว้นการด่าทอหรือการใจถ้อยคำที่หยาบคายต่อกันแล้วก็วันนี้จะเป็นวันที่คนเมืองหรือว่าคนล้านนาเนี่ยเปิ้นจะช่วยกันขนทรายเข้าวัดตามคติความเชื่ออย่างใดอย่างหนึ่งใน2อย่างนั่นก็คือ1เพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาเพราะว่าพระสงฆ์พระสงฆ์นั่นเปิ้นสามารถจะนำเอาทรายที่พี่น้องชาวบ้านปากันคนเข้ามาในวันเนาก็คือวันที่14หรือ15เมษายนเอาไปใช้ในการก่อสร้างหรือบูรณะปฏิสังขรณ์ศาสนวัตถุต่างๆได้เนาะอันนี้ประการที่2เพื่อเป็นการชำระหนี้สงฆ์เนี่ยที่คนทรายเขาวัดนี่นะเพื่อเป็นการชำระหนี้สงฆ์เพราะว่าคณะที่เฮาเดินเข้าออกวัดเดินออกวัดเปิ้นว่าทรายที่อยู่ในบริเวณวัดจะติดรองเท้าของเฮาออกไปโดยนั้นก็เท่ากับว่าเฮานั่นได้เอาทรายออกจากวัดไปโดยที่บ่ฮู้สึกตัวดังนั้นเพื่อบ่ให้เป็นบาปเป็นกรรมบรรพบุรุษของคนเมืองจึงได้จัดให้มีกิจกรรมขนทรายเข้าวัดขึ้นแล้วถ้าเฮามองในลึกเข้าไปยิ่งกว่านั้นก็จะเห็นว่าคนเมืองในสมัยโบราณพยายามที่จะสอนให้อนุชนคนรุ่นหลังให้มีคุณธรรมก็คือสอนให้มีความซื่อสัตย์สุจริตบ่ให้มีทุจริตคดโกงนั่นเองนะประการต่อไปวันที่3วันพญาวันเป็นวันที่3ของประเพณีปีใหม่เมืองส่วนใหญ่จะเริ่มคือวันที่15หรือวันที่16เมษายนของทุกปีทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับการนับวันเดือนปีตามปฏิทินจันทรคติและสุริยคติอีกทีหนึ่ง
แล้วก็เป็นวันที่มีกิจกรรมฮือกระทำหลากหลายกิจกรรมด้วยกันวันนี้นะวันฉัพพญาวันนั่นก็คือตอนเจ้าตอนสายไหว้พระรับศีลฟังธรรมตักบาตรแล้วก็เจริญสมาธิภาวนา2ตอนบ่ายก็จะมีการส่งน้ำพระพุทธรูปพระสงฆ์สามเณรนำหัวคนเฒ่าคนแก่ตอนเย็นก็จะมีการแห่ไม้กั้มสีมหาโพธิ์แล้วก็เนื่องด้วยเป็นวันขึ้นปีใหม่เปลี่ยนจากจุลศักราชใหม่และเป็นวันที่มีกิจกรรมฮือกระทำหลากหลายกิจกรรมจึงทำให้วันนี้เป็นวันที่เป็นพัญญาก็คือเป็นวันที่วันใหญ่กว่าวันทั้งหลายวันนี้4วันปากปีวันปากปีนี่เป็นวันที่4ของประเพณีปีใหม่เมืองกิจกรรมที่จะกระทำกันในวันนี้ก็คือการทำบุญหมู่บ้านส่งเคราะห์บ้านโดยการนิมนต์พระสงฆ์มาเจริญพระพุทธมนต์มาเทศน์ธรรมที่ศาลาป่อบ้านศาลากลางหมู่บ้านก็ดีเพื่อเป็นสิริมงคลแล้วก็โดยการที่จะต้องร่วมแรงร่วมใจกันจัดงานทำบุญหมู่บ้านก็จึงทำให้คนในหมู่บ้านนั้นมีความสมัครสมานสามัคคีกันหรือร่วมแรงร่วมใจกันดังนั้นจึงถือได้ว่าเป็นวันปากปีเป็นวันสามัคคีของคนในหมู่บ้านฉะนั้นการทอดรหัสประเพณีปีใหม่เมืองนี้ที่พระอาจารย์สาธิตเปิ้นได้เขียนขึ้นก็มีวัตถุประสงค์เพื่อจะเชื่อมโยงประเพณีพิธีกรรมและก็ความเชื่อต่างๆในช่วงเทศกาลประเพณีปีใหม่เมืองมาเป็นสื่อในการถ่ายทอดหลักธรรมหรือว่าหลักการของพระพุทธศาสนามาสู่การปฏิบัติในเทศกาลประเพณีปีใหม่เมืองเพื่อให้เกิดความเจริญงอกงามทางศีลธรรมตามหลักของพุทธศาสนาขึ้นในหมู่พระพุทธศาสนิกชนในล้านนาดังนั้นการตีความต่างๆของการทอดรหัสประเพณีปีใหม่เมืองนี้จึงมีพุทธธรรมเป็นฐานบ่ได้มีหรือตีความให้เข้ากับความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ผีหรือไสยศาสตร์ตลอดจนถึงโหราศาสตร์แต่อย่างใดส่วนประเด็นที่ว่าเป็นข้อถกเถียงกันอยู่ที่ว่าประเพณีปีใหม่เมืองก็คือวันไหนกันแน่ระหว่างวันที่13สังขารล่องหรือ14วันเนาหรือวันเนา15วันพญาวันกับวันที่14วันจังขารล่องวันที่15วันเนาหรือวันเนา16วันพญาวันก็ข้อนี้ผู้เขียนเปิ้นบ่ฮื้อความสำคัญเต่าใดนักเพราะวิธีนับวันเดือนปีมันต่างกันก็บ่แปลกที่ว่าจะมีวันเดือนปีที่ต่างกันเพราะว่าบางก็นับตามการเคลื่อนหรือโคจรของพระจันทร์ที่เรียกว่าจันทรคติบางก็นับตามการเคลื่อนหรือโคจรของพระอาทิตย์ที่เรียกว่าสุริยคติแล้วก็แน่นอนว่าสูตรนับวันเดือนปีก็ย่อมมีมากกว่านี้ดังนั้นย่อมจะมีสูตรการนับวันเดือนปีตามประเพณีปีใหม่เมืองแตกต่างกันหรือว่ามากไปกว่านี่แน่นอนทำไมวันพญาวันซึ่งเป็นวันสำคัญของประเพณีปีใหม่เมืองคือเป็นวันเปลี่ยนปีจุลศักราชถึงเคลื่อนหรือเปลี่ยนจากวันที่15เป็นวันที่16เหตุที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าดวงอาทิตย์ย้ายจากราศีมีนเข้าสู่
ราศีเมษตั้งแต่วันที่14เมษายน2556ทำให้ปีใหม่เมืองของล้านนาเนี่ยเลื่อนหรือว่าเปลี่ยนไปจากเดิมโดยวันแรกที่เรียกว่าวันจังขานล่องก็คือวันที่13วันที่2วันเน่าหรือวันเนาคือวันที่14แล้วก็วันที่3คือวันพญาวันหรือว่าวันทะเริงศกคือวันที่15เปลี่ยนหรือเคลื่อนมาเป็นวันที่14 15 16แล้วก็จะเป็นเช่นนี้ไปเองจนถึงปีพศ2585หรืออีก16ปีนับปีใหม่เมืองถึงจะกลับมาเป็นวันที่13 14 15อีกครั้งหนึ่งตามสูตรการนับวันเดือนปีแบบล้านนาสูตรหนึ่งแต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความพร้อมความสะดวกของชุมชนหมู่บ้านหรือว่าพื้นที่นั้นๆนี่นะอันนี้เปิดกันนับกันไปกันอย่างอีเนาะถ้าเขาจะเอาตามจันทรคติสุริยคติเนี่ยมันก็จะมีการนับวันเดือนปีใหม่เปลี่ยนไปอย่างวัน13เป็นวันสังขารล่องนี่เนาะถ้าเขานับตามวันเดือนปีจันทรคติสุริยคติก็ดีนะอย่างที่ว่าปีนี่มีเดือน82โหนนี่เนาะก็จะเอาหรือว่าเปิ้นนับวันเดือนปีเศษเอามารวมกันอย่างอันอย่างอี้นะเป็นวันที่14ด้วยวันสังขารล่องนี่นะพอจะอันเขาก็เอาถือเอาเหมือนเดียวกันดีกว่าเนาะคือวันที่13 14 15 16วันที่13วันสังขารล่องวันที่14วันเนาวันหรือว่ามันเน่าวันที่15วันพญาวันที่16ก็เป็นวันปากปีเนี่ยก็เป็นอันว่าพระอาจารย์สาธิตเปิ้นได้ถอดรหัสได้เขียนมาว่าประเพณีปีใหม่เมืองมันจะมีความเป็นไปเป็นมาอย่างอีฉะนั้นก็ฝากไว้กับบรรดาศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนาะเอาไว้เป็นข้อคิดพิจารณาความจริงเขาก็ได้ยินได้ฟังครูบาอาจารย์เปิ้นเปิ้นจามาหลายตนหลายองค์ละเพื่อเป็นการทบทวนความจำอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะเป็นการทอรหัสขึ้นมาเพื่อเป็นการศึกษาเฮียนโฮเอาละในต่อไปนี่เขาก็จะมาเข้าในเรื่องของธรรมะเพื่อชีวีคือการดำเนินชีวิตที่มีธรรมะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจซึ่งคืนนี้จะได้มานำเสนอเกี่ยวกับกำไรของชีวิตปีเก่าก็จะพ้นไปแล้วปีใหม่แก้วพญาวันก็จะมาลอดมาถึงบรรดาญาติโยมทั้งหลายปีที่ผ่านมานั่นเฮาได้กำไรหรือว่าขาดทุนกำไรของชีวิตนี่นะเฮาได้กำไรหรือว่าขาดทุนคืนนี้ก็จะได้มาทบทวนชีวิตที่ผ่านไปชีวิตที่ผ่านไปเฮาได้กำไรหรือว่าขาดทุนเฮาได้กำไรหรือว่าขาดทุนคำว่ากำไรของชีวิตหมายถึงความสุขทางใจคุณค่าที่ได้รับเกินความคาดหมายหรือการได้ทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมโดยบ่ได้เน้นเรื่องเงินทองแต่เป็นความสุขที่บังเอิญได้รับหรือเกิดจากการใช้ชีวิตอย่างมีสติและก็พอเพียงนั่นคือการมีสุขภาพแข็งแรงการตื่นขึ้นมาหันวิถีชีวิตผู้อื่นหรือการทำบุญกุศลเช่นทางโลกความสุขทั่วไปกับการได้เดินทางท่องเที่ยวการได้กินอาหารอร่อยการตื่นเจ้ามาแล้วก็เจออากาศบริสุทธิ์อันนี้ก็ถือว่าได้กำไรต่อชีวิตส่วนทางธรรมนั่นความดี
การมีโอกาสสร้างบุญสร้างกุศลเนาะการเฮามีโอกาสได้สร้างบุญสร้างกุศลการมีปัญญาการได้ช่วยเหลือผู้อื่นโดยบ่หวังสิ่งตอบแทนแน่สำหรับปรัชญาการดำเนินชีวิตการเสียสละหรือขาดทุนคือกำไรตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9สรุปคือการได้รับประสบการณ์ที่ดีๆหรือความสุขที่ทำให้รู้สึกว่าชีวิตนี้หรือว่าเขาเกิดมาในชีวิตนี้คุ้มค่าแล้วก็มีความสุขยิ่งขึ้นนี่คือกำไรของชีวิตที่นี่กำไรของชีวิตตามที่จะได้มานำเสนอเป็นข้อคิดว่าชีวิตที่ผ่านไปเฮาได้กำไรขาดทุนอันอย่างพ่องเฮาได้กำไรขาดทุนอันอย่างพ่องกำไรชีวิตนี่นะถ้านั่งหลายมีข้อเปรียบเทียบเปิ้นว่าชีวิตของเฮานั่นก็เหมือนกับการค้าขายนะชีวิตของเฮานั่นมันเหมือนกับการค้าขายการค้าขายจะต้องมีคำว่าลงทุนนะการค้าขายนั่นก็จะต้องมีการลงทุนนั่นหมายความว่าการค้าขายนั่นจะเริ่มต้นจากศูนย์คือบ่มีอันอย่างสักอย่างนะเช่นเฮาจะขายก๋วยเตี๋ยวจะขายก๋วยเตี๋ยวเริ่มต้นเฮาบ่มีอุปกรณ์บ่มีอุปกรณ์วัตถุดิบที่จะมาค้าขายแต่เฮาจะต้องมีทุนประการแรกจะต้องมีทุนนะจะกล้าขายก๋วยเตี๋ยวเฮามีหม้อไหถลายปากกอนี่นะมีทุนที่จะเอามาประกอบอุปกรณ์อย่างต่างๆที่จะทำก๋วยเตี๋ยวเฮามีสถานที่ก่อสถานที่กว้างหมอกใดเฮามีร้านก่อมีฟาร์มก่อที่จะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวนี่นะเฮามีหม้อก่อหม้อต้มก๋วยเตี๋ยวนี่เนาะเฮามีวัตถุดิบอันอย่างพ่องมีถ้วยก่อมีจ้อนก่อมีตะเกียบก่อนี่นะมีทุนมีแรงอันอย่างพ่องแล้วประการต่อไปเฮามีประสบการณ์ก่อแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือเฮามีสูตรทำก๋วยเตี๋ยวก่อมีสูตรทำก๋วยเตี๋ยวก่อเพราะฉะนั้นการเริ่มต้นที่จะทำก๋วยเตี๋ยวนี่นะ เนาะจะต้องมีพร้อมทุกอย่างแม้แต่สถานที่อยู่ใกล้ไก่ชุมชนก่อใกล้แค่ไหนไกลแค่ไหนจากชุมชนเมื่อเขาจะเปิดขายนั่นคนที่เปิ้นจะมากินนั่นเปิ้นมาได้ก่อไก่จากชุมชนเต่าใดนี่นะแล้วก็การโอ้การจาก็เป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นการค้าขายเนี่ยมันก็เริ่มต้นจากศูนย์คือบ่มีอันหยังบ่มีอันหยังจากนั้นเฮาก็ดำเนินกิจการไปตามแผนงานที่เฮาวางไว้อย่างที่ว่าแต่กี้น่ะจะต้องวางแผนก่อนนะบ่ใช่ว่าจู่ๆจะยะนะเนาะต้องมีวางแผนทุกสิ่งทุกอย่างการค้าขายถ้าขายดีก็มีกำไรถ้าขายบ่ดีก็คือขาดทุนเนี่ยอันนี้ข้อเปรียบเทียบสำหรับการค้าขายเนาะการค้าขายทีนี้ชีวิตของเฮามันก็เหมือนกันก็เหมือนกันบอกว่าเจ้าท่านสูเองมึงทุกคนเนาะเริ่มต้นจากศูนย์ก็นั่นหมายความว่าเกิดมาตัวเปล่าไม่มีอะไรดังบทกลอนที่ว่า
เจ้าเกิดมามีอะไรมาด้วยเจ้า เจ้าจะเอาแต่สุขสนุกฉะไหนเมื่อเจ้ามามือเปล่าเจ้าจะเอาอะไร เจ้าก็ไปมือเปล่าเหมือนเจ้ามาเฮาท่านทั้งหลายเกิดมาแล้วเกิดมาแล้วเริ่มตั้งแต่วันแรกของการเกิดเฮาเกิดวันแรกเนี่ยท่านทั้งหลายเฮามีต้นทุนอะไรอย่างพ่องเนาะเฮามีต้นทุนอะไรอย่างพ่องที่เกิดมาเฮามีสตังค์ติดตัวมาต้วยก่อตอนที่เฮาเกิดเฮามีทองติดตัวมาต้วยก่อตอนที่เฮาเกิดเฮามีเสื้อมีผ้ามาต้วยก่อเมื่อเฮาเกิดนะเฮามีอันอย่างพ่องติดเนื้อติดตัวมาลองคิดพระท่านทั้งหลายเฮาเกิดมาเนี่ยเฮามีอันอย่างติดตัวมาสักอย่างที่จะเป็นต้นทุนเนี่ยนะเนาะจะมีชีวิตอยู่ได้หรือบ่ได้เฮาเกิดมาครั้งแรกก็ช่วยตัวเองอย่างบ่ได้สักอย่างเนาะช่วยตัวเองอย่างบ่ได้สักอย่างเกิดมาปุ๊บเกิดมาปุ๊บบัดเดี๋ยวนี้แค้นแน่เนาะเกิดกับหมอกับพยาบาลเนาะเกิดหงยาบ่ก็ยังแค้นน้อยอยู่เนาะพอเกิดมาปุ๊บก็อยู่ที่พยาบาลเปิ้นจะจัดการอย่างใดแต่ถ้าเกิดกับหมอตำแยแต่ก่อนเนี่ยเนาะเกิดกับหมอขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์นอนไม่ลงไฟพะวงถึงเธอนานแล้วไม่ได้เจอโอ้เธอที่อยู่ห่างไกลอยากไปหาแต่ภาระยังมากมายแล้วเธอเล่าห่วงกันไหมยอดดวงใจพี่ชายคนนี้หลับตานอนครั้งใดไก่มันคันทักทายจนฟ้าสางรำไรคมตาไม่ได้สักทีอยากโทรหาแต่ว่าสัญญาณไม่มียิ่งนานยิ่งห่วงคนดีแต่ว่าหน้าที่พี่มันยิ่งใหญ่ส่งไปได้เพียงสัญญาณความรักส่งไปด้วยความแรงมากที่รักจะรับได้ไหม 4G 5G ก็ยังสู้พี่ไม่ไหวส่งมาจากสุดขั้วหัวใจส่งไปให้เธอคนเดียวหลับตานอนไม่ลงไฟพะวงเสียจังยังรักเธอไม่จางพี่ยังรักมันกลมเกลียวหากว่าน้องเปิดใจรับรู้แน่เชียวสัญญาณรักจะแน่นเหนียวส่งตรงคนเดียวไม่ลมไม่ขาดสัญญาณความรักส่งไปด้วยความแรงมากที่รักจะรับได้ไหม 4G
5G ก็ยังสู้พี่ไม่ไหวส่งมาจากสุดขั้วหัวใจส่งไปให้เธอคนเดียวหลับตานอนไม่ลงไฟพะวงเสียจังยังรักเธอไม่จางพี่ยังรักมันกลมเกลียวหากว่าน้องเปิดใจรับรู้แน่เชียวสัญญาณรักจะแน่นเหนียวส่งตรงคนเดียวไม่ลมไม่ขาด10 นิ้วขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระอรหันต์พระสาวกทุกรูปแล้วก็10 นิ้วถวายความเคารพครูบาอาจารย์พระมหาเถรานุเถระผู้มีคุณูปการต่อพุทธศาสนาทุกรูปถวายความเคารพอย่างสูงถ้ามีหลวงพ่อพระครูโคสิทธิ์ปริยัติยาภรณ์หลวงพ่อพระครูปริยัติยานุศาสตร์หลวงพ่อพระครูสมุวิศวัตรวรกิจโจหลวงพ่อเจ้าวาดวัดหัวหินหลวงพ่อผู้อำนวยการสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม ที่เมตตาธรรมอย่างสูงไว้ของรบอาจารย์สำเนียงเอาละครับผมครับผมนมัสการครับครับผมเจริญพรนะพิสมัยเจริญพรพ่ออาจารย์เจ็ดศรีพ่ออาจารย์ดอกเตอร์นมัสการครับลุงหน่วยตัวนึงฮันุฟังหางบ้านทุกท่านขอเจริญพรโคตรน้ำกันแหงปะแป้งหน้าตาใบใจเจ้าเหนือล้านนาเนอขอกราบนอบน้อมอย่างคุณพระศรีธารัยรัตนผ่านแพ้วพระเจ้าเจ้าต่างๆประการไม่มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อันเป็นสรณะที่เปิ่งของหมู่เฮาต่างหลายขอกราบไหว้สาบุญญาปารมีธรรมท่านอาจารย์ท่านพระครูสมุวิสุวัตรวรกิจโจผู้อำนวยการสถานีวิทยุคลื่นพระพุทธศาสนาการศึกษาและวัฒนธรรมคลื่น 104.50 ท่านเจ้าวาดวัดฝ่ายหินพร้อมไปด้วย พระสงฆ์องค์เนนทุกรูปทุกองค์ด้วยความเคารพอย่างสูงสุดยิ่งครับผมขอกราบนมัสการท่านอาจารย์ท่านพระครูใบดีกาสมัครญาณสีโลด้วยความเคารพครับผมครับผมสวัสดีโยมพี่พิสมัยผู้ดำเนินรายการแล้วก็สวัสดีลุงหนุ่ยเนอร์แล้วก็สวัสดีพ่อนานเจสีกับนมัสการครับแล้วก็เจริญปอนคณะสัตยาติโยมรายการธรรมะคลายเครียดประจำวันเสาร์นะวันนี้เป็นวันเสาร์ที่11 เมษายนพุทธศักราช 2569 เดือน7เหนือเดือน5ใต้แห่มันนี่เก่าครับคร่ำว่าเป็นวันเสาร์ก็ปักกี่วันนั้นปีใหม่สงกรานต์หรือว่าปีใหม่พื้นเมืองเขาก็จะมาแล้วนะประเดี๋ยวนี้ก็บางที่บางแห่งก็เล่นน้ำกันแต่มันจะม่วนเหมือนสมัย40-50 ปีก่อนมันก็คงบ่ม่วนไปละข้อประเดี๋ยวนี้มันก็เปลี่ยนไปหลายๆอย่างเนาะอันนี้เขาก็ก่อยมาอู้มาจากันว่าลุนเนาะก็ในขณะที่ลุงหนุ่ยยังมาเตือก็เจิญพ่อแหนเลยเนอก็เพิ่งบอกว่าสร้างประเดชขาดทุนสร้างพระคุณกำไร ผู้ดีมีแต่ได้ผู้หายมีแต่เสียการฮื้อเป็นยารักตนีนักเป็นยาจังแย่งกันดีหมดค่าทุกคนแต่แข่งกันดีได้ดีทุกคนกับกปกราบไหว้สาเมตตาปรมีธรรมในท่านพระครูสมุวิสุวัตรวรกิจโจนะครับก็
าวาสวัดป่ายหิน แล้วก็ผู้อำนวยการสถานีวิทยุคลื่น104.50 เมกะเฮิรตซ์แล้วก็ขอกราบไหว้สานะครับท่านพระอุบาสิกาสมัครยานะตีโลผู้ช่วยเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เลขานุการเจ้าคณะตำบลสุเทพเขตหนึ่งผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดป่ายหินนะครับเชิญพรพ่ออาจารย์กับไหว้สาอาจารย์สามเณรเอารักปัญโยนันท์นะครับสวัสดีลุงป้อนแฮนแล้วก็ส่งกำลังใจนะครับคือกับพี่พิสมัยสุริโยดรหัวหน้ารายการธรรมะคลายเครียดนะครับอาจจะรับเปิดวิทยุฟังอยู่จังหวัดหรือว่ารับไปแล้วกับผู้เนื้อก็ขอคือปันหอมปันหายมีสุขภาพปรมัยแข็งแรงปิ๊กมาเหมือนเก่าเนอะนะครับแล้วก็สวัสดีครับลุงนุ้ยนะครับสว่างเมฆแล้วก็ขอสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องศรัทธาสาธุชนญาติธรรมผู้ติดตามรับฟังรายการตั้งสถานีคลื่น104.50 เมกะเฮิรตซ์แห่งนี้ทุกคนทุกท่านเนอะทั้งที่โทรมาร่วมรายการและทั้งที่ไม่ได้โทรมาแต่ฟังมาได้นะครับทุกท่านต่อไปก็คือท่านอาจารย์สมัครได้ดำเนินรายการต่อไปเลยเนอะเอาพ่ออาจารย์ขอเพลงจะเปิดเพลงสงกรานต์หลานนะบ้านนายเนาะอาจารย์นี้แล้วเนาะครับสงกรานต์บ้านนาของรุ่งเพชรแกรมสิงห์เนอะจะไปเปิดของอะไรวะทุกสามวันสว่างนั่นไม่ใช่เนาะแล้วก็มันเสียงมาคล้ายกับเราเป็นลูกศิษย์พวกเราสุขสามวันสว่างเราเอาต้นฉบับเลยเนาะต้นฉบับเอาเกี่ยวกับเพลงมันใกล้ปีใหม่เนาะท่านมาก็อาจจะเป็นของลุงถ้าพี่น้องเอาจะขอมาก็ขอเป็นของลุงนิทัศน์ละอองศรีหรือว่ามาจากของส่วนกลางเนาะดนตรีของคณะดนตรีของใครก็สุนทราภรณ์ก็ได้อย่างก็ได้เนาะที่มันใกล้ๆแบบนี้เขาถือว่าเข้าเขตตีใหม่เมืองแล้วนะบางที่บางแต่นี้โหดน้ำก่อนไม่แห้งละคนที่ขยันบักการกับคนที่เล่นน้ำก็คือตำรวจตั้งด่านจะตีละเจ้าวันนี้ขอฟังเพลงมอนซ่อนผ้านะครับผมลุงเพชรแหลมสิงห์มอนซ่อนผ้าเนาะเด็กเนาะมอนซ่อนผ้าของลุงเพชรเหมือนกันเนาะครับสมัยก่อนมีความหลังกันมอนซ่อนผ้าอย่างนั้นเนาะสมัยก่อนเลยเล่นอยู่นะสวัสดีถึงต้องวิสุหมายยุติโยตอนนั่นได้ฮะกำลังใจหายเดียวเด้อใหญ่วงการหายวยเด้อปีเด้อภาษาอาจารย์สมัยนรักครับผมสวัสดีเอกเนอสวัสดีลุงหนุ่ยสว่างเมฆและสวัสดีพี่นางอีสมเจ็ดสีเตปินครับสวัสดีครับเอกครับแล้วประเดี๋ยวพ่อกิจกรรมเนาะวันพัดเนาะครับวันพัดมาติดงานส่งเวลาก็จะไปจัดกิจกรรมแค่ที่ก่อนนะครับผมสวัสดีครับมอนซ่อนผ้าเนี่ยมอนซ่อนผ้ามันก็เป็นเพลงต่อเนื่องกันเนาะมา053มาเกี่ยวกับปีใหม่เมืองเอาไว้เนาะปีใหม่เมืองอยู่ปีใหม่ไทยก็ได้แล้วแต่ปีใหม่สงกรานต์เนาะครับผมกราบนมัสการนะคุณเจ้าเนรทุกรูปทุกองค์นะครับพ่อหลวงโป้งเป็นหลวงสมพงษ์องค์สว่างอีกบ้านละลูกพัทยามาแล้วโอ้สวัสดีสวัสดีเพื่อนเอาเพลงอย่างกันก็วันนี้เพลงเกี่ยวกับการบ้านนาแล้วก็มอนซ่อนผ้าเอาเกี่ยวกับปีใหม่เมืองเขาปีใหม่ปีใหม่เมืองเนอะเอาอยู่แปดดอยเนาะเพลงแปดดอยอ่ะครับผมอยู่แปดดอยเฉยเนาะเฉ
เชยครับผม เชยเวียงพิงเชยเวียงพิงครับ เพลงนี้ก็มอบคือเพียงธรรมะใครเทศทุกท่านทุกคนนะครับประจังแม่สู่เพียงเนอร์ฟังเก่าดีซีไปหน่อยดีซีมือกับเจดีซีหายว่าอันงานอินโสมุจักอันน้องสาวน้องก็ที่คนจับลูกสาวที่คนจับกันหน้าโรงพยาบาลนครเองน้องสาวกับน้องดิจิตอลเป็นยิ่งมาสภาพบัญชีนะ ตาปัญญาประเสริฐเพราะเพิ่นหางานอินโสงานจุดสีด็อกเตอร์กูเจ้าวันธรรมดาดิจิตาปัญญาประเสริฐที่ต้องเลยแล้วก็จากวิชาการดีวิชาที่ทำมาเนี่ยครับฟังเพื่อกูเจ้าน่ะวันนั้นผมก็ได้ออกกรรมแล้วพวกเราออกกรรมมาแต่ว่าบางสื่อแต่ว่าไงอังแกเนี่ยเดี๋ยวออกรายการพูดกรรมผู้เก่งเนาะคนนั้นน่ะครับพวกเป็นดีเจมวยนั่นหรอยังอยู่นะชั่วโมงยังฟังเพลงก็ฟังครับผมขอบคุณครับตลอดครับผมสามเพลงเนาะ3 เพลงละครับ2 เพลงเนาะครับเอาถ้ามันมีก็ดำหัวปีไม่เลยอย่างนี้ในเรื่องดำหัวเลยเนาะดำหัวปีใหม่เมืองเนี้ยได้ที่มาถูกมาต้องไม่ถูกมือใช่เนาะพระครูใบติกาสักยานักศิโรเจ้าเจริญพรแม่กราบไหว้สาวอาจารย์เนรักเจ้าสวัสดีพี่พรเจ้าสวัสดีพี่นันเจสีเจ้าสวัสดีครับพี่พรครับเจ้าสวัสดีน้องใหม่เจ้าหายไวๆเนอะเจ้าสวัสดีลุงหนุ่ยเจ้าสวัสดีธรรมะใครเครียดทุกท่านวันนี้พี่พรขอเพลงบุญอ้ายบ่เติงของนิทัศน์ละอองสีเจ้าบุญอ้ายบ่เติงบุญอ้ายบ่เติงเลยเอาแฮมว่าไอ้ปันเสียสละแล้วมีใครขอกเอาแถมเพลงเนอะเพลงเนอะ053-226-058เอาแถมเพลงหนึ่งมาสการเจ้าสามเณรครับสามเณรอาลาเลยเจ้าสวัสดีโยมวันนี้ขอฟังเพลงจุกหมาน้อยขึ้นดอยนอปีใหม่จุกหมาน้อยขึ้นดอยขอมอบให้พี่สมัยตัวของใหญ่เลยนะเจ้าขอบคุณครับเจ้าทุกเสียงทุกแสงพี่พรตัวนะเจ้าตอนนี้ตั้งแซมปลายแม่นี่ต้องฟังกับคู่กันคู่มือแป้งเลยนะเจ้าแต่เพิ่งมาโทรมาจะฟังรู้ความเกิดการขอบพระคุณครับจะได้เปิดเพลงแล้วครบแล้วอาจารย์นิรันดร์เนาะครบละเป็นที่5 เพลงแล้วเป็นเกี่ยวกับส่งการแบบภาคกลางส่งการแบบบ้านเฮานะครับบุญอ้ายบ่เติงนี่ใครร้องนะบุญอ้ายบ่เติงของลุงนิทัศน์ร้องสินิทัศน์บ่ระที่3-4 เพลงน่ะที่ขอมามีโอ้คนเดียวเลยอ่ะเชยกับสุเพชรทัดละอองสีแล้วจุมาน้อยขึ้นดอยเนาะจะไม่หมดอ่ะคือมาก็ไม่จะเอาของนิทัศน์ก็ได้จะเอาของอบเชยก็ได้ครับเอาแหมเพลงเอาแหมเพลงเอาไอ้ปั่นเสียสละนะไอ้ปั่นเสียสละผู้เสียสละไอ้ปั่นเสียสละเจ้าใครร้องนิทัศน์นั่นแหละนิทัศน์นั่นแหละเจ้า
เจ้า ลุงลุงนี่ท่านร้องครับ โอ้ จะสมัครเริ่มตัวได้เลย ครับ อันนี้ก็จะเลี้ยงลำดับไปแล้วเด้อ แล้วก็จะส่งการบ้านนาแหละ ต้องเริ่มจากสงกรานต์บ้านนาของรุ่งเพชรแหลมปิงแน่นอน ฮัลโหล ครับ มีชาวบ้านมา เจ้าจาน ยายพร มาใกล้เคียดทุกคนเด้อ เออ ยายจะเห็นกันอยู่ก่อนเนี่ย เพลงสุดท้ายแล้วเนาะเอาเพลงอย่าง จะเอาเพลงอันขอหมวกเชื้อใส่บ่าวฉันกำแพง อย่างก็แม่ หมวกเชื้อใส่อ่ะแล้วก็สาวฉันกำแพงเนี่ยสาวฉันกำแพง เพลงว่าสาวสังกะแพง ของยุ้ยกะ บ่าวฉันกำแพงเลยกะหมวกเชื้อใส่อ่ะ กาแฟของเปล่าใส่กาแฟของเสรีกะเสรีรุ่งสว่าง ไงnhư vậy nhưห้องlà vậy đó âm còn cô nó không có mơ เพลงสาวสังกะแพงอ่ะ một chữ sai ba sạch cặp bèn บ่าวสันกำแพง เจ้า nuôi cặp bèn này nữa sẽ ra phải เอายินดียายพรเนอะ ใครร้องอาจารย์ น่าจะเป็นเสรีรุ่งสว่างอ๋อเพลงนี้เปิดไปก่อน ประเพณีไทยเมื่อสมัยครั้งเก่าก่อนเด้อเล่นแอบซ่อนลูกช่วงพวงมาลัยตรุษสงกรานต์สนานสนุกกันพอใจที่วิ่งไล่น้องก็หลบเมื่อพบนางที่เข้ากอดน้องยังกอดทำเอียงอายคืนเดือนหงายพ่อพี่จูบน้องทุกพางนอนนุ่นตักสัญญารักข้างกองฟางจนแสงเดือนจางพี่ไม่ยอมห่างน้องไปไกลลืมน้ำคำของพี่เสียหมดปีนี้ของอดเที่ยววันสงกรานต์เดือนงายอย่างเข้าเดือนยี่แล้วน้องนี่พี่ไปไหนหรือเจ้าไปมีแฟนใหม่ลืมเราวิ่งไล่ในวันสงกรานต์รักกันมาแต่เมษาวันที่เก่าเอ้ยเศร้าปีนี้เศร้าขาดคู่เขาเศร้าสมสารคืนวันเพ็ญแสงเดือนเด่นเป็นสยานกลับเถิดนงครานมาเล่นสงกรานต์ที่บ้านนาเรา เอาเดือนยี่แล้วน้องนี่พี่ไปไหนหรือเจ้าไปมีแฟนใหม่ลืมเราวิ่งไล่ในวันสงกรานต์รักกันมาแต่เมษาวันที่เก่าเอ้ยเศร้าปีนี้เศร้าขาดคู่เขาเศร้าสมสารคืนวันเพ็ญแสงเดือนเด่นเป็นพยานกลับเถิดนงครานมาเล่นสงกรานต์ที่บ้านนาเรา เ
กตามาข้างหลังนั่งเผลอไม่คอยระวังตุ๊กตายุงหลังระวังจะถูกดีวันตรุษสงกรานต์สนุกสนานกันน้องพี่สาวสวยโสภีหนุ่มก็รอดีเชิญทางนี้นั่งล้อมวงเล่นมอนซ่อนผ้าคือตุ๊กตาวนรอบวงถ้าใครนั่งงงระวังข้างหลังให้ดีเอ้าระวังข้างหลังให้ดีน้องถือตุ๊กตาวนเวียนมารอบวงนี้สวยแท้คนนี้งามจริงคนดีใจของพี่นึกรักนางพี่มัวคิดเพลอนั่งงงเซอไม่ระวังน้องมาข้างหลังปวดก้นโอ้ยกระโจนนี้เจ็บต้องกระโจนนี้พี่ถือตุ๊กตาบ้างแล้วนะระวังให้ดีเพลอคอยดูสิน้องต้องถูกตีแน่คราวนี้นักวันนาเดินผ่านนงเยาพี่แอบเอาตุ๊กตาวางวนมาอีกครั้งนางไม่หนีพี่ตีไม่ลงรักนางตีนางมาลงน้องถือตุ๊กตาวนเวียนมารอบวงนี้สวยแท้คนนี้งามจริงคนดีใจของพี่นึกรักนางพี่มัวคิดเพลอนั่งงงเซอไม่ระวังน้องมาข้างหลังปวดก้นโอ้ยกระโจนนี้เจ็บต้องกระโจนนี้พี่ถือตุ๊กตาบ้างแล้วนะระวังให้ดีเพลอคอยดูสิน้องต้องถูกตีแน่คราวนี้แน่นวลนาเดินผ่านนงเยาพี่แอบเอาตุ๊กตาวางวนมาอีกครั้งนางไม่หนีพี่ตีไม่ลงรักนางตีนางไม่ลงมอนซ่อนผ้าตุ๊กตามาข้างหลังนั่งเผลอไม่คอยระวังตุ๊กตายุงหลังระวังจะถูกตี
ฮักกันสอบกันบ่ได้กันก็มียังว่าตัวอายนี่อายฮักน้องคนเดียวแม่ยิงคนไหนอายบอกของอายบอกเกี่ยวอายฮักน้องคนเดียวบ่แลเลี้ยวสาวใดพ่อแม่ของน้องบ่เปิงใจตัวอายจะเหียจะได้อายตุกอกตุกใจอายลูกคนตุกบ่มีสตางค์เท่าใดบุญบ่แปลงอายไว้เป็นลูกชายเศรษฐีหากน้องนี้บ่สนใจใครเลยฮักกันเปิดเผยมาก็2-3 ปีบุญบ่มีอายมาอดสู้พ่อแม่น้องบอกเฮาเป็นคู่ถึงน้องเอ็นดูพ่อแม่น้องก็เหยียดยันเพราะวาสนาเฮาแยกมาบ่มีบุญกุศลชาตินี้เฮาบ่มีคู่กันชาติใหม่เฮาสองค่อยฮักปองฮักมันเฮาจะอยู่ด้วยกันชาตินี้อายขอลา หากน้องนี้บ่สนใจใครเลยฮักกันเปิดเผยมาก็2-3 ปีบุญบ่มีอายยังมาอดสู้พ่อแม่น้องบอกคือเฮาเป็นคู่ถึงน้องเอ็นดูพ่อแม่น้องก็เหยียดยันเพราะวาสนาเฮาเยี่ยมมาบ่มีบุญกุศลชาตินี้เฮาบ่มีคู่กันชาติใหม่เฮาสองก้อยฮักปองฮักมันเฮาจะอยู่ด้วยกันชาตินี้อายขอลา
เลยนะมาจุมาน้อยขึ้นดอย จุมาน้อยขึ้นดอยจุมาน้อยขึ้นดอยจุมาน้อยขึ้นดอย เอาแต่น้องถ้าบ่ฮักอายก็ไปฮักบ่าวคนนั้น เอาแต่น้องถ้าบ่ฮักอายก็ไปฮักบ่าวคนนั้นอายยินดีที่จะหลีกทางให้น้องแอวบางได้อยู่แต่กันคือเปิ้นหูว่าคนอย่างอายไอ้ปันมันเสียสละทุกข์ก็ทุกข์ใส่เตียวก้นปะขึ้นฮอนมาแต่งถึงวันไอ้เหี้ยต้องเหี้ยนาเหี้ยสวนไอ้ชวนน้องไปอยู่แต่กัน น้องลุกลิกหัวว่าบอกไปกวนหน้าจะเป็นขี้ใครถึงว่าไอ้เสียอกเสียใจหมอกใดไอ้ก็ช่างมันเหล้าบุหรี่ไอ้ก็บอกกินไอ้เที่ยวดินไปท่องกันวันน้องยังว่าไอ้คนบ่ดีบ่มีเหมือนเพิ่นคนนั้นแม่น้องจ้างว่าไอ้บ่รวยบ่มีเงินหมื่นเงินพันเอาถ้าน้องถ้าบ่เหี้ยไอ้ก็ไปกับบ่าวคนนั้นลืมไอ้เธอลืมคนอย่างอายลืมอายคนชื่อไอ้ปัน เยสวนให้ชวนน้องไปอยู่ด้วยกันน้องลุกลิกกลัวว่าบอกไปกลัวหน้าจะเป็นขี้ใครถึงว่าไอ้เสียอกเสียใจหมอกใดไอ้ก็ช่างมันเหล้าบุหรี่ไอ้ก็บอกกินไอ้เที่ยวดินไปตรงถึงวันน้องยังว่าไอ้คนบ่ดีบ่มีเหมือนเปิ้นคนนั้นแม่น้องจังว่าไอ้บ่รวยบ่มีเงินหมื่นเงินพันเอาตะน้องถ้าบ่เย็ดให้ก็ไปกับบ่าวคนนั้นลืมไม่เตอะลืมคนอย่างอ้ายลืมอายคนชื่อไอ้ปันลืมไม่เตอะลืมคนอย่างอ้ายลืมอายคนชื่อไอ้ปันลืมไม่เตอะลืมคนอย่างอ้ายลืมอายคนชื่อไอ้ปันลืมไม่เตอะลืมคนอย่างอ้ายลืมอายคนชื่อไอ้ปันลืมไม่เตอะลืมคนอย่างอ้ายลืมอายคนชื่อไอ้ปัน
จบช่วงเพลงเนาะต่อไปประชาสัมพันธ์โยมพี่กรเนาะ กับก่อนที่พี่กรกมลนะครับจะได้ประกาศรายชื่อเนอะเดียวพอคือบรรดาพี่น้องที่อยู่บ้านเนี่ยได้ไปรับฟังอยู่เนอะเกียมส้มปล่อยไว้กับเนอะเพราะว่าวันนี้วันที่11แล้วก็เอาจัดสงกรรมก็วันที่18โอนไปแล้วเนอะผมเดี๋ยวจะก่อนที่จะถามปัญหานี่ก็จะมูลส้มปล่อยเนอะมูลส้มปล่อยฉบับของครูบากุเต้าจัตลังสีเนอะใครที่ฟังอยู่นะครับก็เตรียมส้มปล่อยไว้เนี่ยถ้ามีส้มปล่อยนะครับจะได้จะได้มูลส้มปล่อยไว้เอาไว้สละตะลงในช่วงที่เราปีใหม่เมืองนะครับต่อไปก็ขอเรียนเชิญพี่กรกมลนะครับเอาลุงนุ้ยรายงานตัวก่อนจะกี้ลุงนุ้ยยังไม่ได้รายงานตัวเชื่อลุงนุ้ยรายงานตัวแล้วพี่กรกมลก็จะรายงานตัวแล้วก็จะประกาศรายชื่อของพี่น้องศรัทธาที่ร่วมทำบุญเนาะครับพี่จิงครับขอบคุณครับขอกราบน้อมพระเถราลูกเถระทุกลูกทุกหลวงครับผมธรรมสการอาจารย์พระครูสมุทิสวัสดิ์วรจิโตครับผมเมตตาเวลาธรรมะคาเจ็ดครับผมธรรมสการอาจารย์พระครูบดิกาสมาครับผมเชิญพ่อลุงหนุ่ย แต่ว่าสามดอลลาร์ครับผมสวัสดีลุยวันนี้นานเป็นสี่ท่านดรนะครับหรือครับเป็นกำลังหน่วยครับวิกรครับผมตอนขบวนเป็นกลางครับโอ้หัวหน้ามาคายเชือกครับที่สมัยสุริโยดอนครับในส่วนก็สบายนะครับเนาะพักพื้นก่อนครับผมอามาคายเชือกทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับเดินกองขบวนครับผมค่ะอันก่อนอื่นก็อยากให้น้องใหม่หายไวๆนะจ๊ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนเสียงมีแต่เหมือนพี่หนาน7 สีก็ขายเสียงไม่หายไปน้องใหม่ก็จะไม่ขายเสียงมันก็เสียงก็หายไปค่ะอันนี้เป็นโรงศพที่เสียการกันเนาะแล้วก็น้องใหม่ได้เอาใบที่รายชื่อทุกรายชื่อที่ก่อนจะประกาศต่อไปนี้เนาะเอาไปให้ครูบาแล้วจ้ะแล้วพร้อมทั้งเงินที่ตาลงศพนี่น้องใหม่ออกไปให้ก่อนที่บางคนที่ยังไม่ได้โอนมาเนาะก็เลยน้องใหม่ว่าเอาไปให้ก่อนก็คือทุกคนอื่นๆที่ไม่ได้มาแต่รายชื่อจะอยู่ที่ในพิธีทั้งหมดเนาะอันนี้พี่กรจะเริ่มอ่านเนาะจะอ่านไปก่อนแล้วก็อันไหนที่เขาโอนมาแล้วก็พี่กรก็จะบอกว่าอันนี้โอนมาแล้วเนาะครับจริงค่ะมีอาจารย์สมัครมูลขาคุณเนาะวัดไฟหินอาจารย์เนรักปัญโยนันท์วัดสันเมืองเนาะแล้วอันนี้ครอบครัวสุริโยดรอันนี้ของน้องใหม่นี่เขาเรียบร้อยหมดแล้วเนาะมีพ่อแดงสุริโยดรแม่ชื่นสุริโยดรเนาะพี่สมัยสุริโยดรเนาะอุสิสุริโยดรแล้วก็น้องนาทศิหรือว่าน้องสีน้ำเนาะอันนี้อยู่สหรัฐอเมริกาแล้วก็น้องครอบครัวสุริโยดรนี่คืออยู่โดนตานแม่ริมเชียงใหม่เนี่ยเนาะแล้วก็มีน้องตะวันนพเกตอยู่กรุงเทพจ้ะน้องนุชมูลทาอยู่บ้านต้นพึ่งเนาะอันนี้แฟนของแกน้องกิตติศักดิ์ถวันวานิชกุลก็อยู่บ้านต้นพึ่งเนาะแล้วอันที่สุดหล่อของเราเนาะไอ้หนุ่ยสว่างเมฆค่ะอยู่บ้านสันติธรรมค่ะแล้วอันนี้บ่าวไม่รู้หายไปไหนอะค่ะส่งเสียงด้วยนะคะคุณประภาสสุริยรังสีมะริมค่ะแล้วอันนี้ครอบครัววรรณรักษ์เนาะไอ้ดินส่งวรรณรักษ์
บางออนวรรณรักษ์อดิศรวรรณรักษ์กรมสรรวรรณรักษ์อันนี้บ้านม่วงงามแจ้ห่มลำปางจ้ะอันนี้เพิ่นก็โอนมาแล้วหมดเนาะทั้งโรงทานแล้วก็โรงศพจ้ะแล้วก็มีแม่จันทราชื่นใจอยู่สันทรายหลวงเนาะน้องศิรภพชื่นใจน้องธนภัทรชื่นใจอันนี้ครอบครัวแม่จันทราก็โอนมาแล้วหมดจ้ะแล้วก็อันนี้พี่อำไพเรืองเดชแล้วก็น้องโน้ตสุภชัยเรืองเดชอันนี้อยู่ตลาดสุขริมแม่ริมใต้เชียงใหม่อันนี้มันก็โอนมาแล้วเนาะและอันนี้ครอบครัวมโนคำอ้ายบุญญเกียรติมโนคำน้องพรหรือว่าน้องนัทนันมโนคำแล้วก็รักธนาพรมโนคำอดุลวิทย์มโนคำแล้วก็สุพนัทพยัคฆ์ชินพ่อเกียรติศักดิ์นิมิตศิลป์แม่คำดานิมิตศิลป์นางสาวเกียรติดาพรนิมิตศิลป์แล้วก็นายตถาพรนิมิตศิลป์อันนี้อยู่บ้านป่าเศร้าลำพูนอันนี้ก็ของน้องพรก็โอนมาหมดแล้วเหมือนกันจ้ะอันนี้ครอบครัวของพี่กรณ์เนาะมีนายยนต์เขยกลางนางกรกมลเขยกลางนายศรีชัยเขยกลางนี่อยู่บ้านดอยน้อยพัฒนาหนองหานสันทรายเชียงใหม่เนาะแล้วก็ครอบครัวลูกสาวนิพาพรเขยกลางทรานเด็กชายมิกกี้หรือว่ามันเครื่องทรานแล้วก็เป็นคนทรานอันนี้ครอบครัวของลูกสาวอยู่เมืองซิดนีย์เนาะแล้วก็น้องนางสาวอัชรรัตน์ยิ้มเขียวอยู่บ้านบางแดงพิจิตรนะจ๊ะแล้วก็น้องอีกคนหนึ่งชื่อสุภาพยิ้มเขียวอยู่กรุงเทพจ้ะแล้วก็มีหลานอีกคนหนึ่งชื่อพรพันธ์ฟักเงินอยู่อุบลราชธานีจ้ะอันนี้ของพี่กรณ์ก็เอาไปฝากไว้เรียบร้อยแล้วเนาะและอันนี้เป็นของพี่ต่องยวงคำจันตุลแล้วก็บำเพ็ญจันตุลอันนี้อยู่บ้านป่าบงเทพารามเนาะอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่จ้ะแล้วอันนี้ของพี่พรหรือว่าประทุมพรจงประมาณเนาะอยู่บ้านสันติธรรมอันนี้โอนมาแล้วจ้ะอันนี้ของพี่สาวอารีเนาะวันเพ็ญเชื้อกำฟูกำพลเชื้อกำฟูแล้วก็มีญาติธรรมตามมาอีก2 คนพี่สมพรบุญขันแก้วแล้วก็แม่แดงสีน้ำเงินอันนี้เพิ่นก็โอนมาแล้วจ้ะแล้วก็อันนี้แม่จันเพญชัยยวงอยู่ตลาดขี้เหล็กดอยสะเก็ดจ้ะอันนี้เพิ่นก็โอนมาแล้วแล้วก็อันนี้แม่โสภิตาขัตติยะอยู่แม่ย่อยสันทรายจ้ะแล้วก็อันนี้พ่อเสน่ห์แสงสินแม่ดาวแสงสินอันนี้ก็โอนมาแล้วจ้ะเพิ่นเอามาให้แล้วเนาะแต่อันนี้คนจริงของเรานะพี่หนานเอ็นสุมเทพินด็อกเตอร์จ้ะหรือว่าพี่หนานเจ็ดสีเนาะแล้วก็มียายบุญกรรมกันทวังนายนิกรกันทวังอันนี้เพิ่นก็เอามาให้แล้วเนาะแล้วก็มีแม่กันเพญชัยยวงมีนายทัศพลชัยยวงก็วรพลชัยยวงอันนี้อยู่ตลาดขี้เหล็กดอยสะเก็ดจ้ะแล้วก็แม่สมศรีเหล่าอาริวุฒิอันนี้อยู่วัดฝายหินอีกใกล้ธรรมสถานวัดฝายหินจ้ะอันนี้เป็นโรงศพเนาะน้องใหม่ได้เอาใบที่พี่กรณ์เอาไปส่งวันนั้นเอาให้ครูบาไปแล้วจ้ะลูกรายชื่อจะไปอยู่ที่ครูบาหมดแล้วเนาะอันนี้จะเป็นโรงทานนะจ๊ะโรงทานก็มีอาจารย์สมัครมุนทากูล600 บาทอาจารย์เนียนรักปัญญูนันท์100 บาทแล้วก็ไอ้บุญส่ง1,100 บาทนี่โอนมาแล้วจ้ะแล้วก็นายประภาสสุริยรังสีน้องพิสมัยสุริโยดรอันนี้ครอบครัวสุริโยดรก็โอนเพิ่นเก็บไปแล้วเนาะแล้วก็แม่จันทาชื่นใจอันนี้ลงพอมาเกิดโอนมาแล้วเนาะแม่อันพี่อำไพเรืองเศษอันนี้พี่ก็โอนมาแล้วจ้ะแล้วก็รูปหล่อของเราไอ้หนุ่ยสว่างเมฆ600 บาทลืมบอกไปของน้องใหม่คุณมาพาน1,900 บาทน้องพิสมัย1,000 บาทแม่จันทา900 บาทพี่อำไพเรืองเดช800 บาทของไอ้หนุ่ย600 บาทของครอบครัวมโนคำ500 บาทจากน้องนัทนันท์มโนคำเนาะแล้วก็พี่พร
ชุมพรจุงประมาณ500 บาทจ้ะอันนี้ครอบครัวพี่กรณ์เนาะก่อนกระมวลสื่อกลาง400 บาทจ้ะอันนี้ครอบครัวพี่ตองเนาะยวนคำจันตูน300 บาทจ้ะแล้วก็อันนี้ของพี่สาวอลีเนาะมันเป็นชื่อคำฟูตอนแรกเพิ่งโอนมา100แล้วเพิ่งได้โชคเพิ่งก็โอนมาอีก200กับ300โอนมาแล้วจ้ะแล้วก็แม่จันเพนไทยวังอันนี้ก็โอนมาแล้วจ้ะ100 บาทแม่โสภิตาขติยะ100 บาทพ่อเสน่ห์แม่ดาวแสงสิน100 บาทอันนี้เพิ่งก็เอามาให้แล้วเนาะพี่หนันอิมสมเทปีน1,100 บาทจ้ะแล้วก็นายพัชพลชัยยวง100 บาทจ้ะแล้วก็นายวรพลชัยยวง100 บาทอันนี้ก็คือเป็นโรงทานเนาะทั้งหมดทั้งมวลได้10,000กับ600 บาทจ้ะจ้ะแล้วก็ค่ะโรงศพนี่ทั้งหมดทั้งมวลได้5,600 บาทค่ะเพราะว่ามี56 คนเนาะทั้งหมดค่ะ เรียบร้อยหรอ ค่ะเรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับผมขอบคุณที่บอสโมเนอร์ขอบคุณอย่างยิ่งเลยครับ ค่ะได้มาประกาศรายชื่อรายนามเพื่อเป็นการพิธีกรรมประกาศนะครับฝากกับพี่น้องอยู่ทางบ้านเนอนะครับตอนนี้ใกล้จะ4 ทุ่มละเกียมนะเขาเกียมส้มปล่อยเนอะฟักยาฟักด้านนี่ก็เป็นอย่างนั้นไปมีลุงมีก็ส้มปล่อยมีขวดน้ำนะครับเกียมส้มปล่อยแล้วมีขวดน้ำก็จำได้เลยอธิษฐานจิตเลยผมเอามาวางเลยนี่เดี๋ยวพี่กรณ์ออกไปก่อนนะพี่กรณ์จะไปเอาส้มปล่อยโอเคจ้าขอบคุณค่ะนี่มีนี่แล้วเนอะเราส้มปล่อยคนนี้เขียนมานี่แล้วเนอะอันนี้เป็นฉบับของอุบาจันทร์รังสีวัดกูเต้าเนอะตั้งจิตอธิษฐานเนอะจะได้ใจเขามินส้มปล่อยช่วงนี้นักก็เวลาไปดำหัวหรือว่าเขามันดำหัวโดยเฉพาะคนเฒ่าคนแก่ปัญหาเดียวอาจารย์เนี่ยก็จะได้ชี้แจงเรื่องว่าการดำหัวจะใดมันถูกต้องเหมือนจะเอารถที่มือแน่นอนเนาะอาจารย์นี่รักเนาะเอาปัจจัยครับ มันมักง่ายแล้วเอาไปย่ออย่างเพิ่นรถน้ำส้มนี่เหมือนใจเนาะมันปัจจัยอันนี้ปัจจัยจากหินหอยแม่นแล้วเขาก็หลงแยกกันมาเมื่อนั่นแหละเนาะครับเดี๋ยวคืออาจารย์เน้นหลักก่อนจะเล่านิทานได้อู้เรื่องนี้สักน้อยหนึ่งเนาะต่อไปเนี่ยเตรียมเนอะเอานะบัดนี้ตัวข้าพเจ้าจะได้มนต์ส้มปล่อยเนอะส้มปล่อยนี่เป็นชื่อไม้มงคลเนาะตั้งจิตตั้งใจเนอะโอมสิทธิการพ่อหมอครูบาอาจารย์ได้กล่าวขานแก่ผู้ข่าวว่าโอมพ่อปู่สมปล่อยแม่ย่าสมปล่อยแต่ก่อนข้าคอยเดิมมาสูงยังอยู่ที่สูงแหล่งลาอยู่ก็ฟ้าจับกับวานบัดนี้สู่ลงมาอยู่ดินแดนเมืองโคนเกิดเป็นต้นวะปุ่มเกิดเป็นคุ้มวะวายไปมันต้องเมืองนาแค่มันต้องดินดำลำมันต้องดินแกนผู้ยิงใจน้อยใหญ่ต่างเล่นเข้าแห่เมืองเพื่อเอาเป็นที่จังที่ปึงแสะเก่าและดำหัวป้องกันของดำหัวมืดเศร้าเล่นเขาแห่ตู้เก่าแก่เนอปล่อยโนถูกดินดำแกะกองที่ต้องฝ่ายน้ำแก่เนอปล่อยเนอถูกนกจับเหือนคู่เคลื่อนตีปงแก่เนอปล่อยเนอถูกตีต่างต้องโดนแน่แก่เนอปล่อยเนอถูกกังแกมัดเจือกแก่เนอปล่อยเนอ
ถูกนางเงือกน้ำวังแกเนอปล่อยเนอถูกเปิ้นจังฟังใส่หุ่นแกเนอปล่อยเนอถูกทุ่นจังไรแกเนอปล่อยเนอถูกไผ่แจ้งใหญ่แกเนอปล่อยเนอได้กินข้าวให้หัวแกเนอปล่อยเนอถูกตองโตตัวเจ้าพญาแกเนอปล่อยเนอถูกยางกายเปิ้นมาแควดถูกยางแควดเปิ้นมาตาแกเนอปล่อยเนอถูกง้วนการนาถูกยาการกายแกเนอปล่อยเนอถูกปีตายตามอยตาเหลืองแกเนอปล่อยเนอถูกผีเตียวเมืองโดนเปิ้นคาแกเนอปล่อยเนอถูกผีป้าจ้าตายเปิ้นคากลางตังแกเนอปล่อยเนอได้เตียวข้ามเล่นเจือกปอแกเนอปล่อยเนอได้เล่นล่องูสวัสดอันบักหมอได้ถูกข้อ13แกเนอปล่อยเนอได้ถูกความสาวแห่แกเนอปล่อยเนอได้ถูกอันตรายนานาอันเปิ้นแขวะเขาใส่แกเนอปล่อยเนอได้ถูกต้องแอยฟังหุ่นที่สละแกเนอปล่อยเนอได้สัมผัสกับคำเลืองแกเนอปล่อยเนอโอมนะมะอุทธะโอมนะมะธรรมะโอมนะมะสังฆะเสยยะกิทังหูลูสวาหายเอาละเนอะไปมุ่นส้มปล่อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเอาไว้ใจเพื่อเป็นประโยชน์ในช่วงปีใหม่เมืองเนอะวันนี้นะครับเมื่อ40 กว่าปีก่อนเมื่อ45 ปีก่อนเนี่ยถ้าใครชอบดูมวยโลกมวยใหญ่มวยยักษ์รุ่นเฮฟวี่เวทถ้าอาจารย์นี่รักมีการตีมวยกันเนอะตอนนั้นน่ะลาลี่โฮมป้องกันแชมป์โลกครั้งแรกกับเทเวอร์เบอร์บิกปรากฏว่าลาลี่โฮม215 ปอนด์215 ปอนด์เทเวอร์เบอร์บิก238 ปอนด์ในอื่นเป็นเรือเกลือการความรวดเร็วของลาลี่โฮมผู้สมัยใหม่ๆนี่เพิ่นว่าเป็นมวยที่เย็ดได้ดีที่สุดในโลกในยุคนั้นนะได้แชมป์มาจากเนี่ยสิ่งจอมโวSK นะมูฮัมหมัดอาลีนะจากการเป็นกู้ซ้อมนะลาลี่โฮมนะสิ่งรถบรรทุกเนี่ยเป็นกู้ซ้อมของมูฮัมหมัดอาลีสุดท้ายได้มาชิงแชมป์โลกกับอาลีการคนเฮามันแน่เนาะคนเฮามันแน่ต่อไปก็จะเริ่มเข้าสู่คำถามแล้วเนอะเอาเอาปัญหานี้ก่อนเนอะขนมอะไรที่กินไม่ได้ข้อแรกเนอะอะไรที่กินไม่ได้กอไก่ขนมเส้นขอไข่ขนมหม้อแกงคอควายขนมเปียกปูนงองูขนมชั้นขนมบางอย่างที่กินไม่ได้ขนมเส้นขนมจีนเนี่ยขนมหม้อแกงขนมเปียกปูนขนมจันขนมชั้นเอาพวกละขนมอย่างที่กินมันได้อะไรเข้ามาเด้อ226-058ปัญหาเข้าไปขนมอะไรกินไม่ได้โทษขนมอะไรที่มันกินไม่ได้โบราณนี่นะกอไก่ขนมเส้นขอไข่ขนมหม้อแกงคอควายขนมเปียกปูน
โอ้โตงองูขนมจันทร์ ที่ยายกินละสูงว่าสูงเอา เอ้าตายกับ ครับเจอเลยครับ มา ย้อนยุคเลยการมาเจ้านะ058เจ้าเราออกมาละบอก058เจ้าพี่พรขนมจีนนะเจ้าก็ไก่เจ้า ก่อนพี่พรขนมจีนเนาะ จีนครับต้องมาต้องขนมยังมาแล้วเจ้าอย่าเอาขนมหม้อแกงขนมหม้อแกงเนาะโอ้เมื่อคืนงมหม้อแกงเนาะไฟดับเนาะอ้าวมาละ2แม่กอนมาขนมหม้อแกงขนมจีนติ๊กมาแหมรอบเหรอข้าวต้มมัดอาจารย์ข้าวต้มมัดไม่มีในปกติเอาที่ไหนข้าวต้มมัดพี่กรณ์เอาขนมเปียกปูนจ้ะขนมเปียกปูนมาขนมข้าวต้มมัดไม่มีมาแถมมันยังไม่สุกไม่ถูกแถมเอาขนมเปียกปูนนะเนี่ยครับขนมเปียกปูนขนมเปียกปูนน่ะมันเคยกินมันน่าทานมากบ่เคยกินนี่ยายพรขนมเปียกปูนน่ะกินทุกเลยอ่ะจำปาไปพี่จำปีเป็นน้องจำปูนจำปาอยู่เพชรบุรีจำปีอยู่เพชรบูรณ์ขนมเลยก็ท่าสี่อย่างเลยนะครับขนมยังก็ปูนเปียกปูนเปียกปูนขนมนะครับเปียกปูนเปียกไว้กันเอาปหลวงพงมาละปหลวงพงจะปูนเปียกครับไอเอกมานึกมาเดี๋ยวนี้เหลือ7กันนะไฟพันธุ์หายไปเลยล่ะครับปัญญาวงการทำให้เกี่ยวกับนันรันปืนนะ3 ติดแล้วเด้อเลยมันพิสังเกตอ่ะ3 ติดแล้วนะบัดได้ยินเสียงนะจะเลยแล้วเนอะครับขนมที่กินไม่ได้ก็คือขนมชั้นขนมชั้นนะที่กินไปหลอกหมอกมันกินได้เมื่อกันแต่ขนมชั้นเนี่ยมันไปกินได้ไงไปประตูทุกคนโอ้ยไม่อะไรขนมชั้นอะไรเนาะขนมชั้นเนี่ยกินได้ไงมันอยู่สูงเกินนี่มันใช่ก็มันเป็นของชั้นน่ะมันบอกตัดแต่กุ้งกันชั้นเลยไงขนมเอาอะไรล่ะขนมชั้นขนมชั้นเนี่ยโอ้ยอันนี้จะแหกเชาแล้วเนี่ยได้ละโอ้ได้ละอันนี้ขนมม้วนๆเนอะมันจะไปเครียดนะไม่มันครับเมื่อกี้ได้ก็อะไรกันแต่ขนมชั้นมาแต่มากินน่ะมันมาเพราะว่าเป็นของตัวเก่าของชั้นเนี่ยเนาะสอนหลังเราไม่ได้กินขนมชั้นเนี่ยต่อไปเป็นข้อที่2เนอะข้อที่2นะเพชรไทยทุ่งสุพรรณเพชรไทยทุ่งสุพรรณคือนักร้องคนใด
เพชรไทยทุ่งสุพรรณคือนักร้องคนใดกเสรีรุ่งสว่างขอไข่เด่นชัยสายสุพรรณคอควายแสงสุรีรุ่งโรจน์งองูสังทองสีใสเพชรไทยทุ่งสุพรรณไผ่พ้องมันเป็นไผ่เสรีกันเด่นชัยกันแสงสุรีกันหรือว่าสังทองมาเลยมาครับ053-226-058มาเดี๋ยวเลยครับโดนบัตรนอกลบบัตรค่ะอันนี้แต่ละอันนี้แต่ละอันนี้แต่ละแต่ละนี่นะเป็นตัวเป็นที่นั่นนี่นะคิดหมื่นดับโอ้ยยังไงแซ่บวะเนี่ยเพชรไทยทุ่งสุพรรณปัจจุบันยังมีชีวิตอยู่เอาละแมนมาหน่อยเลยอีกพยาวเปียกสีเราวะเปียกสีเฮลาเราท้องสีใสเนาะเดี๋ยวนี้มีชีวิตเหรอมีชีวิตอยู่ประสบท้องตายไปแล้วโอ้โหไอ้ยูก็ไม่ได้แล้วมาใหม่มันมีตัวโตเยอะเยอะว่าต่างกันต่อไก่เนาะต่อไก่แน่นอนเนาะเองเอาไหมมีข้าวหูได้นะสาวท้องสีใสนะชนแหลกนะกะโจนแหลกนะกะโจนแต่นะเป็นการอาเสรีรุ่งสว่างจ้ะครับเสรีเนาะเสรีสว่างเสรีรุ่งสว่างครับเสรีรุ่งสว่างพระเอกเอาสังทองโอมาแกเป็นเด่นใจสายสุพรรณนะใช่แล้วพี่ไม่ดังแต่กับพี่ไม่ดังก็ไม่ดังได้กะเพราะอย่างเด่นชัยถึงมาดังกับพี่ยังไม่ดังเนาะแย่งตัวเก่าไว้ตั้งแต่แรกกันตึ้งมาดังแต่ละเล่นกีเกกับมาดังเล่นอะไรก็ตึ้งมาดังนะเว้ยเด่นชัยหมอปลาแต่พวกปากเนี่ยได้ตึ้งมาดังเลยก็มาดังแค่นะเสียงมันจะดีนะจะตาบกองแห้งจังห้องสีสายเจ้ามันไม่ใช่มันมีตัวตนเอาสามฟองสามฟองเนาะแต่พอดีว่ายังมีเลี้ยงอยู่ยังโตแอมไหมตอนมาโอ้ประวัติเลยนี่นะพ่อให้มันดีมันได้ยินเลยเนี่ยนั่นแหละมันก็ได้ยินเพชรไทยสู้สุพรรณเลยแต่ผมได้ยินกันแล้วนะได้ยินเลยทำไมละก่อนดีเจมันบอกมันหรอกก่อนเลยเฉลยเนอะเฉลยพ่อกอไก่ถูกต้องเสรีรุ่งสว่างนั่นแหละเสรีรุ่งเป็นสลานะแปลงว่าเก่งนะปั้นเจ้านี่เก่งนะเสรีรุ่งสว่างตอนนั้นอายุ13 ปีไปสร้างวัดจู่ๆก็ต้องว่ะ
โอ้ จะได้เป็นนักร้องอ่ะ โอ้ ก็วันต่อมาก็เลยมีคนญาติพี่น้องอะพาไปหาครูสำริดนะครูสำริดก็แต่งเพลงทุกหนึ่งก็คือเสื้อลายสก๊อตเสื้อลายสก๊อตแต่มันบัดดังก็อย่างเพลงสมัยนั้นรักสาวเสื้อลายของแสงสุรีลู่โลดมันมาดังเกินใจแห้มเนาะเนี่ยคือเนาะไม่ละได้ไม่ได้กินว่าเนาะอะไรสก๊อตเขาก็เลยไม่ได้ยินเสียงเพชรไทยตู้สุพรรณของเสียงก็ถึงดีพูดถึงดีตั้งแต่แรกไอ้ต่อครับดังนั้นก็เลยว่าก็ได้ละอย่างไรก็มันมาดังเพราะว่ามันไปตามมันไปทับกันเนาะมันไปเดินไปไกลไปตามรักษาเสื้อลายมันไปอย่างมาสกัดกั้นได้ตอนนั้นน่ะดังระเบิดเรื่องอะเนาะครับกูเอื้ออารีก็เลยปาไปแปะกุลธีทานทองเลยอะครับก็เลยแต่งเพลงไอ้หนุ่มรถพอเจอไอ้หนุ่มรถสูงหูเนื้อแห่ทั้งมันปิดจะได้นะโดนแบนว่ะไอ้ใหญ่คล้ายๆจักรยานยางแบนอ่ะจะสูบบางว่าชักเข้าชักออกเลยนะภายนอกจะเข้าสู่ท้องเอวกลมไอ้เนี่ยตู้ใส่กันโดนแบนแล้วตอนนั้นอะไรก็จักรยานยางแบนอ่ะเรียบร้อยแล้วจะทำไมไปไหนก็ได้เมื่อล้อมีลมถ้าอย่ารุ่นใส่ปกครองเลยโดนแบนและแต่ในสุดๆคนเขามันจะดังเนาะมันจะดังก็เลยได้เพลงเลยกะจดหมายจากแม่จดหมายจากแม่เนี่ยก็เลยดังระเบิดเถิดกลายเป็นเสรีรุ่งสว่างตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาประเดี๋ยวเนี่ยครับเคยลงสมัครสสด้วยกันนะเสรีรุ่งสว่างเสียงมันทั้งหมดเลยหรอโอ้ไปสลาปั้นมุนด่าแล้วไม่ใช่ช่างต้อมบอกช่างต้อมอ๋อเนี่ยเป็นธรรมดาต่อไปข้อใดมีสระเสียงสั้นนะเสียงสระสั้นมากกว่าเสียงยาวนะข้อใดสระที่มันสั้นฟังอ่านพอดีเนอะกอไก่ชะลิตาขอไข่บุรีนะเอากำเนิดสายหลุดไปเนาะเท่านี้ก็เป็นคำถามเนาะจากพ่ออาจารย์พ่อนานอินสมดรเนาะอาจารย์7 สีเอากำเนิดเนาะสายหลุดไปเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่บริการรับฝากข้อความเสียงมาแล้วกลับเอาใหม่เนอะข้อใดมีเสียงสระสั้นมากกว่าเสียงสระยาวได้หรือยังครับเนี่ยกอไก่ชะลิดาขอไข่ปวีณสุดาคอควายมาริยางองูโสภิดาอันที่มันสั้นนักกว่ายาวขอไข่ปวีณสุดาคอควายมาริยางองูโสภิดาจะมีใครตอบพ้องรู้ว่าอะไรมันจิ้มเสียงสั้นก็คือลักษะเสียงยาวคือทีฆะ
นี่น้องนุ้ยบอกโทรศัพท์นุ้ยก็อยู่แล้วก็ เดี๋ยวตัวกันเนาะ เขาเจ้าว่าข้ององูเจ้า เจ้า แม่หยัง ไม่ต้องเจ้า ต้องเอารอกรรมเนาะรอลุงหนุ่ยรออาจารย์เอาหลักกรรม ลงว่ะ สักกรรมเนาะลุงหนุ่ยมาแล้วพออาจารย์จิตศรีมาแล้วจู่ๆก็หลุดไปบันไดเนาะบันไดกดหยังครบแล้วพ่ออาจารย์ สวัสดีกันเลยล่ะครับ สวัสดี ไอ้ลำในไอ้ลำในนะ สักลำใน ครับมีก่อนข้อไหนครับ เอาข้อคอควายจ้ะ คอควายเนาะ เจ้า ครับข้อใดสาระสั้นละเพื่อน สาระสั้นมากกว่าสาระยา เจ้าว ไปก่อนเอาขอไข่เจ้า ขอใครเนาะ ขอใครเนาะครับ ขอเนาะ ก่อนขอใครก่อนฝันเศร้าไม่ต้องแม่เรียรีแม่โอ้นี่โคบหมดเลยนี่นะโอ้นี่มาครบเนาะก็เป็นกำลังใจที่สมัยเนี่ย ครับ ต่อไปตะกี้ได้รู้ข้ององูอ่ะ ของงงเนาะครับ โสพิดาเนาะ ครับยิงมันลงไป เป็นกำลังใจให้คุณพี่สมัยเตอร์เนอร์หายไว ครับ ๆเจ้า เติมพลังส่งพลังให้กัน จะเฉลยเนาะ ครับ มันมีเสียงสั้นกอไก่นี่นะกับลินี่ก็เสียงสั้น มีตัวยาวตัวเดียวเนี่ยมีตัวยาวตัวเดียวนะแต่มันยังบอกพอเชื่อที่มันจะมากกว่านะเอามาขอควายมาริยานี่มันมีตัวสั้นเลยยาวหมดเลยโสพิดามีตัวเดียวมีพิตัวเดียวที่สั้นครับแต่ที่มันนักก็คือขอไข่ปากวีนะสุดามันมีจึงปะเนาะมีจึงนะมีจึงสุแต่มันเลยนักกว่าเสียงยาวขอไข่เนี่ยปะก็เสียงสั้นนะก็เสียงสั้นสุก็เสียงสั้นมันเลยมี3ตัวครับมันเลยนักเลยเดี๋ยวเสียงยาวครับต่อไปเนอะต่อไปเป็นภาษิตที่ว่าน้ำขึ้นให้รีบตักน้ำขึ้นให้รีบตักขึ้นให้รีบหนีเนาะครับ น้ำขึ้นให้รีบตักหมายถึงข้อใดน้ำขึ้นให้รีบตักหมายถึงข้อใดกอให้ประหยัดน้ำขอให้ขยันทำงานขอให้รีบทำเมื่อมีโอกาสงองูให้ระวังน้ำท่วมน้ำขึ้นให้รีบตักขอให้ประหยัดน้ำขอให้ขยันทำงานขอให้รีบทำเมื่อมีโอกาสงอให้ระวังน้ำท่วมข้อใดนะครับเจ้าไปก่อนเอาคอควายเจ้าออกไปเนาะครับ เจ้า ครับเอาข้อควาย จ้าพี่กรณ์จ้าพี่กรณ์ก็เอาข้อควายจ้า ออกไปเนาะครับ จ้า โอ้โหออกควาย2แล้วออกควายมา2ครับ
เอาข้อคอควายเขาวองนะอ้าวเนาะเนาะไปกันรับเลยเนาะเอาขอควายเขาวองนะเนาะเอาเจ้าว่านะเจ้าเริ่มร่างเขาควายต้องว่องบ่ายเนาะมึงนี่ก็ตายเนาะมึงนี่ก็ตายเขาควายล่างวองเลยอ่ะอันนี้ยังดีกับโอ้นายเจ้าว่านายจะกินยาตายก็ไอ้หรือเปิดเนี่ยวะมันตายไม่ต้องแย่นายเจ้าไม่นายจะกินยาตายก็ไอ้หรือเปิดโอ้ก็จะไปแก้มันอย่างมันตายแล้วเฉลยเนาะข้อควายถูกต้องแน่ข้อควายถูกต้อง100%ต่อไปเขามาหาเองนั่นเนอะเขาหาเองเนอะผม2 ข้อในเพลงส่งการบ้านนาที่เปิดเป็นกี้น่ะหนุ่มสาวสัญญาลักษณ์ช่างกองฟางมันตรงกับวันที่เท่าไหร่ไอ้หมูนี่มันสัญญาลักกันตั้งแต่วันเมื่อใดกอไก่วันที่5 เมษาขอไข่วันที่9 เมษาคอควายวันที่15งองูวันที่16คือเดือนเมษาเนี่ยก็ใดวันใดที่เขาสัญญาลักกันเขาลักกันมาสัญญาลักกันแค่ก้างของฟางเนี่ยตั้งแต่วันที่เท่าไหร่5 9 15 16 5 9 15 16เอาตายก็เข้ามาเลย053226 058มามันจึงมีตัวฮะนะอย่างนั้นเลยนับกันยากันวันที่เท่าใดสัญญากับวันที่เท่าใดพวกเขาเมียเกี่ยวนราชกาเนาะไม่ก็ในขัวนวราชมันนึงดำบึ้อ้าวเยอะเลยครับนี่ก็ไปตะโกนก็มาเลยก่อนหมดเลยจ้ะเบาสาวคนนี้ใส่ไปไหนเขาแค่โคตรตายเขาวัดบัดได้เขา3-4 ปั่นเนาะไปเอากำคู่เร็วไป10 รอบเดี๋ยวเขาลองแล้วตั้งแต่ที่ขัวนวราชถึงวัดติบโอ้คนนี้ยังไปต้มสักคนไหนก็เนี่ยมาไม่ใช่กันหมดนะมีอยู่ไม่เนาะไม่อะไรมีคนลากเลยเจ้าเอาวันที่9เนาะ9 เมษาเจ้า9 เมษาเนาะเอาอย่างนี้ไปเอาด้วยกันนะเนาะบ้าก่อนในวันนี้หรอก่อนนั้นเคยได้ยินแต่พี่ก่อนเอาวันที่16จ้ะ16เนาะครับ6 เมษาปากปีทำไมก็มีวัดปากปีสมัยนั้นเป็นวัดปากปีเดี๋ยวเป็นทำเนี่ยละ16แต่เราพูดพี่ก่อนนะ15เจ้าครับว่าได้เนี่ยเจ้าได้อ่ะครับผมเจ้าไอ้หน่อยวันที่9เนอะที่9น้ำเนาะที่โดนทำยังหัวนวราชวันที่9เนาะ9เนาะแต่ก่อนนี้วันที่9พวกถึงโหดแรงหมดแล้วหรอโหดแล้วโอ้โหแล้วแต่ที่1ไปก็เอาแล้วครับพ่อมาแล้วมันยังแนวอยู่นะพ่อพระเจ้าแนวเศร้าแตก
มันเป็นน้ำบ่อจากดินหรอป้อนแหน แม่นมันเย็นธรรมชาติเนาะ เป็นน้ำประปาอย่างแบบ โอ้เดี๋ยวเจอคลอรีนไปเลยเศร้าไปเลยเนาะ ครับสิ้นประเสริฐสิ้น ก่อนมันเป็นน้ำบ่อแท้หรอก เลยแต่เมษาวันที่เก้าแต่ผมก็เข้าใจอย่างนี้อาจารย์ละเข้าใจว่าท่อนกลางมันลืมน้ำคำของพี่เสียมดที่นี่ต้องอดเที่ยวงานสงกรานต์เดือนอ้ายเมื่อย่างเข้าเดือนยี่แล้วน้องนี้พี่ไปไหนหรือเจ้าไปมีแฟนใหม่ลืมเราวิ่งไล่ในวันสงกรานต์ว่าอย่างมันเดือนนี้วะน่ะ เดี๋ยวนี้ มันอะไรมันไปทอดเวลาไปไหนน่ะ มันอันนี้เนี่ยคนแต่งมันแต่งมาก็บอกว่าอันฝ่ายไปพูด แต่ถ้าว่าเป็นเดือนสี่เนาะเดือนสี่โอเคเนาะเดือนสี่ของคนไทยเมื่อเดือนห้ามันก็เป็นสงกรานต์เนาะวันทองเป็นเดือนเจ็ดเนาะอันนี้มันเขียนเดือนนี้นะไม่ใช่เดือนสี่นะย่างเข้าเดือนนี้แล้วน้องย่างเข้าเดือนยี่แล้วน้องนี่พี่ไปไหนอ่ะพวกถ้ามาว่าย่างเข้าเดือนสี่คุยกันเนาะเดือนสี่มันได้ว่าได้เนาะมันมาลงตัวครับเพลงบางเพลงอย่างที่ป้อแหนนเคยเอามาวิจารณ์เพลงบางเพลงลงตัวแล้วเป็นล้ำไปเดือนนี้มันแบบมันได้มีความหมายเลยนะต้นกลางมันมีก็อันเดียวว่าต้นกลางที่ห้องรู้ว่าลืมน้ำคำของพี่สมมติพอมาถึงพี่นี่ต้องอดเรื่องงานสงกรานต์เดือนแอ้มันไม่ใช่เดือนแอ้สงกรานต์สงกรานต์มันเป็นเดือนแอ้ว่าได้ไหมวะมันไม่ใช่เดือนไอ้ก็คือเดือนสาม มันไปเที่ยวสงกรานต์เนี่ยมันไม่ใช่แรกมันไปแน่แต่เองนี่มีปัญหากันแน่ละก็เลยถามต่อข้อสุดท้ายเลยเนอะถามต่อข้อสุดท้ายว่าเพลงเนี่ยมันแต่งที่ไหนบอกเลยว่ามันแต่งเมื่อปีพ.ศ. 2512ตั้งแต่นั้นเกิดได้ยังเกิดได้ขวบหนึ่งได้ขวบเนี่ยเพลงเนี่ยแต่ง2512ถามว่ามันแต่งที่ไหนคนแต่งเนี่ยชื่อขุนพลลูกเพชรหรือว่าจำรัดดิเชียนนะเป็นลูกของลูกเพชรสิงห์นะลูกเพชรสิงห์แต่งคำน้องขุนพลลูกเพชรแต่งเนื้อแต่เมื่อปี2512ถามว่ามันแต่งที่ไหนนะกอไก่สวนบวกแฮดยังใหม่เนอะกอไก่สวนบวกแฮดปอไข่น้ำตกห้วยแก้วปอควายสนามหลวงกรุงเทพงงกวานกับเยาเนี่ยมันใช้เวลาแต่ง40 นาทีนะอย่างนี้นะใช้เวลาแต่ง40 นาทีแต่ถามว่ามันแต่งที่ไหนบวกสวนบวกแฮดน้ำตกห้วยแก้วสนามหลวงแล้วก็กวานกับเยาอันที่กวานกับเยาเด้อกวานกับเยาไอ้อะไรกวานกับเยาเนาะเอกบ้านนั่นแหละไปคนอื่นเนี่ยจะถามว่ามันแต่งที่ไหนเนี่ยมันตัดฝั่งมันใช่แน่นอนนะสงการบ้านนายอย่าไปแต่งผู้ที่ผมรู้ครับเดี๋ยว3 ข้อเอาจะส่วนแก้วหน่อยพี่หนาตรงไอ้แก้วหรือว่าควันพะเยาพะเยาบนน้ำนะไปแต่งที่คว้านพะเยาบนน้ำนะพะเยาเนาะค่ะไปมีแฟนใหม่ลืมเราวิ่งไล่ในวันสงกรานต์โอ้สงกรานต์โทรมาปอเลยนี่นะเนาะจะเมาที่ตอนนี้